สวัสดีครับเป็นไงตอนนี้ก็วันที่19กันยาอเมริกาตอนนี้ก็9โมงเช้านะครับ9โมง5นาทีก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่ามีเรื่องที่น่ายินดีนะฮะก็ทางเมมเบอร์ของเรานะนี่เลยลูกช้างกับคุณเพียวก็มีการจัดทำของที่ระลึกแล้วก็เพื่อที่จะให้เป็นของชำร่วยรับบริจาคสำหรับกองทุนน้ำท่วมเนาะเราได้มา 3819 บาทแล้วก็ทางบริษัท EO Life Med ก็บริจาคอีก 50,000ก็รวมเป็น 8819 บาทนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราก็ส่งไปเนาะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางเมมเบอร์ด้วยนะครับที่สนับสนุนมานะฮะเราทำเฉพาะเมมเบอร์เท่านั้นนะเราไม่ได้ทำให้คนทั่วไปนะครับดังนั้นใครที่เป็นคนทั่วไปก็อดเนาะอืมเราก็นี่เลยเป็นของที่ระลึกเป็นแก้วนะแก้วแล้วก็มีโค้ดที่เขียนไว้ข้างบนด้วยนะในแก้วเราก็จะเขียนไว้2ประโยคซึ่งผมเป็นคนคิดเองนะคิดแล้วก็เอาแปะไว้ในนั้นนะฮะส่วนรูปนี่ก็ไปหากันมาเนาะหาแล้วเอามาแปะนะฮะ ส่วนใครที่แบบแปลกใจว่าเฮ้ยเอ่อใครเป็นคนต้นคิดก็เนี่ยแหละครับมี2คนนี่แหละต้นคิดนะครับที่เหลือใครเป็นนายทุนก็ต้องคิดเอาเองนะครับว่ามันมาจากไหนนะดังนั้นแก้วตัวนั้นก็น่าหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้จะทำเพิ่มอีกหรือไม่ทำเพิ่มอีกหรือยังไงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้อย่างน้อยเราก็ได้เงินบริจาคมามากกว่าที่ตั้งใจไว้นะครับก็ได้ไป ถ้ารวมของที่บริษัทรวมของที่ทุกคนบริจาคมาที่นี่ด้วยก็ยอดอยู่ที่8819บาทใครจะเอาเลขนี้ไปตีหวยอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อความสนุกนะฮะอือฮึแต่วันนี้เนี่ยเป็นจริงๆจะมาเล่าในเรื่องของวิชาการเรียนรู้นะครับเพราะว่าหลายครั้งที่เราตอนเรียนเนี่ยมันมีแต่แบบเรียนวิชาต่างๆเนาะแต่มันไม่มีใครมาสอนจริงๆว่าแบบเฮ้ยเราเรียนทำยังไงให้มันเรียนได้ทำยังไงให้มันจำได้แล้วทำยังไงให้มันสอบได้บางทีบางคนทำไมอ่านแป๊บเดียวแล้วมันรู้เรื่องเลยอีกคนหนึ่งอ่านอยู่ตั้งชาติหนึ่งไม่เห็นจำอะไรเลยนะครับแล้วบางคนเนี่ยทำไมวิชานี้ฉันรู้สึกชอบเหลือเกินอ่านแล้วมันง่าย แต่พอเป็นวิชาอื่นปุ๊บมันไม่รู้เรื่องขึ้นมาทันทีเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีส่วนตัวของผมนะว่าผมทำยังไงเพราะว่ามันก็มีบางวิชาที่ผมไม่ชอบเหมือนกันนะถ้าใครเคยฟังผมบ่อยๆก็คงจะรู้ว่าผมไม่ค่อยชอบวิชาภาษาไทยวิชาสังคมวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยโคตรเกลียดเลยคืออ่านแล้วไม่ชอบเลยอะนะไม่ชอบเลยแม้แต่น้อยไม่มีความรู้สึกว่ามันสนุกหรือมันยังไงก็แล้วแต่นะแต่มันก็เป็นหนึ่งในวิชาที่เราต้องเรียนต้องสอบใช่ไหมครับ แล้วตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยมันก็ต้องมีวิชาภาษาไทยอยู่ดีนั่นแหละอืมดังนั้นเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะเรียนวิชาพวกนี้นะส่วนถ้าเป็นคนยุคใหม่ก็จะมีคำถามต่างๆเช่นจะเรียนไปทำไมเนี่ยภาษาไทยเราก็พูดได้อยู่แล้วจะเรียนวิชานั้นไปทำไมโตขึ้นก็ไม่ได้ใช้นะจบไปมันมีกี่คนได้ใช้หรือบางทีก็ถามว่าเนี่ยที่จบๆกันไปสอบกันไปทั้งหมดเนี่ยให้กลับมาสอบใหม่พวกเนี้ยจะรู้เรื่องหรือเปล่าเห็นไหมเรียนไปไม่ได้ใช้อะไรเดี๋ยวก็ลืมหมดใช่ไหมครับ อืมแต่ผมถามคนพวกนี้อย่างหนึ่งเลยนะถามอย่างหนึ่งเลยถ้าเกิดคุณเรียนไอ้วิชาพวกเนี้ยแล้วตอนคุณไปสอบคุณได้คะแนนดีมากอะคุณยังจะบ่นแบบนี้อยู่เปล่าเออสมมุติว่าคุณไปสอบแล้วคุณได้คะแนนแบบโอ้ห่วยแตกแบบได้25เต็ม100อย่างเงี้ยคุณก็จะบ่นโอ้วิชานี้มันอะไรไม่รู้เรียนไปก็ไม่ได้ใช้ตายก็ลืมหมดนะครับจบไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดวิชาเดียวกันน่ะแล้วครั้งต่อไปคุณได้100เต็มแล้ว100เต็มทุกครั้งอะคุณจะบ่นอีกไหม มั่นใจเลยว่าเลิกบ่นทันทีไอ้วิชาพวกนี้นะถ้าเกิดแบบเราเรียนมาแล้วทำไมมันถึงได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแต่ยังไงถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องการเรียนการอ่านหนังสือแล้วมันจำไม่ได้หรืออะไรเนี่ยลองพิมพ์คอมเมนต์มานะครับผมจะดูซิว่าเราเจอปัญหาเหมือนกันหรือเปล่าเนาะแต่แน่นอนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นเลยกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เจอแล้วกว่าจะหาวิธีเรียนรู้ที่ตัวเองชอบจริงๆได้แล้วมันได้ผลเนี่ย มันก็นานพอสมควรนะไม่ใช่ว่ามาปุ๊บก็จะเจอปั๊บเลยนะครับอืมข้อแรกเลยนะขอเริ่มจากวิชามันจะมีวิชาที่ต้องใช้วิธีในการเรียนรู้ไม่เหมือนกันเช่นวิชาคำนวณวิชาท่องจำวิชาที่ต้องมีทั้งคำนวณและท่องจำพร้อมกันแล้วก็ศิลปะกับดนตรีซึ่งวิธีในการเรียนน่ะไม่เหมือนกัน อืมไม่เหมือนกันเลยนะ
แต่ละอย่างไม่เหมือนกันเลยแล้วก็วิชาภาษาอังกฤษที่จำเป็นจะต้องเอาไปใช้หรือใครจะเรียนวิชาต่างภาษาต่างประเทศจะเป็นจีนรัสเซียเยอรมันอาหรับอาราบิกอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันมีวิธีในการเรียนอย่างไรซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าวิธีที่ผมใช้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ได้ผลสำหรับทุกคน แล้วก็ไม่ใช่เป็นวิธีที่ถูกจริตสำหรับทุกคน ส่วนว่าทำไมผมใช้แล้วมันถึงได้ดีก็เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือที่หลายคนเห็นว่าเอ๊ะทำไมเวลาผมมาพูดในยูทูบเนี่ยเรื่องต่างๆผมจำได้เยอะแยะไปหมดโอเคมันมีบางเรื่องที่ผมรู้มาตั้งนานแล้วนะที่แบบจำได้ตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงตอนเนี้ยมันก็ยังไม่หายไปไหนทำไมมันถึงไม่หายไปไหน ทำไมบางคนแบบเฮ้ยเรียนจบไปตั้งหลายปีหรือบางทีแค่แบบสอบเสร็จปุ๊บหายไปจากหัวเลยอย่างเงี้ยแล้วทำไมของผมมันยังอยู่แล้วนี่ก็ไม่นับถึงวิดีโอบางอันที่ผมต้องไปหาข้อมูลเพิ่มมาใช่ไหมเพราะว่าอย่างเช่นข่าวใหม่ๆอย่างเงี้ยข่าวใหม่เวลาผมจะวิเคราะห์อะไรเนี่ยนะครับผมก็ต้องไปอ่านมาก่อนถูกไหมนั้นมันแปลว่ามันต้องเป็นชุดความรู้ใหม่ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นไม่ใช่ความรู้ที่แบบผมไปอ่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะมันต้องเป็นอย่างเช่นเรื่องที่ผมวิเคราะห์คดีข่มขืนอ่า ของโดมินิกกับจีเซลเนี่ยฮะแล้วก็คดีต่างๆหรือว่าเหตุผลต่างๆที่มันเกิดขึ้นผมก็ต้องไปอ่านรายละเอียดถามว่าแล้วทำไมผมจำไอ้พวกนั้นได้อะผมไม่ได้มานั่งท่องมันเป็นวันๆเลยครับผมก็อ่านวันนั้นนั่นแหละอ่านวันนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็สามารถที่จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังได้เลยอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการออกกำลังกายเราจะเรียนรู้ได้ยังไงการออกกำลังกายทำแบบไหนแล้วมันได้ผลนี่นะเราก็จะเล่าไปเป็นอันๆไปเลยดูซิว่าแต่ละคนเป็นไปยังไงนะตอนนี้ยังรับบริจาคอยู่หรือเปล่าก็ยังรับเรื่อยๆนะครับคือถ้าเป็นบริจาคเนี่ยถ้าเป็นที่ประเทศไทยนะก็จะรับกับทางบริษัทใครก็แล้วแต่ที่ไปซื้อของกับทางบริษัทนะครับเราก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งที่เราได้มาเนี่ยไปบริจาคที่กาชาดนะคือเงินทั้งหมดที่ได้มาจากการบริจาคของผมเนี่ยจะให้ทางกาชาดหมดเลยนะครับตอนนี้ก็88,119บาทก็คือไปกาชาดหมดเลยนะคือก็เนื่องจากผมจบจุฬาเนาะเราก็กาชาดเราก็เลยอยากจะบริจาคให้อะไรที่เรารู้จักดีที่สุดอะในชีวิตนี้ก็คืออยู่จุฬามาก็ติดกับจุฬาก็กาชาดแล้วอะใช่ไหมครับ ตอนผมไปใช้ทุนอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จที่ศรีราชาก็กาชาดเหมือนกันดังนั้นก็เลยเอานี้แล้วกันไหนๆเรารู้จักมันดีที่สุดนะครับส่วนเราเนี่ยอยากจะไปบริจาคกับที่ไหนอันนี้แล้วแต่เลยนะครับอืมโอเควิชาท่องจำเราทำยังไงนะเวลาที่ผมอ่านหนังสือเรียนเนี่ยแล้วก็เขียนตอนไปเข้าห้องเลกเชอร์ห้องที่อาจารย์สอนเวลาผมจดอะไรเนี่ยนะการจดแล้วมันได้ผลดีที่สุดคุณจะต้องแบ่งกระดาษเป็นส่วนๆอย่างนี้ส่วนหนึ่งเอาไว้จดไอ้ที่อาจารย์พูดทั้งหลายแหละหรือเดี๋ยวนี้ถ้าใครจะแบ่งใน iPad ก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ใช้ iPad จัดจดกันใช้คอมพิวเตอร์จดกันแล็ปท็อปหรือสไลด์ที่อาจารย์ให้มาอะไรก็แล้วแต่มันต้องแบ่งโซนจดทุกอย่างไว้โซนหนึ่งคือจดอะไรก็ได้ที่เราฟังนะแต่ให้เหลือไว้อีก2-3โซนพอเราจบเลกเชอร์เสร็จปุ๊บใช่ไหมวันนั้นนะคุณอ่านทบทวนอ่ะมันจะมีโซนว่างๆโซนหนึ่งโซนเนี้ยให้เอาไว้ใส่ข้อสรุปของที่จดไว้ทั้งหมด อืมการทำแบบเนี้ยมันจะเป็นการบังคับเลยให้เราคิดว่าไอ้ที่เราจดมาทั้งหมดเนี่ยมันแปลว่าอะไรกันแน่เราเข้าใจได้ถูกต้องหรือเปล่าประเด็นของที่จดไว้คืออะไรแล้วมันก็จะจดมาเป็น bullet point สั้นๆอยู่2-3อันต่อหน้านะนี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งเว้นว่างไว้อีกช่องหนึ่งตั้งคำถามครับไอ้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปออกข้อสอบมันจะถามว่าอะไรได้บ้าง เออเอาไปถามว่าอะไรได้บ้างหรือเราจะเอาความรู้พวกเนี้ยไปใช้อะไรในอนาคตได้บ้างอืมตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องหาแล้วส่วนสุดท้ายที่ผมมักจะเหลือไว้ก็คือว่าแล้วความรู้อะไรที่ไอ้เนี้ยทั้งหมดอะมันขาดไปแล้วเราต้องเอามาเติมผมจะแบ่งโซนไว้แบบนี้นะเพราะว่ามันทำให้แบบเรารู้จักว่าเรียนแล้วเราเอาไปทำอะไรอะคือการออกข้อสอบอะมันก็คือการที่เราใช้ชีวิตจริงๆในโลกแห่งความเป็นจริงว่าเราจะเอาความรู้พวกเนี้ยไปทำอะไรเวลาอาจารย์เขาออกข้อสอบเขาคงคิดแบบนี้แหละเฮ้ยความรู้แบบนี้เอาไปทำอะไรในชีวิตจริงได้บ้างนะ
แล้วถ้าเราเนี่ยหัดคิดบ่อยๆเราหัดสรุปประเด็นในที่เราจดบ่อยๆรวมทั้งเราหัดตั้งคำถามบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเดาข้อสอบได้อย่างผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่าส่วนใหญ่ผมอ่านหนังสือสอบเนี่ยผมอ่านไม่จบนะถึงแม้ว่าผมจะขยันยังไงผมก็อ่านไม่ค่อยจบเท่าไรแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมมีแล้วต่างจากคนอื่นเยอะเลยก็คือการเดาข้อสอบของผมมันค่อนข้างแม่นนะไม่ใช่ดวงหรือไม่ใช่อะไรหรอกเป็นเพราะว่าผมทำอย่างงี้เรื่อยๆนี่แหละเราเดาว่ามันจะออกประมาณไหนนะแล้วเดานี่คือเดาจากอะไรไม่ใช่แบบอุ๊ยเราเก่งข้อสอบอะตรงนี้อาจารย์เน้นสำคัญแน่เลยคือแบบอันนั้นน่ะเด็กๆนะวิธีในการเก่งข้อสอบให้มันแม่นจริงๆเนี่ยคือการที่เราต้องออกข้อสอบให้ได้เสียก่อน ถ้าคุณออกข้อสอบได้แล้วคิดในหัวว่าออกยังไงให้มันยากที่สุดให้เด็กทำให้ได้สักคนเนี่ยอันนั้นแหละอืมที่มาของการที่เราจะสอบได้ดีนะครับแล้วเราก็จะเดาข้อสอบได้ผมก็จะทำวิธีนี้นี่แหละเราก็จะตั้งคำถามขึ้นมาแล้วทำบ่อยๆมันก็จะเก่งเองนะแล้วทำแบบเนี้ยตอนที่เราฟังอาจารย์อะมันจะไม่ง่วงด้วยนะเพราะว่าเราสังเกตอะไรไหมเราเข้าไปในห้องง่วงหลับเบื่อเมื่อคืนไม่ได้นอนเมื่อคืนนั่งเล่นอะไรสักอย่างอยู่ก็ไม่รู้หรือไปตอนพักเที่ยงไปเตะบอลมาเข้ามาในห้องโอแอร์เย็นๆสบายหลับเลยนะอืมเราก็เราก็ต้องมาจัดการแบบนี้นี่แหละถ้าเราทำแบบนี้เรื่อยๆนะมันก็จะไม่มีทางที่เราจะพลาดอะไรเยอะเท่าไรเราก็จะจำมันได้เยอะอืม อันนี้อันที่1นะที่เล่าส่วนเวลาที่เราไปอ่าน textbook หนังสือจริงๆอันนี้คือ lecture กับ textbook ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นวิชาท่องจำก่อนนะวิชาท่องจำซึ่งอย่างเช่นพวกภาษาต่างๆสังคมภาษาไทยนะหรืออะไรพวกนี้ก็ได้อะชีววิทยาเคมีอะไรก็ทำแบบนี้ได้นะครับเวลาอ่านหนังสือเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ ว่าถ้าเราอ่านเนี่ยแล้วเรามีเวลานะหนังสือเล่มไหนที่มันมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้ดูตรงนั้นก่อนเลยไม่ต้องเริ่มอ่านตั้งแต่แรกไปดูท้ายบทมันก่อนว่ามันเขียนอะไรไว้บ้างคำถามมันประมาณไหนเพราะว่าหลายคนจะสังเกตไหมว่าเราอ่านจบไปแล้วเนี่ยบางทีเราทำแบบฝึกหัดท้ายบททำไม่ได้แต่นี่ไม่นับคนที่เขาทำได้นะคนที่เขาทำได้โอเคมันมีสมาธิดีอยู่แล้วไม่ต้องคิดเยอะมันเก่งนะ เราก็ต้องดูที่วิธีว่าเขาเขียนโจทย์ไว้ว่าอะไร เขาจะออกประมาณไหน เพราะนั่นแหละคือไอ้ความรู้ที่เขาเขียนทั้งหมดเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้ มันสำคัญตรงไหนใช่ไหมเราอ่านแล้วเราไม่ต้องทำเพราะมันทำไม่ได้หรอกนะถ้าเรายังไม่เคยรู้เรื่องนั้นมาก่อนแต่อ่านเอาเป็นแนวทางว่าไอ้เรื่องเนี้ยสำคัญเวลาที่เราไปอ่านตัวหนังสือจริงๆเนี่ยเราจะได้หาเหตุผลก็ได้ว่ามันตรงไหนที่มันจำเป็นจะต้องเน้นและต้องทำความเข้าใจอะ เราอ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บต่อไปเราเริ่มอ่านตรงไหนเราเริ่มอ่านโครงของเรื่องก่อนโครงของเรื่องก็คือสารบัญของแต่ละบทแต่ละบทมันมีหัวข้อย่อยอะไรบ้างให้เราอ่านมันเลยอ่านเสร็จแล้วทำอะไรเอามันมาผูกเป็นเรื่องว่าไอ้ทั้งบทเนี้ยมันจะเล่าเรื่องอะไรกันแน่ใช่ไหมครับมันจะเล่าอะไรกันแน่อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราอ่านหนังสือเรื่องเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันเนี่ยเราอ่านหัวข้อแล้วภูมิคุ้มกันของเรามันคืออะไรอะไรที่เป็นภูมิคุ้มกันบ้างนะแบ่งแยกเป็นชั้นผิวหนังข้างนอกภูมิคุ้มกันด่านประการนอกภูมิคุ้มกันที่อยู่ด้านในภูมิคุ้มกันที่มีโดยกำเนิดภูมิคุ้มกันที่เอาไว้จัดการกับสิ่งแปลกปลอม โดยที่เป็นภูมิคุ้มกันที่มันมีการปรับเปลี่ยนต่างสิ่งแปลกปลอมได้อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยรวมๆแล้วมันคืออะไรกันแน่เราอ่านอย่างเงี้ยเราสร้างภาพในหัวก่อนก็เหมือนกับการวาดแผนที่เราก็ต้องรู้จุดสำคัญของแผนที่ก่อนใช่เปล่าเราก็ทำแบบนี้พอทำไปสักพักหนึ่งเราพอเข้าใจแล้วเราก็ไปอ่านแต่ละย่อหน้าอ่านย่อหน้าเนี่ยวิธีอ่านก็คืออ่านประโยคแรกและประโยคสุดท้ายตรงกลางยังไม่ต้องอ่านอืม ประโยคแรกเนี่ยถ้าหนังสือเล่มไหนเขียนดีนะประโยคแรกมันคือเป็นการขึ้นต้นว่าไอ้ย่อหน้าทั้งหมดเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรส่วนประโยคสุดท้ายอะจะเป็นการสรุปว่าไอ้ย่อหน้าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ให้เราอ่านประโยคแรกและประโยคสุดท้ายก่อนนะพออ่านก่อนแล้วมันเหมือนการสร้างแผนที่เราก็เริ่มละเอียดขึ้นแล้วพอเราอ่านเสร็จปุ๊บให้เราไปอ่านข้างในที่เหลือแล้วทีนี้เราอ่านย่อหน้าทั้งหมดแล้วพออ่านจบย่อหน้าหนึ่ง อย่าพึ่งข้ามให้สรุปในหัวก่อนว่าไอ้เมื่อกี้อะไรกันแน่ที่เราอ่านไปแล้วพออ่านจบนะ
ในนั้นมีคำสำคัญคำไหนคำไม่ใช่ประโยคให้เป็นคำแล้วขีดคำนั้นไว้เพราะว่าผมจะเห็นบางคนเห็นเพื่อนบางคนมึงขีดทุกบรรทัดเลยสรุปว่าแบบเฮ้ยอย่างงี้ไอ้ที่ไอ้ที่ไม่ขีดเนี่ยอ่านไอ้ที่ไม่ขีดดีกว่าไอ้ที่เขียนนี่คือแบบเหลืองทั้งหน้าส้มทั้งหน้าขีดบนหมดทุกบรรทัดนี่จะบ้าหรือไงวะอ่านไปมันไม่ได้ประโยชน์อะแถมแบบลายตาด้วยคุณคงเคยเจอใช่เปล่าหรือเพื่อนบางคนมีปากกาแบบหลายสีไงหน้าหนึ่งมันมีทุกสีเลยขีดไปหมดทุกอย่างแล้วโอ้จะอ่านอะไรกันแน่เนี่ยไม่เข้าใจใช่ไหมแต่ถ้าคุณมาอ่านหนังสือที่ผมเขียนเนี่ยที่ผมขีดน่ะผมอ่านจบย่อหน้าหนึ่งแล้วผมจะดูว่าในนั้นน่ะมีคำสำคัญอะไรไม่ใช่ประโยคนะผมจะไม่ขีดปื้ดทั้งประโยคจะขีดแค่คำเดียวในประโยคนั้นซึ่งคำเดียวในประโยคนั้นจะมีความหมายเท่ากับทั้งประโยคเท่ากับทั้งย่อหน้าเลยด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะถ้ามันมีคำศัพท์ที่แบบเราไม่เคยรู้จักมันมาก่อนอย่างเงี้ยอย่างตอนแรกเรียนglycolysis glycolysis มันคืออะไรวะเนี่ยไม่รู้จักขีดไว้แค่นั้นแหละ glycolysis อืม หรือบางทีเราเจอคำศัพท์ Cornelia de Lange อะไรวะไม่รู้จักขีดคำนี้แหละไม่ต้องไปขีดนะว่ามันแปลว่าอะไรอธิบายอะไรช่างมันอาใช่ไหมครับนี่ ขอบคุณคุณจินนะครับที่หากบริจาคผ่านของผมเดี๋ยวผมจะบริจาคผ่านไปทางประเทศไทยนะครับอันนี้สุดยอดมากก็ต้องขออภิมหาโมทนาบุญด้วยนะครับเราก็จะบริจาคให้ผมจะไม่เอาเงินที่อเมริกาส่งไปไทยแล้วไปบริจาคนะเพราะว่ามันมีค่าเขาเรียกอะไรอะค่าแลกเปลี่ยนเงินตราใช่เปล่าแล้วมันจะทำให้เสียตังค์เพิ่มอะเราก็ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นเราอยากเอาเต็มๆอะผมก็เลยแบบเฮ้ยบอกแม่ที่ไทยบอกเฮ้ยเอาเงินบริษัทจ่ายไปแล้วกันเรารวบรวมมาได้เยอะๆก่อนแล้วก็ไปตู้มเดียวนะจะได้ทำบุญเพิ่มนะครับอืม งั้นอันนี้วิธีในการอ่านหนังสือของผมก็ประมาณนี้นะแล้วพอคุณทำแบบเนี้ยทุกๆย่อหน้าใช่ไหมมันเสียเวลาหน่อยนะผมบอกว่ามันเสียเวลาแต่มันจะได้อะไรที่คุณไม่เคยได้มันมาก่อนในชีวิตถ้าคุณไม่เคยอ่านวิธีนี้นะบอกเลยสุดยอดมากครั้งแรกที่ผมค้นพบวิธีนี้นะมันทำให้ผมอ่านหนังสือแล้วแบบรอบเดียวแล้วจำอะแล้วจำถึงตอนนี้อะคุณคิดดูสิ อะไรที่ผมอ่านแล้วอะมันติดหัวมาถึงตอนนี้แต่แน่นอนไม่ใช่ผมจำได้ทุกอย่างมันมีบางอย่างมันก็หายไปจากหัวบ้างใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ใช้มันบ่อยๆมันก็หายแต่ส่วนใหญ่ที่ผมอ่านแบบด้วยวิธีนี้นะต่อให้เราไม่ค่อยใช้อะมันยังอยู่เลยอะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะพอถึงตอนนี้เสร็จคุณทำอย่างเงี้ยทุกย่อหน้าพอครบบทเสร็จปุ๊บใช่ไหมไอ้ที่เมื่อกี้อ่านมาเราจำได้ไหมว่าไอ้ข้อสอบหรือแบบทดสอบที่มันอยู่ข้างท้ายอะมันว่าอะไรแล้วเราไปอ่านเจอตรงไหนไหม เราอ่านจบแล้วเราจำได้ไหมว่าเฮ้ยเอาไปตอบอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยถ้าเราจบนะแล้วเราตอบมันได้นะก็แปลว่าเฮ้ยเราอ่านแล้วได้ผลแต่แค่นั้นยังไม่พอครับพอคุณจบย่อหน้าจบบทหนึ่งใช่ไหมคุณต้องปิดหนังสือปิด iPad แล้วเรามาคิดว่าเมื่อกี้ทำอะไรไปกันแน่เราเราเรียนอะไรไปกันแน่เราอ่านอะไรไปกันแน่แล้วถ้าคุณสามารถที่จะเอามันไปสอนออกมาได้เนี่ยไอ้นี่สุดยอดละถ้าเกิดคุณสามารถสอนไอ้สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดได้ให้เพื่อนฟังได้โดยที่คุณไม่เปิดหนังสือสักตัวนะ แปลว่าคุณสำเร็จวิชาอรหันต์ในการปราบมารนะครับข้อสอบก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะถ้าคุณทำแบบวิธีนี้นะก็จะเป็นวิธีที่ได้ผลดีที่สุดนะครับแล้วมันก็จะไม่น่าเบื่อด้วยเพราะว่าบางทีเราอ่านไปสักพักแล้วมันเบื่อมันหลับนะครับสมาธิเราไม่อยู่อะมันแป๊บเดียวก็ไปแล้วอะนะอืมอันนี้เป็นวิธีคร่าวๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะเจาะลึกลงไปเลยว่าแต่ละวิชาเนี่ยมันทำยังไงนะครับ รวมทั้งวิธีในการเรียนภาษาด้วยเพราะว่าวิธีในการเรียนภาษาสำหรับคนที่เป็นเด็กกับคนอย่างเราถ้าผมอยากจะเรียนภาษาใหม่ที่ผมไม่เคยเรียนมาก่อนน่ะวิธีการเรียนต้องไม่เหมือนกันนะครับหรือวิธีเรียนดนตรีต้องไม่เหมือนกันถ้าเกิดคุณมีเวลามากเต็มไปเลยแบบทั้งวันอย่างเงี้ยคุณจะเรียนเปียโนต้องเรียนจากพื้นฐานคุณต้องอ่านโน้ตเป็นก่อนคุณต้องแบบเล่นเพลงเด็กก่อนเพลงหนูมาลีมีลูกแมวเหมียวเพลงอะไรเงี้ย Roll a Boat อะไรเงี้ยคือแบบผู้ใหญ่ใครมันจะไปอยากเล่นผมก็คนหนึ่งอะไม่อยากเล่นเพลงพวกนั้นนะ ก็ต้องมีเป้าหมายเวลาที่เราเรียนไอ้พวกเนี้ยก็คือเราต้องรู้ว่าเราจะเอาไปทำไรเช่นเราจะเรียนภาษาไปเพื่อคุยเล่นในชีวิตประจำวันเราจะเรียนภาษาไปเพื่อเขียนเรียงความอะไรเงี้ยนะครับคือถ้าเราจะใช้ภาษาเพื่อเอาไปพูดในชีวิตประจำวันเราก็ไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้ tense ท่องคำศัพท์อะไรให้มันเสียเวลานะเราไปใช้เลยดูซิภาษาที่มันใช้จริงๆจะใช้กันยังไงหรือถ้าเราเรียนเปียโนตอนอายุเยอะแล้วเนี่ยก็เรียนเพลงที่เราอยากเล่นไปเลยสิ ใช่ไหมไม่ต้องมานั่งเรียนเราอ่านโน้ตเสียเวลาไอ้อ่านโน้ตอะไปเรียนเอาทีหลังได้นะแต่ถ้าเกิดคุณมีเวลาคุณก็เริ่มเรียนอ่านโน้ตก่อนถูกเปล่ามัน
แต่มันต้องมีเป้าหมายในการเรียนให้ชัดเจนว่าเราจะทำอะไรอืมเดี๋ยวเรามาลองมาดูว่ามีแต่ละคนเจอประสบการณ์อะไรบ้างเนาะวิธีอ่านหนังสือยังไงไม่ให้ง่วงถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะทานกาแฟนะครับผมใช้ Pomodoro Technique หมายความว่าผมอ่านประมาณสัก25นาทีแล้วก็พัก5นาทีทุกครั้งนะครับคือคุณอ่านไปอะประมาณ25นาทีส่วนใหญ่มันจะเริ่มเบื่อแล้วเริ่มเบื่อไอ้5นาทีนั้นผมจะหยุดไปทำอะไรอย่างอื่นส่วนใหญ่จะเป็นออกกำลังกายนะครับให้ร่างกายตื่นตัวอะไรก็ได้ที่ทำให้เหนื่อยเช่นคุณทำ squat 10ครั้งแล้วทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ5นาทีอย่างเงี้ยหรือวิดพื้นหรือกระโดดหรืออะไรก็ได้นะครับที่มันใช้แรงนะครับแล้วพอครบปุ๊บก็กลับมาอ่านใหม่ อย่างเงี้ยทำสลับไปเรื่อยๆมันจะไม่ค่อยง่วงรวมทั้งเวลาที่เราอ่านหนังสืออยู่เนี่ยอ่าคุณจะจิบอะไรไปเรื่อยๆก็ได้สำหรับผมเนี่ยที่ได้ผลมากที่สุดแล้วไม่ง่วงนะน้ำแข็งเออน้ำเย็นใส่น้ำแข็งถ้ากินน้ำเยอะๆมันปวดฉี่เยอะก็ไม่เอาก็เป็นน้ำแข็งเนี่ยแหละกินเข้าไปอมๆไว้อย่างเงี้ยไม่ต้องเคี้ยวนะเคี้ยวเดี๋ยวฟันสึกแล้วก็อมไว้เล่นๆอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้รู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ในปากแล้วก็ไม่ง่วงนอนเนาะ จะได้ไม่ต้องกินกาแฟเยอะไม่งั้นเดี๋ยวติดกาแฟเข้าไปใหญ่วันไหนไม่กินก็ปวดหัวถูกไหมอืมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้เราจะใช้วิธีที่เราบอกนะใครอยากจะเอาวิธีพวกนี้ไปใช้ก็ได้เนาะปัญหาโฟกัสอ่านเรื่องยากแล้วเหนื่อยทำให้อ่านได้ไม่นานอืมถ้าเป็นเรื่องที่ยากนะคุณต้องแบ่งซอยมันลงมาให้มันสั้นลงเหมือนเวลาที่คุณเล่นดนตรีเพลงยากๆอะถ้าคุณเล่นเพลงโชแปงเงี้ยตายหาแน่นอนถ้าเกิดคุณไม่ใช่เป็นคนที่เก่งมาก่อนแล้วคุณไปเห็นมันครั้งแรกอะอย่างผมเห็นเพลง Fantasy Impromptu ครั้งแรกแบบกูไม่อยากจะเล่นแล้วอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูโน้ตมันยุบยับเจ้อเร่อเกินแต่ว่าพอได้ยินพรอดักต์ก็คือพอได้ยินคนที่เขาเล่นเป็นอะมันเท่มากเลยอะแล้วอยากเล่นได้อะเนาะคุณลองคิดว่าพอคุณเห็นบทที่มันยากๆใช่เปล่าแต่คุณลองคิดว่าถ้าคุณสำเร็จบทยากๆเนี่ยคุณจะเท่ขนาดไหนคุณจะเก่งขนาดไหนให้คุณมีแรงบันดาลใจไว้ในหัวก่อนเลยอันดับแรกอะนะอันดับที่2คุณต้องแบ่งซอยให้มันสั้นลงอย่างเช่นเพลงโชแปงเนี่ยถ้าคุณอ่านทั้งอ่านแล้วเล่นทั้งอ่านเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยตายเลยบอกเลยนะคุณต้องแบ่งเป็นท่อนๆท่อนเนี้ยจบแล้วสั้นๆจบเลยยิ่งยากยิ่งต้องให้มันสั้นลงเรื่อยๆเช่นเล่นห้องเดียว2ห้องก็พอแล้วไม่ต้องเล่นหรอกให้มันจบคีย์จบอะไรเงี้ยไม่ต้องนะเอาแค่สั้นๆพออ่านหนังสือเหมือนกันบทนี่มันยากนักใช่ไหมทำทีละย่อหน้าครับ แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยมันจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งนะผมคิดว่าถ้าคุณใช้วิธีผมคุณต้องเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือบางทีอ่านจบย่อหน้าเนี้ยแล้วมันไม่เข้าใจอะแต่พอไปอ่านย่อหน้าถัดไปมันดันเข้าใจเว้ยเฮ้ยเพราะว่าย่อหน้าถัดไปมันอธิบายย่อหน้าที่แล้วย่อหน้าถัดไปหรือย่อหน้าอีก2ย่อหน้าถัดไปมันอธิบาย2อันที่ผ่านมาปัญหาเนี้ยผมคิดว่าคุณต้องเจอแน่นอนเวลาอ่านหนังสือแบบผมนะวิธีเนี้ยก็คือถ้าเกิดคุณอ่านจบย่อหน้าหนึ่งแล้วคุณอ่านแล้วเมื่อกี้มันเล่าอะไรไปแล้วเราไม่เข้าใจเนี่ยไม่เป็นไรทิ้งไอ้ที่ไม่เข้าใจไว้ก่อนนะครับทำยังไงก็ได้เท่าที่เราพอเข้าใจแล้วเราอ่านอันถัดไปเดี๋ยวมันอาจจะเข้าใจเพิ่มขึ้นมาเองคุณไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะครับอืมและให้ย่อยเป็นแบบสั้นๆนะเวลาเราย่อยเป็นสั้นๆแล้วมันจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นอย่าลืมแบ่งนะฮะชื่อยากับจำกลไกไม่ค่อยได้ชื่อยาเนี่ยมันมีวิธีนะครับชื่อยาส่วนหนึ่งมันต้องจำแหละวิธีในการจำก็ต้องพูดมันบ่อยๆนะครับพูดเรื่อยๆเลยแต่ว่ายาหลายชนิดเนี่ยมันจะมีตัวร่วมที่คล้ายกันทำให้เราจำได้ว่ามันเป็นยากลุ่มเดียวกันต่อให้เราไม่เคยได้ยินชื่อมันมาก่อนนะครับ เช่นสมมุติว่าลงท้ายด้วย Prazole อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นยากลุ่มที่เรียกว่า Proton Pump Inhibitor ในการลดกรดกลไกการทำงานก็จะเหมือนกันเช่น Rabeprazole Omeprazole Esomeprazole ใช่ไหม Pantoprazole พวกเนี้ยมันก็จะลงท้ายเหมือนกันเราก็จะจำได้ว่ามันเป็นยาอะไรหรือบางทีถ้าเราเข้าใจมากกว่านั้นเช่นที่มาของยาเช่น Omeprazole กับ Esomeprazole เฮ้ยมันคืออะไรคือยาตัวเดียวกันนั่นแหละครับ แต่เขาเอา S enantiomer มาทำเท่านั้นเองแค่นั้นเองนะครับ propranolol เนี่ย nolol มันก็เป็น beta blocker ใช่ไหม labetalol พวกลงท้ายด้วยล่อๆทั้งหลายแหละนะครับเป็นยา beta blocker แล้วบางทีเราไปได้ยินชื่อ timolol แต่ timolol เป็นยาหยอดตานี่หว่า
มันเกี่ยวอะไรกับเบต้าบล็อกเกอร์ใช่ครับมันคือเบต้าบล็อกเกอร์หยอดตาเอาไว้ทำไมรักษาต้อหินครับเนาะทีนี้เราก็จะเชื่อมโยงกันแล้วเฮ้ยเบต้าบล็อกเกอร์มันเอาไว้หยอดตาได้ด้วยลดต้อหินแต่เบต้าบล็อกเกอร์แบบกินไม่ช่วยลดต้อหินนะคนละอย่างกันนะครับหรือบางทีเราไปได้ยินยากลุ่มแปลกๆกลุ่มที่มีลงท้ายด้วย Vaptan Citalopram Conivaptan พวกเนี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยชื่อมันเหมือนกันใช่มันคือยากลุ่มเดียวกันนั่นแหละนะมันก็คือยากลุ่ม Aquaporin Inhibitor นะครับที่เอาไว้ใช้รักษาโรคพวกSADH อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าโรคADPKD นะ Tolvaptan อะไรเงี้ยอะไรที่ลงด้วย Vaptan เนี่ยประมาณนี้ทั้งนั้นเลยนะครับงั้นเราก็จำชื่อยาเป็นกลุ่มมันจะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นแล้วอะไรที่มันลงท้ายคล้ายๆกันมันคือยากลุ่มเดียวกันต่อให้เราไม่เคยได้ยินมันก่อนมันก็เป็นยากลุ่มเดียวกันนะฮะแต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะยากสำหรับเด็กรุ่นใหม่หน่อยนะเพราะว่ามันมียาภูมิคุ้มกันบำบัดขึ้นมามหาศาลอย่างท้ายอะไรที่ลงท้ายด้วย MAP ต่างๆเนี่ยมันก็แบบ MAP MAB เนี่ยคือแอนติบอดีเพราะมันย่อมาจาก AB คือถ้าใครไปดูตัวแอนติบอดีมันลักษณะเหมือนตัว Y ใช่ไหม IgG เหมือนตัว Y มันจะมี Fc receptor กับ Fab ไอ้ AB Fab ตัวเนี้ยมันเอามาเป็นตัวย่อของยาที่ทำมาจากทำเป็นแอนติบอดีนะครับนี่คือวิธีในการท่องจำนะ FAB MAP แต่เดี๋ยวบางคนก็จะไปเจอ CMAP ZUMAP MUMAP มันอะไรวะเนี่ยงงมันมีที่มาครับนะ CMAP ที่เป็นตัว X นะครับ Rituximab ยาที่เอาไปต่อต้าน CD20 ของตัวB cell CMAP ตัว X มาจาก cross ระหว่างอะไร cross ระหว่างแอนติบอดีของตัวอะไรสักอย่างกับแอนติบอดีของคนครับเช่นหนูกับคนเป็นต้นมันก็จะลงท้ายด้วย CMAP นั้น Rituximab มีส่วนหนึ่งเป็นของหนูหรือตัวอะไรสักอย่างอีกตัวหนึ่งเป็นของคนแล้วจำไม่มากกว่านั้นอีกมันรู้ไปทำไมรู้เป็นอย่างนี้ครับเมื่อไหร่ที่มันมีการผสมของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนแล้วล่ะก็ต่อไปร่างกายเราจะสามารถสร้างภูมิกันมาต่อต้านยาตัวนี้ได้ครับเช่น Rituximab คุณใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหมต่อไปมันจะเริ่มไม่ได้ผลแล้วเพราะว่าร่างกายคุณจดจำมันได้แล้วจะจัดการมันทิ้งมันถึงจะให้ยาตัวนี้เดี่ยวๆไม่ได้มักจะต้องให้ร่วมกับยาตัวอื่นเพื่อป้องกันการดื้อยาในอนาคตแต่โรคบางโรคก็สามารถให้ได้ซึ่งตรงนั้นคงต้องไปจำเอาอีกทีหนึ่งว่าโรคอะไรเนาะแต่นี่คือวิธีในการเรียนรู้ว่าคุณจะรู้ได้ว่าเฮ้ยมันสนุกว่ะรู้ไปทำไมวะเนี่ย CMAP แล้วก็ ZUMAP นะเช่น Trastuzumab นะตัว ZU เนี่ยคือ humanize เป็นของคนเลยแปลว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันทำมาจากคนโอกาสในการที่มันจะดื้อยาเนี่ยยากมากยากมากๆเพราะว่ามันถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกันแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดนะครับถ้าอะไรที่ลงท้ายด้วย map มันก็จะมี ZUMAP CMAP ZUMAP Trastuzumab เยอะแยะไปหมดนะแล้วก็ถ้าเรารู้พวกนี้จำได้ยาวเลยแล้วก็รู้ด้วยว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรนะครับในทางปฏิบัติเนี่ยเวลาเราใช้กับคนไข้จริงเราก็จะจำมันได้ดังนั้นนี่คือวิธีในการจำชื่อยานะฮะแล้วอย่าลืมพูดมันบ่อยๆยิ่งพูดบ่อยคุณยิ่งจำได้นะครับ กลไกต่างๆก็เหมือนกันกลไกเนี่ยเราต้องวาดมันออกมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ขอข้ามไปวิธีในการเรียนกลไกกับเรื่องของวิธีในการเรียนภาษามันเหมือนกันอย่างหนึ่งนะคือคุณต้องเขียนมันออกมาอย่างกลไกต่างๆเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณเรียนอย่าง glycolysis pathway นะครับต่างๆนะหรือว่าเป็นอ่าพวก Krebs cycle พวกเนี้ยเวลาที่เรียนต้องเขียนมันออกมาเขียนให้ละเอียดที่สุดเลยเขียนบ่อยๆนะมันจะทำให้เราจำได้ เหมือนภาษาอังกฤษเหมือนกันภาษาอังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเรียนรู้มาเนี่ยตอนแรกมันยัดเข้าไปในหัวนะครับมันจะดูเหมือนแบบมีอะไรแบบหลากหลายมั่วทั่วไปหมดแล้วพอคุณจะเขียนอะไรส่งออกมาสักอย่างจริงๆอะมันเหมือนกับการรื้อของพวกนั้นมากองลงข้างล่างเหมือนกับเรามีความรู้อะไรเอามากองรวมกันให้หมดเลยนะเหมือนกับเราจะไปสมมุติเราจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราต้องจัดกระเป๋าเดินทางใช่ไหมความรู้ที่อยู่ในกระเป๋าเลือกความรู้ที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าเรามันก็คือเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้เสื้อผ้ามันวางไว้เยอะแยะเลยเราจะเอาอะไรไปเราต้องเลือกแล้วเราจะเอาอะไรไปเราก็เอามันออกมากองเอามันออกมากองมันก็มั่วซั่วมันยังไม่ได้จัดลงกระเป๋านั่นแหละครับเราก็ต้องมีวิธีในการคิดสังเคราะห์แล้วเอาจัดลงกระเป๋าให้มันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเอามันไปได้ไอ้การจัดมันลงกระเป๋าเนี่ยมันทำให้เราคิดว่าต้องทำยังไงนะครับแล้วเราก็จะต้องจัดเรียงให้มันดี
มันก็เปรียบเสมือนกับการที่คุณมานั่งค่อยๆคิดแหละว่าเมื่อกี้เราอ่านอะไรมาบ้างแล้วเราจะเขียนมันออกมาเนี่ยเรื่องของภาษาอังกฤษต้องเขียนยังไงใช้ความรู้ที่มีทั้งหมดเพื่อเขียนมันออกมาการเขียนกลไกก็อย่างเดียวกันทำแบบนี้นะมันจะทำให้เราสามารถที่จะจำอะไรได้ดีขึ้นแล้วก็จำได้ยาวความคิดก็มีระเบียบเรียบร้อยนะครับเรียนแป๊บเดียวออกจากห้องก็ลืมแล้วก็ไม่เป็นไรครับถ้าใช้วิธีผมอะมันลืมยากหน่อยนะไม่กล้าเริ่มทำโจทย์แก้ยังไงดีทำไมถึงไม่กล้าเริ่มทำโจทย์วะเนี่ยอันนี้ไม่เข้าใจนะ อันนี้แปลกดีไม่กล้าเริ่มทำโจทย์ไม่เห็นเป็นไรนี่คือทำโจทย์แล้วมันมีอะไรน่ากลัวเหรอครับเราทำโจทย์ไปเลยก็ได้นะครับถ้ากลัวว่ามันจะผิดไม่เห็นเป็นไรเลยผิดแล้วยังไงใช่ไหมครับทำไปก่อนเลยนะครับอ๋อสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องวิธีในการเรียนรู้นะครับออกกำลังกายหลังเลิกเรียนตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยเหนื่อยแล้วดีเลยครับนี่อย่างวันก่อนเราบอกไปนะว่าถ้าเรากลับมาจากเรียนเยอะๆแล้วเราไม่มีแรงจะอ่านหนังสือต่อมันเพลียมันอยากนอนนะครับวิธีก็คือไปออกกำลังกายเสียมันจะทำให้ร่างกายเราเฟรชขึ้นมาเยอะแล้วก็สามารถเรียนรู้ต่อได้แล้วไม่ค่อยเพลียด้วยนะครับโดนครูด่าว่าโง่ตอนมต้นจน fail มากครับเราต้องคิดอย่างงี้นะคือส่วนหนึ่งโอเคมันเป็นความผิดของครูนั่นแหละที่ว่าแบบมาด่าเราได้ยังไงนะแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องคิดว่าแบบในชีวิตจริงอะอ่อนแอก็แพ้ไปเราอยู่ในสังคมอะเราจะไปบังคับให้สังคมมันใจดีกับเราตลอดเวลามันทำไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราสามารถบังคับจิตใจตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นมาได้เนี่ยเจออะไรมันก็จะไม่ถอยนะครับข้อแรกก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณก่อนนะเพราะว่าผมรู้ว่าการโดนด่าเนี่ยถ้าจิตใจเราไม่แข็งแรงพอมันแพ้มันรู้สึกท้อแท้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยหมดคุณค่าเรานี่โง่จริงๆเลยเรียนอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องทำไมเพื่อนมันเก่งทำไมเราโง่ขนาดนี้เนี่ยคือไม่ใช่อะไรหรอกครับมันอาจจะเป็นวิชาการเรียนกับวิชาที่ครูสอนเนี่ยมันไม่ถูกจริตกับเราก็ได้เราเลยทำให้เราเรียนได้ไม่ดีนะครับเราอาจจะต้องหาวิธีการเรียนของเราอาจจะเก่งขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับอืม ดังนั้นตอนนี้เนี่ยไม่ต้องไปสนใจครับตัวคุณเองเนี่ยมันมีวิธีในการเรียนรู้ในแบบของคุณเองคนเราหน้าตาไม่เหมือนกันคนเราไม่ได้เกิดจากพ่อแม่เดียวกันคนเราไม่ได้มียีนทุกอย่างเหมือนกันดังนั้นเนี่ยบางคนแบบหน้ามีกระบางคนไม่มีกระบางคนหน้าหล่อบางคนหน้าไม่หล่อบางคนตัวดำบางคนตัวไม่ดำนะครับบางคนเรียนรู้ช้าบางคนเรียนรู้เร็วมันก็ต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันจะสอนทุกอย่างมันก็เหมือนคุณจะเอาเสื้อ one size fit all อะ ใส่เสื้อไซส์เนี่ยใส่มันทุกคนเลยมันจะได้ที่ไหนล่ะบางคนใส่แล้วดูดีบางคนใส่แล้วดูไม่ดีเป็นธรรมดานะครับดังนั้นเราต้องคิดก่อนว่าการไม่รู้ของเราเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเขามาด่าเราเขาก็ด่าตัวเองครับเพราะว่าสมัยก่อนครูก็โง่เหมือนกันนั่นแหละเนาะใช่ไหมอย่างกับครูเกิดมาแล้วรู้เนี่ยถ้าคุณมี time machine ย้อนกลับไปแล้วคุณไปเจอครูตอนเด็กเนี่ยอุ้ยน้องโง่จังเลยไม่รู้เรื่องเรียนอะไรเนี่ยนะบวกเลขบวกไม่เป็นเลยโตมาเป็นครูได้ไงก็ไม่รู้แต่เขาก็โตมาเป็นครูครับ แต่ครูพวกเนี้ยเขาลืมกำพืชของตัวเองว่าแต่ก่อนเขาเคยโง่มาก่อนเนาะแล้วก็พูดไปอย่างนั้นน่ะนะครับดังนั้นไม่ต้องใส่ใจครับนะเราทำตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ช่างครูคนพวกนี้แล้วกันอืมผมเนี่ยจะเข้าข้างเด็กไว้ก่อนเนาะอืมอ่านประวัติศาสตร์อังกฤษเพื่อสอบอันนี้แหละอ่านแบบเมื่อกี้คล้ายการจดแบบ Cornell หรือเปล่าอ่าจดแบบใช่น่าจะคล้ายๆกัน แต่ผมไม่รู้ว่าโจทย์แบบ Cornell เขาจะแบ่งเป็น section อะไรบ้างนะเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าแบ่งเป็น section แต่ว่าผมอะมี section ของผมเองที่ผมชอบแบ่งก็คือแบ่งเป็นจดหลักอันหนึ่งแบบครูพูดอะไรมันก็จดอีกอันหนึ่งคือเอาไว้สรุปไอ้ที่จดมาเป็น bullet point แล้วอีกอันหนึ่งเอาไว้ตั้งคำถามสุดท้ายเนี่ยเอาไว้แบบค้นหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้วมายัดไว้ตรงนั้นนะครับจดอย่างเดียวไม่มีสรุปแค่จำอันนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวลืมบอกเลยนะครับสมัยผมเรียนหนักหนังสือแค่ไหน ช่วงที่ผมสอบมาต่างประเทศอะสอบ USMLE นะครับ United States Medical Licensing Examination ตัวนั้นผมอ่านวันละ16ชั่วโมงหรือมากกว่านะครับคือแทบจะอ่านตลอดเวลาเลยอะถ้าตอนไหนไม่ได้อ่านเนี่ยก็คือมีไม่กี่อย่างนอนเข้าห้องน้ำกินข้าวออกกำลังกายแค่นี้เลยหรือไม่ก็ตรวจคนไข้อยู่นะครับข้อสอบแบบไหนที่เด็กจะทำไม่ได้คือทำยังไงก็ได้ให้มันยากครับอืม
มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องคิดนะเวลาที่ผมอ่านหนังสือเนี่ยผมก็จะนั่งคิดไปด้วยว่าไอ้ที่อ่านไปเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยสามารถมาตั้งโจทย์อะไรที่มันยากมากๆได้ไหมนะถ้าทำให้มันยากมากๆเนี่ยก็จะน่าสนใจอยู่คุณสิริอาราดาบอกว่าครูสวยังทำ TikTok ไม่เป็นเลยใช่ไหมเหมือนกับตอนนี้ถ้าให้ครูไปเล่น iPad อะครูไม่น่าเล่นได้แล้วนะน้ำหอมอัปเดตใหม่ยังไม่มีเลยครับตอนนี้ยังไม่มีตัวใหม่ที่ผมใช้นะ topic ดีมากเดี๋ยวกลับมาฟังเดี๋ยวลองดูว่าแต่ละคนมีปัญหาแล้วเราจะเล่าตรงนั้นนะเพราะว่าแต่ละคนต้องมีสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าแบบมันติดนะครับคุณไหมขอบคุณครับที่สนับสนุนมานะน้อยคนจะสนใจ antibody nomenclature ใช้ได้เยอะเลยเข้าใจครั้งเดียวจบไม่ลืมด้วยประมาณนั้นเลยรู้ครั้งเดียวคุณจบเลยนะแล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งท่องว่าทำไมตัวนี้มัน Cmap ตัวนั้นมัน Zoomap แล้วทำไมตัวนี้มันถึงแบบมีปัญหาแบบนี้ทำไมตัวนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งคือถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องตั้งแต่แรกว่ามันตั้งชื่อมาจากอะไรใช่ไหมคุณต้องตั้งจำเลยทำไมตัวนี้มีปัญหามันดื้อทำไมตัวนี้ไม่ดื้อทำไมตัวนี้ต้องให้ยาตัวนี้ร่วมไปด้วยทำไมตัวนี้ต้องทำอีกแบบหนึ่งงงแหลกเลยนะอืมคุณเมย์บอกว่า any tips on how to study for the USMLE or national license อืม วิธีการอ่าน licensing exam กับ USMLE เนี่ยเหมือนกันนะครับข้อแรกก็คุณต้องมี material ก่อนคือมีไอ้ที่เรียนมาทั้งหมดนั่นแหละเอามาดูก่อนนะครับแล้วถ้าบังเอิญ material ของคุณทำแบบผมที่ว่าไปเมื่อกี้ใช่ไหมคือจดแล้วมีสรุปแล้วมีค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมกับตั้งคำถามนะโชคดีละเพราะมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มทำอย่างถ้าผมทำตอนนั้นนะผมใช้ First Aid USMLE ใช่ไหมมันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งสมัยก่อนมันบางกว่าตอนนี้เยอะแล้วมันจะมีโครงก็คือเป็นเนื้อหาที่สำคัญไว้ในนั้นแต่มันจะไม่ใช่ทั้งหมดนะผมก็จะเอาเนี่ย USMLE อ่านให้อ่านผ่านๆรอบนึงให้มันรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้อ่านผ่านได้เนื่องจากมันเป็นความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดแล้วมันไม่ใช่เราเพิ่งรู้ครั้งแรกในชีวิตเราจะอ่านรวดเดียวจบเลยก็ได้แต่ไม่ต้องจำให้มันรู้คร่าวๆว่าโครงมันมีประมาณเนี้ยนะ คุณไม่ต้องไปนั่งอ่านจบบทหนึ่งแล้วท่องเมื่อกี้ผ่านอะไรไปบ้างนะไม่ต้องอ่านรวดเดียวจบก่อน1 รอบ รอบที่2ผมใช้ UWorld นะครับก็คือเป็นคำถามที่เขาน่าจะออกสอบได้ แล้วคุณก็สามารถใช้ข้อสอบเก่าก็ได้นะดูเสร็จปุ๊บแล้วก็ลองเอามาดูซิว่าเฉลยแต่ละข้อทั้งข้อถูกและข้อผิดเฉลยอะไร เสร็จให้จดทุกอย่างไว้ใน First Aid จดไว้หมดเลยนะหลังจากนั้นพอคุณจดไว้หมดแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้รู้เลยว่าเรื่องทั้งเรื่องมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างแล้วก็จะออกคำถามอะไรแบบไหนได้บ้างนะครับแล้วคุณจะเข้าใจทุกประเด็นทีนี้พอจดเสร็จหมดทุกอย่างให้อ่านรอบสุดท้ายอีกรอบหนึ่งให้แม่นเลยแล้วแบบเนี้ยสุดยอดแน่นอนนะอย่างตอนนั้นผมสอบ USMLE คะแนนค่อนข้างจะดีดีมากๆเลยได้แบบประมาณ270อืม ก็คือตอนนั้นเกือบท็อปโลกใช่ไหมทุกคนที่ได้270กว่าอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าคะแนนที่คนที่ได้มาขนาดนี้มันไม่มีมันมีน้อยมากคนไทยที่ได้ก็มีเยอะนะแต่หลายคนจะได้ประมาณแบบ240อะไรเงี้ย230ใช่ไหมนั่นก็เก่งแล้วบางคน220เองแต่เราแบบ270หรือแบบบางคนเกือบ280เงี้ยถือว่ามหาศาลมากมายละนะนั้นวิธีที่ผมใช้เนี่ยบอกเลยว่ามันได้ผลนะครับ ถ้าต้องเรียนรู้หลายเรื่องในช่วงเวลาเดียวกันจัดสรรยังไงไม่ให้สับสนจัดสรรตามความชอบนะครับอืมบางคนเนี่ยจะอ่านจากวิชาที่ตัวเองชอบก่อนนะครับส่วนบางคนก็จะบอกว่าไปอ่านหนังสือเรื่องกินกบตัวนั้น swallow that frog คือเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำก่อนผมว่ามันไม่ผิดนะแบบไหนก็ได้นะที่ตัวเองชอบนะผมเนี่ยก็จะเริ่มจากวิชาที่ตัวเองชอบก่อนนะครับแล้วผมจะสลับอย่างนี้ คือวิชาคำนวณเนี่ยผมจะมาทำตอนที่ผมเบื่อวิชาท่องจำเช่นอ่านภาษาไทยมาสักพักแล้วเบื่อผมจะสลับไปวิชาคำนวณเพื่อให้มันได้ใช้สมองทำอย่างอื่นบ้างเป็นการพักเบรกสมองออกจากสิ่งที่เราเบื่อเมื่อกี้นี้นะครับอืมแล้วก็การจัดสรรที่ทำให้เราไม่สับสนเนี่ยคือจริงๆผมไม่ได้สับสนอะไรอยู่แล้วนะเวลาที่เราอ่านแต่ละวิชาถ้าเรามีการสรุปในหัวไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราอ่านจบย่อหน้าแต่ละย่อหน้าหรือจบบทหนึ่งแล้วสรุปเราพูดออกมาเราสอนตัวเองเรื่อยๆเนี่ย มันไม่สับสนง่ายหรอกนะครับต่อให้สลับไปอีกวิชาหนึ่งมันก็ไม่สับสนนะฮะที่สับสนมันเป็นเพราะว่าเราอ่านแบบ
ยาวๆเสียมากกว่าอ่านยาวๆจนจบทั้งบทแล้วก็แบบไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยสับสนแน่นอนนะครับคุณหมายก็อ่านประโยคแรกประโยคสุดท้ายแล้วตามด้วยตรงกลางแบบนี้เหมือนกันนี่จะเห็นภาพรวมก่อนใช่ครับเวลาที่เราอ่านเนี่ยเราต้องอ่านแบบเหมือนเราจะวาดแผนที่เนาะเราต้องรู้แลนด์มาร์กหลักๆถนนเส้นหลักตึกหลักอะไรก่อนแล้วค่อยไปดูทางย่อยๆจะได้จำได้ ขีดใจความสำคัญผมไม่ได้ขีดใจความสำคัญผมขีดคำสำคัญไม่งั้นเนี่ยต่อไปคุณจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเฮ้ยมันสำคัญไปหมดอะผมเชื่อว่าคุณต้องเคยเจอไอ้เพื่อนบางคนที่มันขีดทั้งหน้าเลยอะบางคนแบบมีทุกสีเลยทุกเฉดสีฉีดมันทั้งหน้ามันจะวาดรูปทั้งหน้าระบายสีทั้งหน้าจนเอ่อพออ่านจบปุ๊บกระดาษหนังสือเป็นหนังสือแข็งเลยแข็งทั้งหมดเพราะว่าไอ้ที่ขีดไว้ทั้งหมดอะมันทำให้กระดาษมันแข็งใช่เจอไหมต้องมีเพื่อนคุณสักคนน่ะเป็นอย่างงั้นเผลอๆคุณเองนั่นแหละเป็นแบบนั้นนะครับ จะเรียนภาษาใหม่เพราะบังคับพอดีอืมเวลาที่เราเรียนภาษาเนี่ยอย่างที่บอกคุณต้องมีจุดมุ่งหมายก่อนว่าคุณจะเรียนทำไมจะเรียนไปใช้พูดจะเรียนไปดีเบตจะเรียนไปเขียนจะเรียนไปคุยเล่นในชีวิตประจำวันหรือจะเรียนเพื่อเขียนหนังสือเพราะว่าแต่ละเหตุผลเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับการเรียนคำศัพท์โอเคจำเป็นแน่ๆอยู่แล้วยิ่งคุณศัพท์เยอะนี่คุณก็ต้องเอาไปใช้แต่งประโยคอะไรได้เยอะนะครับแต่วิธีในการเรียนภาษาพวกเนี้ยถ้าถามผมนะ เริ่มจากการฟังก่อนเลยฟังอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องฟังรู้เรื่องไม่จำเป็นนะอย่างเช่นเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยคุณเปิดแบบทางอเมริกาก็ CNN เปิด BBC เปิดอะไรก็ได้ฟังเฉยๆฟังให้มันชินหูนะครับเหมือนกับเวลาที่เราเป็นเด็กอย่างเงี้ยเด็กแรกคลอดมาปุ๊บอาทารกเกิดมามันฟังเรารู้เรื่องไหมไม่รู้มันพูดได้ยังยังไม่ได้แล้วทำไมโตมามันพูดได้อะ ทำไมโตมาคุณพูดภาษาไทยได้ทั้งๆที่พ่อแม่เนี่ยคุณไม่ได้มีการเรียนการสอนมาเรียนตั้งแต่กอไก่ขอไข่ไม่ได้มีการสอน grammar ไม่ได้มีการสอนคาแรกเตอร์อะไรสักอย่างเลยคุณเรียนจากการฟังและให้คุณเรียนแบบธรรมชาติของคุณครับในตอนเด็กอืมเรียนรู้การฟังก่อนเลยอันดับแรกนะครับฟังไปเรื่อยๆแล้วพอคุณฟังเริ่มชินหูแล้วคุณลองอ่าน Subtitle ที่เป็นภาษาอังกฤษดูว่าเมื่อกี้เขาพูดอะไร นะฟังเสร็จดู Subtitle ฟังเสร็จดู Subtitle ทำไปสักพักแล้วคราวเนี้ยเริ่มพูดตามอืมเริ่มพูดตามตอนแรกเนี่ยให้คุณไปหาหนังหรืออะไรก็ได้อะที่มันแบบมี Subtitle อะแล้วคุณสามารถกด pause มันได้อะเขาพูดไปประโยคหนึ่งใช่ไหมกด pause แล้วลองพูดลองคุณพูดเองคุณไม่ต้องสนใจว่า grammar คุณจะเป็นยังไงคำศัพท์นี้ไม่รู้จักหรืออะไรก็ช่างมันไว้ก่อนพูดเฉยๆพูดตามพระเอกหนังพูดตามนางเอกหนัง หรือเรามีประโยคไหนๆที่เราชอบแบบ I'll be back แบบอาโนพูดอย่างเงี้ยเราก็พูดมาเรื่อยๆก็ได้นะพูดซ้ำๆๆอย่างเงี้ยนานๆไปมันจะเริ่มเก่งเองมันจะเริ่มรู้เองว่าภาษาเนี่ยต้องใช้แบบไหนคำพูดแบบเนี้ยมันถูก tense ถูกทุกอย่างแน่ๆเพราะไอ้คนพูดมันคือเจ้าของภาษาเราก็ลอกมันมาทั้งอันถูกไหมทั้งที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะต้องจัดเรียง tense กันยังไงแล้วพูดซ้ำอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วมันจะเก่งเองครับแล้วมันจะรู้ศัพท์เพิ่มขึ้นเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งคิดมากเลยเนาะ แล้วพอเราเก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็ลองพูดพร้อมกับเขาเช่นไอ้ประโยคเนี้ยเราฟังมาหลายรอบแล้วลองกรอแล้วพูดพร้อมกับมันดูสิเราเร่งสปีดขึ้นตอนแรกเราอาจจะพูดช้าช่างมันก่อนแต่นานๆเข้าเราก็พูดเร็วได้เหมือนเจ้าของภาษานะครับถ้าเป็นผมจะเรียนวิธีนี้นะอืมเพราะว่าถ้าให้คุณไปหัดพูดกับเจ้าของภาษามันไม่มีมันคุณจะไปหาตรงไหนอะอย่างคุณเรียนภาษารัสเซียคุณมีเพื่อนเป็นภาษารัสเซียเป็นคนพูดภาษารัสเซียเหรอก็ไม่มี หรืออาจจะโชคดีมีก็ได้คุณก็ไปอยู่กับมันบ่อยๆก็ได้นะจะได้พูดเก่งสักทีแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวนี้ยูทูบก็มีหรือเว็บไซต์ต่างๆที่คุณสามารถไปหัดได้ก็เยอะแยะไปหมดนะครับอืม Tenofovir ที่มีผลิตในประเทศอะไรบ้างครับตอบไม่ได้เลยครับได้อ่าน Stoic บ้างไหมไม่ได้อ่านครับไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไรนะครับ คอร์สภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจจัดเป็นสำหรับคนทำงานไหมอันนี้แหละตัวอย่างหนึ่งของเวลาที่เราจะเรียนอะไรเราต้องมีเป้าหมายเช่นคุณจะเรียนไปเพื่อทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณจะได้ไม่ต้องเริ่มเรียนตั้งแต่แบบgrammar หรือเรียน tense ต่างๆนะครับไม่ต้องเรียนตั้งแต่แบบเบาะคุณเรียนว่าคุณจะไปใช้อะไรนะเพราะไม่งั้นเขาจะเรียนแบบ
เอ่อ this is a duck อะไรเงี้ยใช่ไหมคือแบบเรียนไปทำไมมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับอืมมันต้องเรียนไอ้สิ่งที่จะใช้แบบเราจะไปใช้ธุรกิจเนี่ยมันต้องรู้อะไรบ้างเราจะพูดอะไรกับเขาเราคุยอะไรกับเขา context คืออะไรแล้วถ้าเกิดคุณสามารถเรียนแบบตัวต่อตัวได้นะอันนั้นยิ่งดีใหญ่เพราะว่าคุณน่ะเลือกเองได้ว่าคุณอยากจะเรียนอะไรคุณบอกครูไปเลยว่าไอ้เนี่ยอยากเรียนอันเนี้ยนะแล้วไปเอาตัวอย่างมาเนี่ยอยากจะพูดได้แบบเนี้ย ทำยังไงให้เขาสอนเราก็จะเลือกเรียนเองได้ว่าเราอยากจะเรียนแบบนี้ไม่ต้องไปเรียนตามตำราที่ครูเขาเอามานะครับอืมหรือแบบไหนที่ครูสอนแล้วเราชอบเราก็บอกโอ้อันเนี้ยดีเราอยากเรียนแบบนี้นะเราจะไม่ต้องไปเรียนตามคนอื่นเขานะครับมันก็เหมือนกับ tailor made ให้มันตรงกับเราจะได้เรียนรู้ได้แบบดีกว่านะครับตอนเรียน Resident กับ Fellow มีเทคนิคอะไรบ้างเทคนิคเดียวกันเลยครับอย่างที่เมื่อกี้พูดไป แต่ว่าอาจจะมีแตกต่างอย่างนิดหนึ่งก็คือ Resident กับ Fellow เนี่ยมันต้องมีความรู้พื้นฐานมาพอสมควรแล้วเนาะที่เราจบมาแล้วเราอาจจะใช้ทุนมาเราต้องมีความรู้ความพื้นฐานพอสมควรแล้วอย่างน้อยเราก็ต้องแบบดูแลคนไข้ได้พอสมควรทีเนี้ยตอนเนี้ยต้องลึกขึ้นแล้วเป็น Resident เนี่ยตอนแรกนะอ่านหนังสือตามคนไข้เหมือนกับเด็กที่เพิ่งเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์ใหม่เหมือนกันนะมีเคสไหนอ่านเคสนั้นแต่ต้องลึกเข้าไปกว่านั้นอืม นะครับต้องลึกเข้าไปกว่านั้นหมายความว่าคุณต้องเข้าใจว่าไอ้ความรู้อย่างนั้นมันมาได้ยังไงทำไมตรวจเจออะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วเรื่องนี้จะเอาไปใช้ประยุกต์อะไรได้ยังไงคือ Resident กับ Fellow เนี่ยสำหรับผมเนี่ยเรียนเหมือนกันนะครับแล้วสำหรับผมจะไม่มีการแบ่งแยกความรู้นี้ของ Resident ความรู้นี้ของ Fellow มันเรียนด้วยกันหมดนั่นแหละหรือนักศึกษาแพทย์อยากจะมีความรู้ระดับอาจารย์แพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านนั้นไปเลยถือว่าผิดเปล่าไม่ผิดนะครับสมัยก่อนก็จะมีอาจารย์ชอบบอกว่า นักศึกษาแพทย์ก็รู้เท่านี้Resident รู้มากขึ้นมาหน่อย Fellow นี่ต้องรู้ระดับนี้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนอยากรู้อะคุณจะรู้ระดับไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับยิ่งเราอยากรู้มากมันก็ยิ่งเก่งมากขึ้นได้เท่านั้นนะครับงั้นสำหรับผมเนี่ยเรียนตามคนไข้อ่านเพื่อตอบคำถามของคนไข้อันเนี้ยจะทำให้คุณจำได้ดีไม่ใช่อ่านทั้งเรื่องนะครับอย่างถ้าเกิดคุณแบบมีคนไข้ Heart Failure มาคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราไปอ่านบท Heart Failure ทั้งอันตายพอดีเลย อ่านจบก็จำไม่ได้แล้วเอาไปใช้อะไรไม่ได้ด้วยแต่ให้คุณอ่านทั้งหมดเพื่อมาดูว่าไอ้ที่อ่านทั้งหมดเนี่ยจะเอาไปใช้ในคนไข้คนเนี้ยมันต้องใช้อะไรได้บ้างนะเป็นแบบไหนwarm shock มีอะไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือเป็นอืมมีปัญมีปัญหา perfusion อะไรตรงไหนไหมยาเราเริ่มตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับยาตัวนี้มีประโยชน์อะไรไหมเดี๋ยวนี้ SGLT2 inhibitor มีประโยชน์มากขึ้นทำไมถึงมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะเอามาใช้กับคนไข้คนนี้ไหม พวกเนี้ยนะฮะถ้าเรารู้ว่ามันตรงกับคนไข้เราแล้วอ่านเพื่อตอบคำถามพวกเนี้ยจะได้ประโยชน์มากกว่าและยิ่งคุณทำแบบนี้บ่อยๆกับคนไข้ทุกคนนะมันจะทำให้ความรู้ของคุณน่ะแน่นมากขึ้นแล้วไม่ใช่อ่านแล้วจำอย่างเดียวมันอ่านแล้วไปประยุกต์ได้ด้วยเพราะว่ามันอ่านเสร็จปุ๊บแล้วเรามาใช้กับคนไข้จริงเลยอ่านแล้วใช้เรื่อยๆอย่างเงี้ยนั่นแหละวิธีในการเรียนระดับ Resident และ Fellow นะครับ อืมสำหรับผมเนี่ยเรื่องของการท่องจำเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาเองยิ่งคุณใช้มันบ่อยๆมันจะจำได้ไปเองนะครับงั้นถ้าเกิดว่าเราไปเจออาจารย์คนไทยที่บอกว่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยจำไม่ได้เลยเนี่ยสมองแบบเนี้ยต่อไปจะไปรักษาคนไข้ได้ยังไงคุณไม่ต้องท้อแท้นะครับเพราะสมัยก่อนอาจารย์เขาก็โง่เหมือนคุณนั่นแหละเขาก็จำไม่ได้เขาไม่รู้เรื่องนะครับแต่เขาอะปากเสียเขาไม่รู้ยังไงลืมกำพืชตัวเองแล้วเขาไปด่าคุณแบบนั้นถ้าสำหรับผมเนี่ยไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปด่านะครับ ไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะคุณเรียนวิธีของคุณนี่แหละแล้วต่อไปถ้าเกิดคุณอ่านปุ๊บเราไปใช้อ่านปุ๊บเราไปใช้ทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็เก่งเองนะอย่างผมจะสมัยก่อนตอนเรียนเนี่ยจะมีอาจารย์บอกว่าไหนลองบอก criteria ทั้ง11ข้อของ SLE สมัยนั้นมาสิท่องไปทำไมเนี่ยท่องแล้วมันไม่เข้าใจว่าท่องแล้วมันได้อะไรขึ้นคุณต้องเข้าใจก่อนเลยว่าไอ้ criteria พวกนั้นน่ะ ทำไมเขาถึงทำขึ้นมา ทำไมถึงต้องเอาไอ้11ข้อนี้ด้วยทำไมไม่เอาข้ออื่นมายัดไว้ในนั้นล่ะเหตุผลเพราะอะไร ถ้าคุณเข้าใจนั่นน่ะดีแต่ในระดับ Resident เนี่ยจริงๆคือคุณเข้าใจก่อนคร่าวๆว่าอ๋อเนี่ยถ้าเป็นประมาณนี้นะ SLE แล้วไอ้เนี่ยเอามันไปใช้ทำอะไรในการวินิจฉัย แต่ถ้าระดับ Fellow ผมอยากจะให้คุณเข้าใจเหตุผล เช่นไอ้นี่เขาเขียนเนี้ยไว้ในไกด์ไลน์แล้วคุณก็ทำตามไกด์ไลน์ถูก แต่ถามว่าทำไมต้องเป็นไกด์ไลน์แบบนั้นเขาเขียนเข้ามาเพราะอะไรอะเพราะไกด์ไลน์แต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันนะ
เราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยแล้วทำไมไกด์ไลน์ประเทศหนึ่งกับอีกประเทศหนึ่งทำไมไม่เหมือนกันเขามีอะไรที่ทำให้คิดไม่เหมือนกันเหรอตรงเนี้ยคุณที่ต้องเข้าใจเพราะว่าระดับ Fellow มันคือคุณต้องสามารถประยุกต์ได้เมื่อบางอย่างไม่มีในไกด์ไลน์ครับดังนั้นคุณจะประยุกต์ได้ก็คือคุณต้องเข้าใจเหตุผลทั้งหมดที่เขาเขียนมาก่อนเนาะงั้น Resident อ่านตามเคส Fellow อ่านตามเคสเหมือนกันแต่ต้องมีความเข้าใจที่ลึกมากไปกว่านั้นว่าทำไมไกด์ไลน์หรือเหตุผลถึงต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าวันหนึ่งมันจะต้องมีไอ้บางอย่างที่มันไม่ฟิตกับไกด์ไลน์ไม่ฟิตกับหนังสือที่คุณอ่านมาสักอย่างหนึ่งนะครับนั่นแหละที่จะแนะนำ วิธีเขียน mind map แผนที่ความคิดจะช่วยรวบรวมคอนเซปต์ต่อยอดวิชานั้นๆอันนี้ก็ดีนะครับถ้าคุณสามารถที่จะทำได้แต่สำหรับผมเนี่ย mind map ผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าหลังๆเนี่ย mind map ของคุณมันจะใหญ่มากใหญ่มากจนกระเป็น mind network world เลยอะอย่างเช่นถ้าให้ผมเขียน mind map ของตัวเองออกมาสักเรื่องหนึ่งนะตายพอดีเพราะมันเขียนทั้งห้องนี่ก็ไม่จบนะครับถ้าเกิดคนที่ความรู้ยังไม่แตกมากเนี่ยเขียน mind map ออกมาจะช่วยมาก แต่สำหรับผมเนี่ยพอมันคุณมี mind map หลายอันแล้วเนี่ยมันลิงก์กันได้หมดเลยนะกลายเป็นเน็ตเวิร์กแบบมหาศาลใหญ่ยิ่งเลยนะครับมันเลยทำให้แบบสำหรับผมนะส่วนตัวผมใช้ห้องในจิตใจของตัวเองในการฝึกซ้อมสิ่งต่างๆเช่นผมจะเรียนรู้เรื่องหนึ่งเนี่ยผมก็จะไปเชื่อมโยงกับประสบการณ์เรื่องที่อื่นที่ผมอ่านมาแล้วทำให้มันเป็นแผนที่อันแบบแผนที่โลกแผนที่จักรวาลเริ่มเทิ่มเลยยิงไปยิงมาแบบเนี้ย มันจะทำให้เราจำได้ดีก็เหมือนกับการมี mind map แต่มันอยู่ใน mind จริงๆ mind คือในหัวเลย map อยู่ในหัวไม่ได้ mind เขียนออกมานะครับวิชาคณิตศาสตร์ทำแบบฝึกหัดมากๆถ้าไม่เข้าใจถามอาจารย์ที่สอนอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับเวลาที่เราทำวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยตอนผมทำนะผมเริ่มจากโจทย์ก่อนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นวิชาที่เราไม่เคยเรียนรู้ในเรื่องนั้นมาก่อนถ้าเป็นวิชาคำนวณคุณต้องอ่านก่อนอ่านทีละประโยคสั้นๆนะครับอ่านทีละย่อหน้าสั้นๆว่าไอ้เนี่ยเหตุผลคืออะไรแล้วสำหรับผมนะสูตรต่างๆคุณต้องพิสูจน์ได้ไม่ใช่คุณจำคุณต้องพิสูจน์มันได้การพิสูจน์สูตรพวกเนี้ยมันเป็นการคิดอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยสูตรนี้มันมายังไงสมัยผมเรียนเนี่ยผมไม่เคยสนใจเลยว่า มันมีสูตรลัดสูตรอะไรผมจะพิสูจน์สูตรมันให้ได้ทุกสูตรอะเขาสอนอะไรมาผมจะพิสูจน์มันให้ได้ว่าเฮ้ยมันมายังไงอยู่ๆนี่มันลอยมาจากไหนเนี่ยมันไม่เมกเซนส์เราต้องให้มันพิสูจน์ให้ได้และที่การที่คุณทำแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเข้าใจโลกมากขึ้นเข้าใจว่ามันเอาไปทำอะไรและคุณรู้ไหมครับว่าทำแบบนี้มันไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาเลยนะอย่างเช่นตอนที่ผมทำเลขทำฟิสิกส์แล้วตอนผมไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยตอนนั้นน่ะคือผมไม่ได้เก่งระดับโอลิมปิกขนาดนั้นนะเพราะว่าเราไม่ได้แบบไปสายนั้นแต่ตอนที่ไปทำพวกเนี้ยคนที่เขาไปเรียนพิเศษมาเขาจะมีสูตรลัดเจออย่างนี้ก็ทำแบบนี้แป๊บเดียวเสร็จเลยแต่เราเนี่ยไม่ได้มีสูตรลัดแบบนั้นอยู่ในหัวผมก็มีสูตรหนังสือสวทที่อ่านมานั่นแหละนะครับแต่ตอนเข้าไปทำผมก็สามารถประยุกต์มันจนกระทั่งสามารถตอบข้อสอบพวกนั้นได้คะแนนก็ออกมาดีนะ แล้วผมก็ไม่ได้เรียนพิเศษอะไรกับเพื่อนด้วยไม่ได้เรียนแบบคนอื่นเขาเรียนด้วยตัวเองอืมวิธีของผมก็คือผมพิสูจน์สูตรทุกสูตรแล้วก็คิดว่าไอ้สูตรเนี่ยไว้ใช้ทำอะไรแล้วตอนที่ไปทำแบบฝึกหัดเนี่ยต้องเข้าใจว่าไอ้ที่เรียนไปทั้งหมดเนี่ยมันต้องเอาไปตอบแบบฝึกหัดพวกนี้ได้นั่นแหละมันไม่ได้ยากเกินนั้นน่ะนะครับแล้วไปทำแต่อันนี้ใช้ไม่ได้กับโอลิมปิกนะเพราะโอลิมปิกมันต้องเกินชั้นเรียนของเราไปเช่นถ้าคุณจะสอบอะไรสักอย่างเนี่ยคุณต้องไปนู่นอ่านหนังสือระดับมหาวิทยาลัยไปแล้วนะครับไม่งั้นทำไม่ได้นะ อืมผมก็ใช้วิธีในการทำแบบนี้นะครับทำเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีความเก่งขึ้นมาเองในวิชาการคำนวณนะครับเดาข้อสอบยังไงให้แม่นเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับใช้ปากกาไฮไลต์เน้นข้อความสีของมันจะทำให้จำได้ดีขึ้นอืมแต่คุณจะเน้นทุกข้อความไม่ได้นะคุณจะจำถ้าคุณเน้นทุกข้อความคุณจะจำได้ทั้งเล่มหรือเปล่ามันไม่น่าเป็นไปได้เนาะการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยที่อเมริกาส่ง Essay Standardized Test เทียบกับไทยเน้นสอบแข่งคิดว่ามีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไร คือผมเนี่ยไม่เคยสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่อเมริกานะอืมการเรียนของผมคือมันจะมีเขียน personal statement เวลาจะเข้าที่ไหนเนี่ยต้องมี personal statement ซึ่งเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีแล้วเนาะเขียนความว่าทำไมเราถึงอยากมาเข้าที่นี่เราเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือเขียนพวกนั้นขึ้นมาผมมองว่ามันการ express ตัวเองได้ดีอย่างหนึ่งทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอะ reflect ว่าเราเป็นคนยังไงแล้วเราจะไปพรีเซนต์ตัวเองให้คนอื่นเขาเห็นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่งผมมองว่าการทำ essay พวกเนี้ยดีแล้วก็ standardized test มันดีเพราะว่ามัน standardize คือมันเป็นมาตรฐานอะเออมันเป็นมาตรฐานคุณสอบมาตรฐานคุณได้แบบเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณแต่ละมหาวิทยาลัยสอบไม่เหมือนกันสักอันเลยเนี่ยไม่มีมาตรฐานอะไรเลยอะคุณจะเอาอะไรเป็นมาตรฐานคุณก็แบบอ้างได้สิว่าโอ๊ยของฉันดีกว่าของอีกคนหนึ่งจบมาแล้วห่วยกว่ามันอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเหลื่อมล้ำในสังคมเกิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ ต่อให้เรารู้ว่ามันดีไม่ดียังไง ถ้าเราอยู่ในประเทศไหนมันก็ต้องทำตามกฎประเทศนั้นเราบ่นไม่ได้นะครับอืมคุยกับ ChatGPT สอนได้เก่งมากใช่ ChatGPT มันสอนดีเนาะเราก็ทำตามนั้นไปวัณโรคกินยาได้เดือนหนึ่งมีอาการไอช่วงชายโครงด้านซ้ายปกติของโรคนี้หรือเปล่าถ้ามันเดือนหนึ่งแล้วยังมีอาการไออยู่เนี่ยควรจะกลับไปตรวจด้วยนะเพราะบางทีมันแปลว่ามันยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับมันควรจะไม่ไอแล้วอะหรืออย่างน้อยก็ต้องไอน้อยลง แพ้แอลกอฮอล์ไม่มีโอกาสหายครับมันจะเป็นไปตลอดนี่แหละลิ้นลื่นอุดตันปอดไปฟังคลิปที่ผมเคยทำไปนะครับเพิ่งทำโจทย์ตรีโกณเสร็จเลยพอทำเสร็จแล้วรู้สึกสนุกมากแต่เสร็จนี่ก็เจ็บปวดสุดๆเจ็บปวดนี่คือเจ็บปวดมือเจ็บปวดหัวหรือเจ็บปวดอะไรครับหรือว่าเมื่อกี้ตอนที่ทำตรีโกณมิติเรากั้นอึอยู่มันก็เลยปวดมากต้องรีบวิ่งไปห้องน้ำหรือเปล่าอันนี้ตามสบายเลยนะครับ Nocturne in E flat major เล่นทีละเฟรดเป็นทีละท่อนแล้วจำเป็นเพลงหากินไปเลยผมจำอะไรไม่ได้เลยนะเพลงนี้ไม่ค่อยมีอยู่ในหัวที่แบบจบได้ทั้งเพลงมีเพลงสั้นๆที่แบบอยู่ในหัวแล้วจำได้จริงๆ2เพลงซึ่งเพลงหนึ่งผมจำชื่อมันไม่ได้ละว่าชื่อเพลงอะไรตอนนั้นไปดูหนังฝรั่งเศสมาแล้วเฮ้ยเพลงมันเพราะมากเลยอะก็เลยไปหาโน้ตมาเล่นจนได้นะครับก็ยังเล่นอยู่ในปัจจุบันนี้แต่จำชื่อเพลงไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าต้องอ่านสไลด์ที่สอนในห้องอย่างเดียวมีวิธีการยังไงให้จำและเข้าใจคุณต้องสรุปสไลด์นั้นครับอืมต้องมีการสรุปสไลด์เดี๋ยวนี้อาจารย์มักจะแจกสไลด์ให้คุณเอาไปอ่านนะคุณจะขีดคุณจะเขียนอะไรก็ได้แต่คุณต้องมีสรุปด้วยไม่งั้นจะไม่เข้าใจเลยเพราะมันเอามารวมกันไม่ได้นะครับอืมเรียนกฎหมายต้องเขียนออกมาเท่านั้นถึงจะจำได้ใช่มันจะเป็นการเรียบเรียงความรู้ตัวเองออกมาครับ พ่อเป็นโรคหลอดเลือดสมองมาก่อนช่วงหลังมีอาการกระสับกระส่ายร้อนตลอดโอ้ยอย่างงี้ต้องพาไปหาหมอแล้วล่ะเพราะว่าผมไม่สามารถตอบได้ว่ามันเป็นอะไรแล้วอันนี้นะถ้าไปหาหมอคุณก็ถามให้เข้าใจเลยว่าไอ้ตกลงที่ผ่านมามันคืออะไรกันแน่นะครับเป็นอะไรเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะจดกระดาษกับจด iPad คิดว่าผลต่อการความจำแตกต่างกันมากหรือเปล่าถ้าสำหรับคนรุ่นเก่านะต่างกันมากคนรุ่นเก่าต้องจดในกระดาษเท่านั้นถึงจะจำได้แต่คนรุ่นใหม่จดตรงไหนก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับดังนั้นสำหรับผมแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ขอบคุณไอติมจากคุณสิริอาราดาด้วยนะครับกินทุกวันเลยเนาะคุณปริมแล้วก็คุณไออามตุกคุณมินตราที่ส่งของมาให้ด้วยนะครับเรียนตอนอายุเยอะแล้วมีผลต่างกับคนในวัยเรียนมากไหมหรือเปล่ามีปัจจัยภายนอกหรือเปล่ามันต่างตรงที่คนอายุเยอะเนี่ยถ้าสมัครใจเรียนเองนะมันแปลว่าคุณมีความอยากเรียนตั้งแต่ต้นแต่เด็กเนี่ยบางทีไม่มีความอยากเรียนอืม ต้องเข้าใจตรงนี้นะเช่นเราโตมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอยากจะไปเรียนภาษาอังกฤษจังเลยมันอยากจะไปเรียนภาษาอังกฤษแต่เด็กเนี่ยมันโดนบังคับให้เรียนภาษาอังกฤษความอยากกับการโดนบังคับเนี่ยไม่เหมือนกันถูกเปล่าแต่แน่นอนเวลาที่เราเรียนตอนอายุเยอะเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยทำให้เรามีปัญหาต่างๆตามมาเช่นเวลาเราไม่ค่อยมีเราต้องทำงานเรามีเรื่องที่ต้องคิดในชีวิตประจำวันเยอะแยะนะครับถูกเปล่า มันก็จะเป็นตัวกวนทำให้การเรียนของเราเนี่ยประสิทธิภาพมันอาจจะลดลงถึงแม้ว่าเราจะอยากเรียนมันมากก็ตามยังไงก็ตามนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีความอยากเรียนแล้วใช้วิธีการเรียนที่เมื่อกี้ผมบอกไปในแง่ของการเรียนภาษาหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้คุณมีความเก่งขึ้นได้
แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเรียนอะไรในวัยที่อายุเยอะเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดนะก็คือการตั้งเป้าหมายว่าเราจะเรียนแล้วเอาไปทำอะไรเลยเอาให้มันชัดเลยตอนนี้จะเรียนภาษาอังกฤษเรียนไปทำไมตอนนี้อยากเรียนดนตรีเรียนทำไมเราจะเรียนไปแข่งเหรอหรือจะเรียนเพื่อเล่นให้มันผ่อนคลายสำหรับตัวเองใช่ไหมถ้าเราเรียนไปแข่งคุณต้องแบบรู้ทุกอย่างแล้วต้องเรียนให้เป๊ะแต่ถ้าเกิดคุณจะเล่นเพื่อที่จะเอนเตอร์เทนตัวเองเพื่อเป็นการพักผ่อนคุณจะเล่นถูกเล่นผิดช่างคุณ เพราะว่าเล่นยังไงก็ได้ให้ตัวเองพอใจถูกไหมฮะเราไม่ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะเล่นเวตแต่กินโซเดียมเยอะไม่มีผลต่อการลดไขมันครับไม่ชอบอ่านหนังสือเลยเป็นวิชาที่ไม่ชอบมันเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากอ่านอ้าวใส่หัวเลยนี่ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ประหลาดอะไรเพราะทุกคนต้องเคยเจออย่างผมเนี่ยเจอแน่นอนวิชาภาษาไทยเนี่ยน่าเบื่อสุดๆไม่อยากอ่านเลยนะหรือวิชาสังคมเนี่ยเกลียดมากประวัติศาสตร์ไม่รู้ไม่เห็นจะสนุกเลยนะครับแต่พอคุณอ่านไปบางทีอะคุณจะค้นพบความสนุกเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในหนังสือพวกเนี้ยอย่างหนังสือภาษาไทยตอนผมอ่านนะกลอนสุนทรภู่ลามกมากเลยอะเฮ้ยแต่มันเจ๋งดีเว้ยเฮ้ยถ้ามันมีอะไรในบทอัศจรรย์อะไรของมันอะไรคือบทอัศจรรย์เราไม่เข้าใจแต่แบบก็แปลมันเป็นภาษาที่คนเข้าใจสิแปลมาเป็นภาษาที่คนเข้าใจแล้วก็พูดให้อาจารย์ฟังเลยอาจารย์ก็อายม้วนเลยเออใช่ไหมตอนอ่านเป็นกลอนเนี่ยดูไม่ค่อยน่าอายนะแต่ตอนแปลมันเป็นภาษาพูดแล้วมันอายเราก็จะเริ่มขำขึ้นมาก็จะเจอความสนุกในในเรื่องพวกนี้เรื่อยๆนะครับส่วนประวัติศาสตร์ตอนนั้นที่อ่านเนี่ยคือพอเราอ่านไปสักพักหนึ่งไม่สนุกอะแต่พอผมไปดูเนี่ย Discovery Channel มันมีประวัติศาสตร์ประวัติอียิปต์ประวัติอะไรอย่างเงี้ยประวัติสงครามกลางเมืองที่อเมริกาทำไมดูแล้วมันจังเลยวะเนี่ยดูแล้วติดเฮ้ยมันสนุกเหมือนเป็นหนังเรื่องหนึ่งแต่ทำไมตอนเราไปอ่านแล้วมันน่าเบื่อขนาดนี้ใครเขียนวะเนี่ยนะผมก็อ่านเสร็จปุ๊บแล้วก็เลยอืมถ้าเราอ่านเสร็จแล้วเราเล่าเป็นฉากๆได้เหมือนเราเล่าการ์ตูนขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเล่าหนังขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งน่าจะมันนะผมก็ทำแบบนั้นครับ อ่านเสร็จปุ๊บแล้วก็เล่าเลยเล่าเป็นฉากๆแบบเฮ้ยเท่ว่ะเหมือนเราเป็นคนมีภูมิเลยอะเฮ้ย G7 มันมาจากไหนวะเนี่ย G8 มันทำไมมีประเทศอีกอันหนึ่งเข้ามารวมมันตั้งขึ้นมาได้ยังไงสนธิสัญญานั้นอันนี้เฮ้ยมันมายังไงวะเนี่ยสงครามโลกครั้งแรกเริ่มที่ฟินแลนด์เฮ้ยเจ๋งว่ะทำไมเรารู้ว่าคนอื่นไม่รู้อย่างเท่ใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปอ่านเพิ่มมันแบบสำหรับผมนะผมไม่รู้มันอาจจะใช้ไม่ได้สำหรับคุณก็ได้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมต้องการในชีวิตในตอนเด็กแล้วก็ในตอนเนี้ยคือความเท่ ยิ่งผมรู้เยอะผมจะรู้สึกว่าตัวเองเท่มากขึ้นเรื่อยๆยิ่งอ่านหนังสือแล้วสามารถเล่าได้อะมันเท่ว่ะมันเจ๋งว่ะแม่งรู้ทุกเรื่องไอ้คนนี้เนาะเรื่องประวัติศาสตร์ก็รู้เรื่องการแพทย์ก็รู้คำนวณมันก็พอได้เล่นดนตรีก็ได้วาดรูปก็ได้มันเท่จังเลยเว้ยเงี้ยขยายความเท่ด้วยการทำให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับอะไรที่เราไม่รู้ถ้าเราแบบรู้ขึ้นมาก็เจ๋งว่ะใช่ไหมครับ จำวิธีรักษาในไกด์ไลน์ได้หรือเปล่าบางที1โรคมีหลายไกด์ไลน์จำได้หมดไหมนะครับหรือวิธีใดให้จำได้ยาวๆโดยทำงานหรือสอบใบประกอบสำหรับผมเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าผมไม่ใช้ไกด์ไลน์สักอย่างเลยอาไกด์ไลน์เนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วคือ guideline เส้นเชือกที่เอาไว้คลำทางถ้าเกิดคุณเป็นคนไม่เก่งคุณก็ตามเส้นเชือกนั้นแต่ถ้าเกิดคุณเก่งคุณไม่ต้องตามเส้นเชือกคุณก็สามารถถึงเป้าหมายของคุณได้ Guideline ไม่ใช่ Shortcuts ไม่ใช่แปลว่าคุณจะทำตามนี้แล้วได้ผลอย่างที่เขาบอกเสมอไปแล้วมันไม่ได้ผลเร็วด้วยดังนั้นสำหรับผมจะทำความเข้าใจว่า Guideline นั้นมันเขียนมาด้วยอะไรเหตุผลอะไรที่มันเขียนคำแนะนำแบบนั้นออกมาถ้าคุณเข้าใจเหตุผลนะคุณก็จะผ่านแล้วบางครั้งคุณไปอ่านมันจริงๆเนี่ยจะขำเสียด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยมันแนะนำมาแบบนี้ได้ยังไงวะมันหลักฐานของมันเนี่ยอ่อนด้อยมากๆเลย อ่อนด้อยแบบเฮ้ยนี่มันเอาหลักฐานอันนี้มาเป็นคำแนะนำได้เลยเหรอวะไม่น่าเชื่อเฮ้ยๆมันเชื่อไม่ได้อย่างงี้คุณก็จะขำว่ามัน Expert Opinion มันเขียนอย่างงี้เหรอวะเนี่ยแล้วคุณก็จะแบบเอออย่างงี้ข้าพเจ้าก็เป็น Expert Opinion ได้วะถ้าใครจะเอาหลักฐานอย่างงี้มาพูดนะอืมนั้นสำหรับผมไม่จำไกด์ไลน์ทั้งสิ้นมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าผมไปประเทศไทยอะแล้วผมต้องไปสอบ Medicine ใหม่อย่างเงี้ยผมว่าผมตกแน่เลยเฮ้ยทำไมทำไม่ตามไกด์ไลน์เลยมันรักษาอย่างงี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยแบบ ก็ไม่รู้อะแต่ว่ารักษาแล้วคนไข้ก็ดีขึ้นนี่หว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจะไม่จำไกด์ไลน์ต่างๆนะที่อเมริกาก็ไม่ได้สอบตามไกด์ไลน์ด้วย
แต่ว่ามันจะมีประโยชน์เหมือนกันในบางกรณีเพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดคุณทำออกนอกไกด์ไลน์มากๆคุณต้องมีเหตุผลที่ดีพอที่จะทำออกนอกไกด์ไลน์ถูกเปล่าอืมอย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณเป็นคนคิดเรื่อยๆจนกระทั่งรู้ว่าไอ้ไกด์ไลน์พวกนี้มันเขียนขึ้นมาทำไมเขียนมาด้วยอะไรเนี่ยทำเรื่อยๆนะหลายครั้งเนี่ยความคิดของคุณมันจะตรงกับไกด์ไลน์โดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องท่องไกด์ไลน์เลยอาตรงเองเลยด้วยนะครับใช่ไหมครับ อย่างหลายครั้งที่ไกด์ไลน์เรื่องโรคปอดอย่างเงี้ยผมก็ไม่จำมันไม่ได้หรอกนะ Asthma เนี่ยทำขั้น1 2 3 4ขั้นที่1ต้องทำแบบนี้ขั้นที่2ต้องทำแบบนี้แล้วทำไมต้องทำแบบนั้นน่ะแต่พอเราคิดไปคิดมาเฮ้ยเราก็ตรงกับมันเหมือนกันเว้ยเวลาเรารักษาคนไข้ก็ตรงกับไกด์ไลน์เป๊ะเลยเฮ้ยมันไม่น่าเชื่อว่ามันตรงกันได้ยังไงนะมันเป็นเพราะว่าเราคิดมาเรื่อยๆแต่เราไม่ต้องสนใจไกด์ไลน์มันว่าอะไรนี่คือในทางปฏิบัติแล้วเวลาออกไปจริงๆทำงานจริงๆอะมันต้องมีเหตุผลในการทำตามหรือไม่ทำตามไกด์ไลน์นะครับ อืมงั้นของผมเริ่มจากความคิดก่อนคิดเสร็จปุ๊บแล้วไปดูว่าเขาเขียนยังไงอย่างบางเรื่องถ้าเกิดคุณมีประสบการณ์มากๆแล้วเนี่ยเริ่มเจอเคสเยอะๆเนี่ยให้คุณลองคิดว่าถ้าเป็นคุณรักษาเนี่ยจะรักษายังไงเหตุผลของคุณคืออะไรข้อมูลหลักฐานคืออะไรคิดเรื่อยๆแล้วพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนที่เราไปอ่านหนังสือของจริงและไกด์ไลน์หรือฟังอาจารย์พูดเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อเขาคิดอย่างงี้ มันเพราะว่าอะไรเราพลาดตรงไหนหรือบางทีเขานั่นแหละเป็นคนพลาดไม่ใช่เราอานะครับเป็น idol ของคนไม่ยอมคนมากโอ้ก็ประมาณนั้นแหละเนาะแล้ววันนี้คำถามมันมายาวเหลือเกินไปไหนแล้วเราข้ามไปบ้างแล้วกันเนาะสมาธิสั้นอ่านไม่ผ่านหน้าแรกเป็นชั่วโมงเลยถ้าสมาธิสั้นวิธีการอ่านก็คืออ่านออกเสียงครับจะช่วยให้คุณมีสมาธิได้นะอืม ดูหนังสือเรียนตอนเรียนตอนสอบมันถูกข้าราชการใช้วิธีอ่านทั้งหมด1รอบจดความสำคัญออกมาลงสมุดแล้วอ่านจำอันนี้ก็ดีนะครับอันนี้แล้วแต่นะส่วนเรื่องของเวลาในการอ่านเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนบางคนชอบอ่านตอนดึกบางคนชอบอ่านตอนเช้านะครับเราต้องดูว่าวิธีไหนที่เราใช้แล้วเราชอบมากที่สุดก็เรื่องแบบนั้นสำหรับผมเนี่ยช่วงเวลาที่ผมอ่านแล้วดีที่สุดเนี่ยคือช่วงที่ผมไม่ง่วง ไม่ใช่ช่วงที่อ่านมาตื่นมาอ่านตอนเช้าแต่ต้องเป็นช่วงที่ผมกินข้าวออกกำลังกายอาบน้ำหลับมาเรียบร้อยแล้วตื่นมาเนี่ยเนี่ยมีสมาธิแล้วนะครับ16ชั่วโมงสมองไม่ล้าครับแก้ไงระหว่างนั้นผมก็ไปออกกำลังกายนะครับเช่นผมอ่านไปสักพักแล้วมันล้าเสร็จปุ๊บเราก็บิดขี้เกียจลุกๆเดินๆนะครับกินน้ำแข็งแล้วก็กลับมาอ่านใหม่อย่างงั้นแหละหรือบางทีก็พูดมันออกมาหรือสลับไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ มีวิธีจะพัฒนาตัวเองอย่างไรให้เป็นคนกล้าพูดกล้าแสดงออกผมก็ไม่ค่อยกล้าพูดเหมือนกันถ้าให้ผมอยู่ๆไปพูดอะไรที่ผมไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยกล้าเหมือนกันนะครับเราก็ต้องทำมันบ่อยๆนะเดี๋ยวนี้โชคดีมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะเราก็สามารถทำแล้วก็อัดตัวเองเวลาพูดให้ตัวเองมองได้นะครับหรือถ้าสมัยก่อนก็ต้องไปทำหน้ากระจกมองหน้าตัวเองแล้วพูดจะได้กล้านะครับบางคนแบบเหนือชั้นไปกว่านั้นอีกก็คือไปยืนหน้ากระจก แล้วพยายามสะกดจิตตัวเองว่าเรากำลังคุยกับใครอยู่ เช่นแบบเรากลัวที่จะไปคุยกับครูใช่ไหมเดี๋ยวครูตีเดี๋ยวครูด่าเดี๋ยวครูเขาบ่นบอกว่าเฮ้ยที่เราพรีเซนต์มาเนี่ยมันไม่ดีมันแย่นะครับคุณยืนหน้ากระจกเลยคิดให้ความรู้สึกนั้นน่ะมันออกมาในหัวเยอะๆไปหมดครูกำลังยืนอยู่หน้าเรานะเรากำลังจ้องตาครูกำลังคอยจับผิดเราว่าเราจะพูดอะไรผิดหรือเปล่าเรารู้สึกกลัวเรารู้สึกตอนนี้มือไม้เริ่มสั่นเริ่มเย็นเริ่มพูดอะไรไม่ออก แล้วคุณตอนนั้นนะครับพูดมันออกมาเลยทำบ่อยๆเดี๋ยวต่อไปมันจะชินแล้วมันจะไม่กลัวเองนะครับตอนนี้อายุ44แล้วเรียนเปียโนเพราะว่าเป็น passion เจอปัญหาจำโน้ตไม่ได้กว่าจะจำได้ต้องทำซ้ำเยอะมากๆเราไม่ต้องจำโน้ตครับเปียโนเราอ่านโน้ตได้สมัยผมเรียนเปียโนเนี่ยครูเปียโนของผมเนี่ยแกให้
ตอนไปแสดงมันจะมีแสดงของชั้นของของปีก็คือเอาลูกศิษย์เนี่ยมาแสดงเขาก็จะพยายามบอกว่าเวลาที่แสดงเนี่ยมันไม่ควรดูโน้ตถูกไหมเวลาที่คนไปแข่งเล่นเปียโนเขาจำโน้ตกันหมดแต่ผมอะไม่จำผมจะเอาโน้ตขึ้นไปแล้วผมบอกครูเลยว่าไม่สนใจผมเล่นเพื่อความสนุกของผมเองดังนั้นผมจะเอาโน้ตขึ้นไปก็คือจะเอาโน้ตขึ้นไปอะแล้วไงถ้าไม่ให้เอาก็ไม่เล่นอะดังนั้นเนี่ยผมก็จะเปิดอ่านมาอย่างเงี้ยเลยนะครับซึ่งข้อเสียของมันก็คือทำให้ตอนเนี้ยผมไม่มีโน้ตอยู่ในหัวดังนั้นจะเล่นอะไรก็ต้องเอาโน้ตมาใหม่แล้วเปิดแล้วก็ค่อยๆอ่านแล้วค่อยๆเล่นไปนะครับแต่ก็ทำยังไงก็ได้นะที่คุณชอบนะครับ อยากเข้าวิศวะเวลาอ่านฟิสิกส์จะรู้สึกเบื่อและทำไม่ได้นานมีคำแนะนำอย่างไรฟิสิกส์เนี่ยเวลาที่เราทำเนี่ยต้องทำโจทย์ไปด้วยนะมันถึงจะมันพวกวิชาคำนวณเนี่ยให้คุณอ่านแล้วเบื่อใช่ไหมสลับไปทำโจทย์อ่านแล้วเบื่อสลับไปทำโจทย์ถ้าเกิดยังอ่านไม่จบเซกชันนั้นแล้วทำโจทย์ไม่ได้ให้ถอยไปทำโจทย์ที่มันง่ายขึ้นกว่านั้นหน่อยนะครับทำเรื่อยๆตอนช่วงทำแล้วมันจะมีความสุขพอมีความสุขเริ่มนิ่งใช่ไหมกลับมาอ่านใหม่ทำซ้ำอย่างนี้แหละนะฮะ เรียนไอทีอ่านแล้วคิดตามจนเข้าใจอันเนี้ยดีนะอ่านซ้ำจนเล่าเรื่องแล้วไปสอนให้เพื่อนได้แต่มักจะเป็นวิชาที่กระหายอยากเรียนรู้มันก็ควรจะต้องเป็นแบบนั้นแหละครับพูดรอบเดียวเข้าใจเรื่องตระกูล Map เข้าใจมากขึ้นดีนะครับเนาะแต่ว่าต่อไปมันจะมีตัวประหลาดอีกเช่นลงท้ายด้วย IB NIP นะครับ Vemurafenib อย่างเงี้ยอะไรวะ Vemurafenib ไม่รู้จักโว้ยเมื่อไหร่ลงท้ายด้วย NIP คือ small molecule จำไว้เลย นะฮะมันจะมีชื่อแปลกๆเนี่ยนะครับ Imatinib Vemurafenib เนี่ยนะใช่ไหมฮะตัวแปลกๆเราก็จะได้เจอพวกนี้คืออาจจะเป็นผม bias นะผมเป็นคนที่พูดง่ายชอบเผือกเรื่องต่างๆอยากรู้ไปหมดอะทำไมมันต้องตั้งชื่ออย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยอืมยังมีชื่อหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างอ่ายาตัวหนึ่งที่เป็นยาต้านเชื้อรานะครับอืมมันชื่อ Isavuconazole Isavuconazole คือจำชื่อยากจังเลย Isavuconazole คือเรารู้ว่าข้างหลังลงท้ายด้วย azo zo เนี่ยก็คือยาต้านเชื้อรานะกลุ่ม azo แต่ทำไมข้างหน้าต้องเป็น asavuconazole ก็คือมันแปลว่าอะไรวะเนี่ยจริงๆอะถามคนที่เขาตั้งชื่อนี้ขึ้นมาแล้วเขาค้นพบชื่อเนี้ยเขาบอกว่าอยากจะทำเพื่อรักษาเชื้อราเขาเลยตั้งชื่อ isavuconazole ที่มันมาจากคำว่า I save you conazole คือฉันเซฟคุณ I save conazole มันก็เลยออกมาเป็นชื่อนี้นี่ถ้ารู้ชื่อมาที่มาของยาก็จะรู้จักอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดหรือวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกกาดาซิลทำไมมันต้องชื่อกาดาซิลด้วยมันก็ยังย่อมาจากคำว่า guard guard ที่แปลว่าป้องกันอะคือ A คืออะเป็นพวกตัว A เฉยๆอะที่เอาไว้นำหน้าคำนามอะไรสักอย่างอะ ซิลเนี่ยก็คือเป็นsquamous epithelial อ่า neoplasia อะไรพวกนี้ก็คือเป็นพวกเซลล์ผิดปกติของปากมดลูกคือวัคซีนนี้ป้องกันการเกิดเซลล์ปกติของปากมดลูกเอามาเขียนเป็นชื่อ Gardasil ประมาณนั้นน่ะนะทุกอย่างที่เราเรียนมามีที่มาหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าอาจารย์ไม่สอนแต่สำหรับผมไม่สนครับอาจารย์ไม่สอนแต่ผมอยากรู้เองเราไม่ได้เรียนแบบ passive เราเรียนแบบ active เมื่อไหร่เราเรียนแบบ active เราจะเก่งกว่าอาจารย์ได้เยอะมากแล้วเผลอๆเรื่องนี้อาจารย์ก็ไม่รู้ด้วยใช่ไหมฮะทำโจทย์คณิตหนึ่งเรื่องแล้วจับจุดได้แต่พอเริ่ม mix แล้วมันก็งงเพราะว่าเราต้องเปิดไกด์ตลอดเลยแนะนำอย่างไรไม่เป็นไรครับบางคนก็เป็นแบบนั้นนี่แรกๆเนี่ยเราจะเป็นแบบนั้นเราเริ่มงงง่ายๆเราค่อยๆทำครับอย่างบางทีตอนผมอ่านแคลคูลัสครั้งแรกเนี่ยdifferential by part หรือว่าแบบเฮ้ยแล้วอินทิเกรตตัวนี้แล้วยังไงต่อคืองงอะตอนแรกอ่านก็เข้าใจแต่ตอนไปทำแล้วงงของจริงเลยทำไมมันวนไปวนมาไม่เป็นไรให้เราทำมันบ่อยๆของพวกเนี้ยต้องทำบ่อยเท่านั้นเวลายิ่งเอามารวมกันหลายๆอย่างคุณต้องหยุดพักเป็นช่วงๆนะตอนแรก2อย่างรวมกันมันหยุดพักแล้ว3อย่างรวมกัน
10อย่างรวมกันคุณต้องพักเป็นส่วนๆแล้วถอยไปถอยมาอย่างเงี้ยทำเรื่อยๆแล้วมันจะเก่งเองมันไม่มีวิธีลัดนะอันเนี้ยต้องค่อยๆทำนะครับใช้เอไอตัวไหนบ้างผมใช้ ChatGPT แล้วก็ Open Evidence ถ้าเป็นของหมอนะของหมอนี่ใช้ Open Evidence ที่ไทยไม่มีมั้งที่ผมใช้ของอเมริกา Open Evidence แล้วก็ Gemini ได้ใช้บ้างนะครับเวลาผมอ่านจบแล้วเขียนสรุปเนื้อหาอีกทีไหมไม่ครับผมสรุปมันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละคือส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยมันจดมันออกมาไม่ได้ย่อไม่ทำโน้ตย่อคือสมัยก่อนตอนเรียนอยู่อ่ามต้นเนี่ยเคยทำโน้ตย่อแต่หลังๆมารู้สึกว่ามันเสียเวลามากเลยในการทำโน้ตย่อถ้าคุณมีเวลาโอเคทำมันก็ดีนะฮะ แต่ในขณะที่คุณทำมันจะต้องเขียนไปเรื่อยๆแล้วคือผมไม่ชอบเขียนมันเมื่อยมือมันเปลืองเวลาแล้วกว่าจะเสร็จนี่ผมเขียนช้าเนาะแต่เดี๋ยวนี้อาจจะแบบเถียงว่าเฮ้ยก็ไม่ต้องทำแบบนั้นสิเดี๋ยวนี้ก็พูดให้มัน dictate ให้มันขึ้นมาเองในคอมพิวเตอร์ก็ได้หรือคุณจะพิมพ์ก็ได้ถ้าคุณพิมพ์เร็วอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำแบบนั้นก็ได้แต่สำหรับผมมันเสียเวลาแล้วบางทีมันทำให้เราเสียสมาธิแล้วก็ไอ้สิ่งที่จะท่องจำมันจำไม่ได้ด้วยสุดท้ายเนี่ยคุณมีเลกเชอร์อันหนึ่งที่คุณจดออกมาเป็นข้อสรุปนะแต่อ้าวสอบได้คะแนนห่วยแตกอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีเวลาอ่านแล้วอะนะครับดังนั้นผมก็จะไม่ทำผมก็จะใช้วิธีอย่างนั้นแหละคือขีดเฉพาะคำสำคัญของแต่ละอันแล้วพอเราขีดคำสำคัญเรื่อยๆเนี่ยเราจะเอาคำสำคัญพวกนี้มาโยงกันเชื่อมไปเชื่อมมาทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าที่เราอ่านไปมันคืออะไรนะเทคนิคการดูว่าหนังสือเรียนเล่มไหนที่มีคุณภาพจะว่าไปจริงๆก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายมันขึ้นอยู่กับคุณเปิดเข้าไปแล้วคุณอยากจะอ่านมันหรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมเนี่ยเอ่อเรื่องพวกนั้นมันเป็นการตลาดทั้งนั้นเลยคือบางทีเราเปิดเฮ้ยปกมันสวยดีเว้ยเฮ้ยข้างในมันมีสีมันมีอะไรแสดงแล้วสวยดีเราก็อยากจะอ่านเล่มนั้นแต่สมัยก่อนอะตอนผมอ่านหนังสือมันเป็นหนังสือของสสวทซึ่งแบบกระดาษมันเหลืองๆเก่าๆซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะเหลืองๆเก่าๆแล้วก็บางๆฉีกแป๊บเดียวก็ขาดอะไรเงี้ยหรือโดนน้ำทีก็พองนะแต่ตอนนั้นผมไปอ่านหนังสือฟิสิกส์ที่มีดรสุทัศน์ยกสร้างซึ่งแบบแกเก่งมากทางด้านฟิสิกส์เนี่ยเป็นคนเขียน แล้วผมก็อ่านเพราะว่าคนเขียนนี่แหละตั้งใจอ่านเพราะว่าคนเขียนมันต้องเขียนถ้าคนเก่งเขียนมันต้องมีอะไรดีสักอย่างต้องดีกว่าคนที่แบบไม่เก่งแน่นอนใช่ไหมผมก็จะเลือกอ่านตามคนเขียนเหมือนกับเวลาที่เราแบบอ่านหนังสืออะสมมุติว่าเราอ่านนิยายใช่ไหมก็จะมีบางคนติดตามนิยายของคนบางคนถ้าเป็นคนนี้ต้องไปตามอ่านมันเขียนดีเว้ยเฮ้ยใช่ไหมฮะผมก็ประมาณนั้นเหมือนกันว่าถ้าคนแต่งเป็นคนที่แบบอ่านประวัติเขาแล้วแบบเจ๋งอะ แปลว่าเล่มนี้มันต้องดีนี่สำหรับผมนะแต่คนอื่นไม่อ่านยังไงไม่รู้นะครับชอบเปิดอ่านหน้าสุดท้ายก่อนก็ดีนะคุณชนอ่านเสร็จแล้วก็สรุปออกมาก็แล้วแต่วิธีแต่ละคนเนาะผมหาข้อมูลยังไงทุกวันหนูถาม ChatGPT ก็ถาม ChatGPT ก็ได้ครับ ChatGPT มันจะให้ข้อมูลมาคร่าวๆก่อนแต่ว่าคุณจำเป็นจะต้องไปดูอีกทีว่ามันถูกจริงหรือเปล่านะครับต้องไปค้นเพิ่มจะเชื่อมัน100%ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพลาดขึ้นมานะ ผมก็ถามจาก ChatGPT หลายอันนะครับแล้วก็บางทีก็ใช้วิธีอื่นๆเหมือนกันในการแบบค้นกูเกิลเองหรือสร้างคำถามขึ้นมาเองแล้วก็ไปค้นตามนั้นนะครับขอบคุณคุณอินนะครับ My mom is a huge fan. Thank you very much, and say hi to her, please. Unfortunately, she just got diagnosed with metastatic lung cancer. Complete her treatment for breast cancer. Oh, okay, metastatic breast cancer. Consider consulting. Mm, I might not be the good person for that. You probably have to talk to breast oncologists. Might be giving a best options for you. It depends on so these days how they treat this breast cancer that metastasize to other parts is they have to look at the mutation of the breast cancer apart from like ER, PR, and HER2 status. Because if they're HER2 positive, then you can use trastuzumab, right? But if you have other mutations, just for instance, if you have BRAF mutation, you can use vemurafenib, or EGFR mutation in the breast, you can use something else as well. So like or ALK mutation, you can use those medications. So these days, if I were to give advice to your family, I would say
you need to have another tissue tested for genetic mutation. And from there, you can select the targeted therapy should there be any target for medication. That will be my best advice. If there's no such target, then chemotherapy will be the options for you. And what kind of chemotherapy, that will be up to the oncologist because they're much more familiar with the situation than I do because I don't treat breast cancer myself. But I know that these days, what you should do is get your breast tissue or breast cancer tested for genetic mutation. That is a standard of care right now. In the old day, they're never gonna test it. They will say, we only want to know HER2, ER, PR, but that's not true anymore. So encourage your doctor to get it test for other mutation. If they don't know what mutation they're testing, you would like to consult with geneticists to see if they were suggesting you any kind of mutation that should be tested in the tissue. They will be able to guide you. All right, so that would be my answer to you. And I'm rooting for your mom, and hopefully she will get her disease stabilized. แนะนำวิธีการเรียนฟิสิกส์แนะนำไปแล้วนะครับแชร์ว่าทำไมถึงเลือกสอบ USMLE ได้หรือเปล่ารู้สึกว่าจะแมทช์ได้ต้องทุ่มไปค่อนข้างหลายอย่างลังเลอยู่เพราะว่าอยากมาอเมริกาครับตอนนั้นแค่นั้นเลยอยากมาอเมริกาตรงๆเลยนะครับเพราะว่าการมาอเมริกาผมรู้เลยว่าข้อแรกคือพ่อแม่เคยมาเรียนอเมริกาเรียนปริญญาโทพ่อเรียนปริญญาเอกที่นี่นะก็มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยเรียนทุนคิงจนกระทั่งตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นี่ลุงก็มาเรียนที่นี่ก็คือสรุปมีหลายคนในครอบครัวมาผมก็อยากมาบ้างเพราะว่ามันแบบแฟชั่นในครอบครัวแล้วเขามาเราก็อยากมาเนาะและที่2ก็คือมันเปิดโลกเลยอะถ้าเราจบประเทศไทยเราเก่งที่สุดในประเทศไทยมันก็ได้แค่นั้นแต่คุณยังไม่เห็นโลกเลยอะคุณเป็นเหมือนกบในกะลาแต่ถ้าเกิดคุณออกนอกกะลามาอยู่ที่อเมริกาแล้วคุณจะเห็นโลกทั้งโลกว่ามันมีวิธีแบบนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยการเรียนแบบนี้มันได้ผลกว่าแบบที่เราเรียนท่องจำมาทั้งนั้นเลยนี่หว่าแล้วถ้าเกิดสุดท้ายคุณไม่ชอบอยู่อเมริกาคุณกลับไทยคุณก็มีโอกาสสูงกว่าเดิมก็คือมีแต่คนอยากจะเลือกคุณไปทำงานด้วยโรงพยาบาลใหญ่ๆเขาก็อยากเลือกคุณเพราะว่าคุณไปเห็นโลกใบนี้มาแล้วคุณเข้าใจทั้งหมดมาแล้วโอกาสของคุณก็จะสูงขึ้นมากมายแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ประเทศไทยแล้วคุณอยากไปทำงานโรงพยาบาลดีๆดังๆนะก็ข้อแรกนะคุณต้องเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงซะก่อนหรือไม่งั้นคุณต้องมีเส้นเยอะใช่ปะถ้าคุณไม่มี2 อย่างนี้นะเขาจะเอาคุณเข้าไปทำงานโรงพยาบาลแบบนั้นทำไมในเมื่อโรงพยาบาลดังๆเหล่านั้นเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยคือคนรวย expat คนต่างประเทศที่มั่นใจในการรักษาของประเทศไทยแล้วคุณก็ต้องคุยกับเขารู้เรื่องคุณก็ต้องมีวิธีแบบคนต่างประเทศที่เขาทำกันไม่ใช่วิธีแบบคนไทยยกเว้นคุณจะเป็นคนที่เป็นอาจารย์คนที่มีเส้นนี่แล้วไปแล้วคนละอย่างกันละนะถ้าคุณเป็นอาจารย์ชื่อดังใครๆก็เอานะครับแต่สำหรับผมมองว่าการที่เรามาต่างประเทศนะเปิดโอกาสมากมายดังนั้นสมัยนั้นผมก็เลยสอบมานะครับมันคุ้มค่านะคุ้มเยอะเลยขี้เกียจอ่านหนังสือมากๆแต่เวลาอาจารย์สอนในห้องจะตั้งใจฟังถ้าได้ก็ดีนะครับคือผมเนี่ยตั้งใจฟังได้ไม่ตลอดเท่าไหร่นะรสหรือ2ที่อเมริกาทำยากหรือเปล่าแล้วแต่โรงพยาบาลเลยครับแล้วแต่ที่ด้วยนะถ้าเป็นมหาวิทยาลัยดังๆยากหน่อยนะครับมหาวิทยาลัยอื่นอาจจะง่ายหน่อยนะครับคุณอินถามว่าdo you have any doctor recommendations I do not well I'm not sure who would be expert in that but I would suggest the best way to know who is the best is to look up the website for the university. And in the university, you'll see like who's the best in each field. And if you don't want to go to university, you may want to think about 2 options. So they're in a special clinic or the overtime clinic for those doctors to attend because they make more money that way, right? So you can book the appointment to see that doctor. Well, the second way is to see if that doctor
is working anywhere else, like in the private sector, and that's the way to go for. So first, you can look it up either in Chulalongkorn, Siriraj, or Ramatibadi, or some other hospital that's well known, and then you see who is the doctor who is specialized in breast cancer, especially oncologists, because they're the one who select the treatment for. Should we go to the US or anywhere else for technology expert wise? It depends. If you want to come to the United States, yes, you can. Um, in Boston, there is a Dana-Farber, which they have world experts in breast cancer as well. So you may want to consult there. But in order to come over here, it's not easy. So first of all, you need to do online appointment first. So you have to go through the website and then see if they have any doctors available. You book an online, they will book a session to do Zoom call with you and have you send all the information. So you have to prepare all the information, like if you have any PET scan done, any treatment in the past, have your doctor summarize all the treatment and then send it over, and they will book an appointment with you. And if you qualify and they think they have better options, then they will ask you to come over to the United States. But if you come to the United States, you have to stay here for a little bit before for the treatment, and maybe have to stay here long term, not just like, okay, I'm gonna stay here for 1 month. That's not enough. You have to be here for a bit longer. And obviously, in the United States, they have a lot of clinical trial, so any new treatment will be available here. And in Thailand, I don't think they have any availability of that. So I think it would be great if you can come over to the United States if you have the means to do so. อืมเป็นการอ่านวิชาเลขเลยต้องทำแบบฝึกหัดเยอะดีทำเยอะจำไปสอบแล้วสอบตกจำไม่ได้นะเล่นเกมที่เป็นภาษาอังกฤษได้อ่านแล้วก็ฟังเพลงภาษาอังกฤษไปนั่งแปลด้วยช่วยระดับหนึ่งใช่ครับวิชาเรียนเขียนโปรแกรมคิดว่าไงก็คิดว่าดีนะครับถ้าคุณชอบมันก็เป็นวิชาหนึ่งซึ่งน่าสนุกนะครับผมเห็นว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าสนุกนะถ้าคุณเขียนโปรแกรมได้มันดูเท่ดีผมยังอยากเขียนเป็นเลยแต่เขียนไม่เป็นเนาะ ฝึกพูดชื่อยายากๆบางตัว เช่นอะไรเนี่ย Escitalopram ก็จำชื่อตาโหลง่ายดีอ๋ออันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่ Escitalopram ก็คือ S enantiomer ของยา Citalopram นี่ใช่ไหมแล้วยาบางตัวเนี่ยมันจะมีความพิเศษเฉพาะเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆในกลุ่มเราก็ต้องแบบไอ้แบบนี้ต้องจำหน่อยนะต้องพูดมันบ่อยๆคุณจะได้รู้ว่ามันไปใช้ยังไงนะครับ เคยโดนแม่บังคับให้อ่านหนังสือทุกวันตอนเด็กๆโตมาเกลียดการอ่านหนังสือมากใช้เวลาอยู่นานกว่าจะกลับมาอ่านได้ใช่เราต้องเป็นคนที่อยากรู้ด้วยตัวเองนะถ้าเกิดว่าเราให้คนอื่นเขามาบังคับเราก็ไม่ค่อยอยากคนเราไม่มีใครชอบบังคับมันถึงมีคนที่ชอบแหกกฎอยู่เรื่อยๆนี่แหละนะครับตอนผมจะสรุปเขียนเป็นภาษาอะไรภาษาอังกฤษครับแต่ถ้าหนังสือภาษาไทยก็จะสรุปเป็นภาษาไทยนะฮะนี่มีคนก็มี My World Network เหมือนกันนะเด็กรุ่นใหม่จดเลคเชอร์ใน iPad เคยจดใน iPad แล้วมีความรู้สึกว่าต่างจากจดบนกระดาษอย่างไรบ้างผมไม่เคยจดใน iPad นะครับอย่างดีก็คือพิมพ์เวลาผมไปงานประชุมเนี่ยผมจะเอาคอมพิวเตอร์ไปเลยเอาเนี่ยแล็ปท็อปไปแล้วเขาพูดอะไรมาที่ผมสนใจผมก็พิมพ์นะครับสรุปไว้เพราะว่าผมพิมพ์เร็วกว่าเขียนมากนะครับแล้วก็ลายมือมันก็ดีตลอดเวลาด้วยใช่ไหมถ้า iPad ผมก็ต้องเขียนมันอยู่ดีอะหรือถ้าพิมพ์ใน iPad มันก็พิมพ์ได้เหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้มีตัวแป้นพิมพ์ที่ซื้อมาต่างหากก็เลยงั้นก็เอาคอมพิวเตอร์ไปพิมพ์นั่นแหละง่ายดีนะเมื่อคืนง่วงมากตอนนี้มาทักทาย FC ก็สวัสดีนะครับย้ายมาจากเมืองจีนลูกๆยายพูดภาษาจีนได้แต่พอมารุ่นหลานไม่มีใครพูดจีนได้เลยยายต้องฝึกภาษาไทยมาคุยกับหลานเป็นแบบนั้นแหละนะฮะแต่ดีแล้วแหละที่ยายฝึกเนาะผมจะทำคัมภีร์ยุทธทางการแพทย์เป็น textbook หรือเปล่าไม่นะขี้เกียจมันเยอะนะแต่เดี๋ยวหนังสือที่ผมเขียนเนี่ยน่าจะออกมาเล่มแรกเร็วๆนี้นะถ้าตามที่สำนักพิมพ์เขาบอกผมนะ
ชื่อ Health Talk with Dr. Tanny ในเล่มนั้นเนี่ยผมจะเล่าถึงว่าผมมาเป็นแพทย์ปลูกถ่ายปอดที่อเมริกาได้ยังไงในระหว่างทางผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็ตอนอ่านหนังสือเนี่ยอ่านยังไงนะครับรวมทั้งก็จะพูดถึงเรื่องโรคปอดต่างๆการดูแลโรคระบบทางเดินหายใจมันต้องทำอะไรบ้างภาษาของหมอที่เขาใช้อะไรบ้างมีลงลึกก็เหมือนที่ผมพูดในยูทูบบางเรื่องก็ลึกเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่อง PM 2.5กับเรื่องโควิดต่างๆก็จะอยู่ในเล่มนั้นอืม แล้วก็จะมีเอาเคสที่แบบเคยเล่านะมาเล่าให้ฟังนะครับโอลิมปิกวิชาการความรู้ของเขาเทียบเท่าระดับมหาวิทยาลัยครับไลฟ์เสร็จแล้วไม่ลบคลิปครับคลิปของผมที่ไลฟ์เนี่ยเก็บไว้ทุกอันนะฮะสามารถไปดูได้นะฮะคนที่ถามเรื่องหมากัดควรไปหาหมอหรือไม่เมื่อประมาณวันจันทร์นี้ได้ฟังคำแนะนำแล้วไปหาหมอตอนนั้นทันทีแล้วเรียบร้อยแล้วดีแล้วครับจะได้ปลอดภัยเนาะม้อนหมาของผมดุไหมดุครับมันกัดด้วย อ่านเปเปอร์ภาษาอังกฤษแต่ยังไม่เข้าใจสุดท้ายต้องกลับมาแปลผ่าน ChatGPT เป็นไทยแล้วค่อยอ่านอีกทีแต่บางประโยคแปลเป็นไทยแล้วแปลเป็นภาษาไทยบางงงๆอ่านไม่เข้าใจให้เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนไงนะวิธีถ้าเราอ่านเปเปอร์ภาษาอังกฤษไม่เข้าใจใช่ไหมถ้าเขาให้คุณดาวน์โหลดมาเป็น PDF ได้นะคุณอัปโหลด PDF เข้าไปใน ChatGPT ให้มันแปลมาทั้งอันแล้วเขียนบอกมันด้วยว่ากรุณาแปลอังกฤษเป็นอังกฤษที่เป็นภาษาให้เด็กป .6 เข้าใจเนี่ยง่ายแน่นอน คุณต้องเขียนพร้อมให้มันดี เพราะว่าถ้าเกิดคุณอ่านไม่รู้เรื่องแปลมาอะไรมาหรือคุณแบบถ้าไม่สามารถอัปโหลดมันเข้าไปได้เพราะว่าคุณเพราะอะไรก็ไม่รู้อะคุณก็ copy paste แล้วบอกว่าเราจะ copy paste มาทั้งหมดให้มันรอเราก่อนให้เรา copy paste ให้หมดทุกอย่างก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้สรุปความทั้งหมดแปลให้มันเป็นภาษาอังกฤษที่ง่ายสำหรับเด็กป .6 ให้เข้าใจได้แล้วแบบนี้คุณจะกลายเป็นภาษาอังกฤษที่คุณเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ช่วงนี้ได้เว้นช่วงการทบทวนไหมเช่นหัวข้อที่อ่านไปแล้ววันที่1เว้นไปทบทวนอีกทีวันที่3แล้วก็เว้นห่างออกไปเรื่อยๆอันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ในการจำบางอย่างได้นะครับก็ดีสามารถทำแบบนั้นคุชชิ่งถ้าไม่ได้มีหน้ากลมไม่ได้มีหน้าแดงหรืออาการลักษณะทางรูปร่างที่เด่นชัดจะเป็นโรคนี้ได้ไหมครับได้ครับ ได้พวกนั้นจะเจอในคนที่เป็น acute Cushing นะครับ Cushing syndrome ที่เราว่ากันถึงเนี่ยมันเป็นโรคที่มันมีสเตียรอยด์เกิดในร่างกายอาจจะเป็นจากการกินเข้าไปก็ได้หรือว่าจากร่างกายเรามีการสร้างสเตียรอยด์เพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆก็ได้นะครับพวกนี้คือ Cushing syndrome มันก็จะมีอาการแบบถ้ามันมีแสดงออกมาหน้ากลมๆมีหนอกที่คออย่างเงี้ยผิวหนังบางๆนะพุงป่องๆมือรีบๆอย่างเงี้ยพวกนั้นก็จะเป็นแบบเป็นมานานแล้ว แต่มันจะมี acute Cushing syndrome ที่เกิดจากมะเร็งของต่อมหมวกไตที่สร้างฮอร์โมนสเตียรอยด์แบบมหาศาลในครั้งเดียวเลยเยอะๆเลยพวกนี้ไม่มีอาการดังกล่าวไม่เห็นเลยนะครับเป็นได้เหมือนกันแต่ยากมากนะครับไม่ชอบวิชาพละโชคดีทำงานแล้วไม่ต้องใช้แต่ก็เห็นชอบอยากจะทำ Muscle Up อยู่เลยนะโดดข้ามรั้วยังข้ามรั้วไม้ยังล้มโอ้โฮคุณอาร์มคุณต้องบอกเลยนี่เราไม่ได้มาโดดข้ามรั้วเรามากระโดดเตะรั้วเราเรียนคาราเต้อยู่นะเตะมันเลยเนาะ อ่านเยอะๆจะรู้สึกว่าคุ้นแต่จำรายละเอียดไม่ค่อยได้แม้ว่าจะจดแล้วนั่นแหละคือปัญหาของการอ่านที่ผมว่ามันไม่ถูกต้องถ้าคุณอ่านอย่างที่ผมแนะนำตั้งแต่ตอนแรกของไลฟ์เนี่ยมันไม่มีปัญหานี้นะครับมันจะไม่มีปัญหานี้เลยที่ทุกคนอ่านแล้วมันเกิดอย่างนั้นขึ้นมามันเกิดจากการที่เราอ่านทั้งหมดก่อนแล้วก็จดสรุปออกมาโดยที่คุณไม่เข้าใจว่าไอ้ที่เมื่อกี้อ่านไปมันคืออะไรคุณไม่สามารถพูดมันออกมาจากความจำความเข้าใจของคุณด้วยภาษาที่คุณใช้ได้ นะครับแล้วก็อ่านมันเยอะเสียเกินไปจนกระทั่งคุณไม่สามารถที่จะจำมันได้ทั้งหมดวิธีการอ่านสิ่งที่ยากๆเยอะๆเนี่ยคือก็ต้องการแบ่งซอยย่อยเป็นส่วนๆแล้วก็อ่านทีละส่วนแล้วก็พูดมันออกมาแล้วเอามันมาต่อกันนะครับตอนแรกต่อกัน2อันก็ต้องพูด2อันให้หมดต่อกัน3อันต่อกัน10อันคุณต้องพูดให้หมด10อันให้คุณเข้าใจถึงแม้ว่าคุณจะพูด1อันไปแล้ว2อันไปแล้ว3อันไปแล้วพอมา10อันคุณก็ต้องมาเริ่มใหม่ทำแบบเนี้ยมันจะทำให้คุณจำได้และเข้าใจได้แท้จริงนะครับ ไลฟ์สอนภาษาอังกฤษหรือชีวะสักรอบไม่น่านะครับเพราะว่าผมสอนชีวะไม่ได้ลืมไปหมดแล้วนะครับ
ถ้าให้สอนวิชาทางการแพทย์ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะอย่างมีคลิปหนึ่งผมสอนนักเรียนจริงๆเลยอะสอนผ่าน Zoom นะเรื่องของ Introduction to Lung Transplantation ก็ลองไปฟังในนั้นดูก็ได้มีคลิปเรื่องแล้วนะส่วนใหญ่คลิปสำหรับหมอเนี่ยนะครับผมก็ทำไว้ในนั้นคุณจินบอกอ่านลามกวลนิจิตแจ่มใสก็อ่านให้มันสนุกแล้วกันนะฮะ สอบตก2ลองเคสเพราะนึกถึงโรค Polycythemia vera ไม่ออกทั้งที่รู้จักมาตลอดมันมาจากทบทวนมากๆพอจะดึงมันออกมาใช้ไม่ได้สิครับเสียดายมากชอบ Brain Block ตอนสอบอืมผมว่ามันก็บอกลำบากนะส่วนหนึ่งมันตื่นเต้นด้วยแหละเวลาที่เราสอบถ้าเราตื่นเต้นมากๆมันก็อาจจะทำให้เราจำอะไรไม่ค่อยได้อะนะครับอืมพวกนี้มันต้องแบบผมว่าต้องซ้อมพูดบ่อยๆอะการที่เราพูดคำพูดบ่อยๆมันจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ บางอย่างก็ต้องค่อยๆคิดเนาะค่อยๆคิดค่อยๆรวบรวมแล้วเวลาที่ตอบออกมาเนี่ยบางทีไม่ต้องตอบเป็นชื่อโรคเราต้องตอบมาว่ากลไกที่ทำให้เกิดในคนคนเนี้ยเราคิดว่ามันเกิดจากอะไรขึ้นนะครับคิดไปคิดมามันอาจจะพอรู้โรคได้เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยเวลาคนที่เขาตอบชื่อโรคไม่ได้อะวิธีคิดของเขามักจะเป็นมี1มี2มี3บวกกันต้องเป็น polycythemia vera แต่เขาไม่คิดวิธีอื่นเลยเขาคิดวิธีอื่นไม่ได้เพราะเขาจำแต่แบบมีไตรแอดนี้ต้องเป็นอาบน้ำร้อนแล้วมันคันเป็น polycythemia vera อะไรเงี้ยหรือว่ามี thrombosis ต้องเป็น polycythemia vera แน่ๆเลยอะไรเงี้ยคือแบบอย่างงี้มันไม่ได้นะเราต้องคิดอย่างอื่นออกมาก่อนนะฮะว่าเฮ้ยทำไมเราเจอเม็ดเลือดแดงเยอะกลไกที่ทำให้เม็ดเลือดแดงมันเยอะนี่คืออะไร transfusion เข้าไปเยอะไหมหรือมันมี hypoxia ต้องสร้างขึ้นมาเยอะหรือมันเป็นอะไรอย่างอื่นมันเป็นมะเร็งเม็ดเลือดแดงนะ erythroleukemia หรือมันเป็น polycythemia vera เป็นหนึ่งในนั้นนี่มันต้องค่อยๆคิดเป็นขั้นตอนนะครับทุนคิงสมัยก่อนยากเหมือนตอนนี้ยากตลอดเวลาสร้อยที่ใส่สีดำครับสีดำมีพระพิฆเนศอยู่ตรงกลางตรงนี้อายุใกล้30มีสิวขึ้นที่หน้าเยอะอันนี้ตอบไม่ได้เลยครับควรจะต้องไปปรึกษาหมอสิวดูนะว่ามีอะไรหรือไม่นะฮะ อาจจะเป็นอย่างการที่ดูแลผิวก็ได้นะเปลี่ยนครีมอะไรต่างๆพวกเนี้ยก็อาจจะทำให้สิวขึ้นได้เนาะถ้าเราเปลี่ยนครีมที่เราดูแลผิวหน้าตัวนี้ไม่เคยใช้เขาว่าดีแล้วเอามาลองใช้ไอ้พวกนี้ก็เตรียมตัวสิวขึ้นนะครับหรือยาอะไรต่างๆที่เราไม่เคยกินมาก่อนแล้วก็ไปกินมันการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปความเครียดนอนไม่พอในช่วงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันต่างไปจากเดิมเนี่ยอยู่ๆให้มันขึ้นมานะน่าจะเป็นได้นะครับ ขอบคุณไอติมจากคุณสิริอาราดานะครับฝันดีนอนให้สนุกแล้วกันนะครับลุกตื่นก็สนุกสนานขอให้ลุกตื่นมาเด้งเหมือนหมูเด้งแล้วกันนะขอบคุณพี่เหยาที่ส่งกุหลาบมานะครับช่วงนี้ทำ Lucid Dream อยู่หรือเปล่าไม่ค่อยทำแล้วครับข้อเสียอย่างอื่นมากกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอไหมครับไม่มีครับทุกอย่างที่เล่าเกี่ยวกับ Lucid Dream อยู่ในคลิป Lucid Dream หมดแล้วไม่มีอะไรที่นอกเหนือไปจากนั้นนะฮะอ่านแบบวิชาการถ้าอ่านผ่านจอแบบอีบุ๊กจะรู้สึกจำไม่ค่อยได้เลยอันนี้แสดงว่าเป็นคนรุ่นเก่าครับ ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ไม่มีปัญหานะเพราะเขาอ่านจากนั้นอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับมีวิธีในการจัดเก็บความรู้ที่หลากหลายหลายเรื่องอย่างไรบ้างทำให้มันมีความสัมพันธ์กันครับถ้าเราสามารถโยงความสัมพันธ์ของทุกๆเรื่องได้บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราเก็บมันไว้ได้นะก็เหมือนกับการที่เรารู้ทางจากบ้านเราไปพารากอนอย่างเงี้ยถ้าเรารู้แค่ทางเดียวอะต่อไปเดี๋ยวเราลืมทางหรือทางมันโดนระเบิดถล่มหรือน้ำท่วมเราไปไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ลืม แต่ถ้าเรามีหลายๆทางในการไปพารากอนเรารู้ทางนี้เราไปถนนเส้นนั้นก็ได้ขั้นทางด่วนตรงนี้ก็ได้มันก็ทำให้เราจำได้ว่าไปยังไงไปได้อยู่ดีนะครับคนเรียนสายสุขภาพแต่มีแฟนเป็นคนในวงการนี้เขาทำกันอย่างไรอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะรู้มาว่าหมอกับญาติคนไข้ก็เหมือนคนต้องห้ามว่าช่วงนั้นเป็นช่วงจิตใจของญาติกำลังอ่อนแอมันก็มีคนเป็นคู่กันอยู่ดีหมอคนไข้ก็มีคนแต่งงานกันนะ
นี่คุณเพียวก็ไม่เคยจำไกด์ไลน์เหมือนกันไกด์ไลน์เนี่ยจะเปิดอ่านก็ได้นะครับไม่ต้องจำเสมอไปนะครับภาษาอังกฤษทำไมเดี๋ยวนี้ยังจำเป็นในการสมัครงานเหรอครับในเมื่อปัญญาประดิษฐ์แปลให้เราได้หมดแล้วถ้าไม่ใช่ล่ามหรือเป็นบริษัทข้ามชาติก็ไม่จำเป็นหรือเปล่าครับผมว่าก็ยังจำเป็นอยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าสุดท้ายคนที่เขาพูดได้ทันทีกับการติดต่อกับคนต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันย่อมมีอิมแพกมากกว่าการที่จะใช้เอไอแปลบางทีใช้เอไอก็ต้องคุณก็ต้องรอมันแปลแล้วคุณก็เขียนออกมาก็ไม่เหมือนที่เราต้องการอีกต่างหากแล้วคุณจะไปรู้ได้ไงว่าสิ่งที่มันเขียนคือสิ่งที่เป็น mood and tone ที่คุณต้องการใช่ไหม สำหรับผมก็ยังมันจำเป็นอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดบริษัทของคุณเนี่ยคือบริษัทที่ชาติหน้าจะไม่มีทางกระจายไปต่างประเทศได้แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องสื่อสารอะไรกับฝรั่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะเช่นคุณอยากจะเป็นบริษัทผลิตขนมไทยเพื่อคนไทยไม่ขายฝรั่งเด็ดขาดถ้าฝรั่งจะมาซื้อต้องพูดภาษาไทยและอ่านภาษาไทยออกเท่านั้นอันเนี้ยคุณไม่ต้องรู้ภาษาอังกฤษครับไม่มีความจำเป็นแต่อย่างใดเลยอืมแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะเซิร์ชอินเทอร์เน็ตคุณเซิร์ชภาษาไทยเท่านั้น คุณไม่ใช้กูเกิลคุณจะเขียนกูเกิลต้องเขียนกอไก่สระอูเอกอสระอีไม่โทรลอลิงอ่าคุณไม่ต้องรู้ภาษาอังกฤษก็ได้ครับไม่มีความจำเป็นแต่ถ้าเกิดคุณจะเซิร์ช Google เป็นภาษาอังกฤษเช่นฮิปโปเงี้ยฮิปโปภาษาอังกฤษเขียนยังไงไม่รู้จักเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะอ่านหนังสือสอบจับหนังสือเรียนขึ้นมาทีไรง่วงทุกทีงั้นเราต้องไม่จับครับวางมันไว้กับโต๊ะแล้วยืนอ่านมือยกไว้หน่อยอ่านไม่ยกไม่จับจับปุ๊บโอหลับเลยแล้ววันไหนง่วงวันไหนที่นอนไม่หลับนะคุณเอาหนังสือมาวางข้างเตียงใช่ไหมแล้วหลับตาเอามือแปะหลับเลยก็ดีออกจับหนังสือปุ๊บหลับเลยนี่น่าอิจฉานะสำหรับคนที่ไม่หลับเนี่ยน่าจะไปเป็นยานอนหลับให้เขานะแทนที่ไม่ต้องไปกินพวกเบนโซไดอะเซปินลอราซิแปม ริโวทริลอะไรไม่ต้องไปกินเลยหนูเอาไปเนี่ยหนังสือเรียนของเรานะขลังมากเลยนะจับปุ๊บหลับปั๊บเลยเอาไปให้เลยเอาไปเฮ้ยเพื่อนไม่ต้องละยานอนหลับเอาไปโยนทิ้งไปเผาทิ้งเลยนี่เล่มเดียวจับปุ๊บหลับปั๊บดีจะตายจดบันทึกวันที่เกิดความกังวลมันช่วยได้จริงไหมครับกังวลกับชีวิตมันเขียนเรื่องที่กังวลออกมาทั้งหมดเขียนมันออกมาให้หมดนั่นแหละมันจำได้มันจะดีมันจะช่วยให้เราวิเคราะห์สถานการณ์ได้ดีนะครับ ก็ช่วยได้ทำยังไงจะรู้ว่าตัวเองอยากจะเรียนคณะอะไรดีที่สุดคือดูคนที่จบคณะนั้นไปแล้วว่าเขาไปทำอะไรแล้วเราชอบหรือเปล่าอืมเราอยากจะมีชีวิตแบบนั้นไหมถ้าเราอยากจะมีนั่นแหละเราน่าจะสงสัยว่าเราชอบคณะพวกนั้นแหละแต่ถ้ายังไม่แน่ใจเนี่ยนะก็แนะนำว่าเดี๋ยวนี้มันมีงาน Open House ของคณะต่างๆมากมายคุณก็ลองสมัครเข้าไปร่วมดูแล้วว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันนะครับ ทำไม ICD ขวดที่2ต้องจุ่มน้ำ2เซนขวดที่3ต้องจุ่มน้ำ10เซนที่มาของตัวเลขนี้คืออะไรไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ครับผมเอา9.9เซนก็ได้หรือ8เซนก็ได้6เซนก็ยังได้เลยคือมันทำยังไงก็ได้ให้ว่าลมเนี่ยมันไม่ไหลย้อนกลับอะครับการที่ลมจะไม่ไหลย้อนกลับคุณต้องเอามันวางไว้ใต้น้ำเนี่ยแหละแต่นี่ยังแบบโบราณอยู่นะที่อเมริกาไม่มีการทำ ICD แบบนั้นนะมันเป็นกล่อง1กล่อง1กล่องเองใส่ได้ทุกอย่างมีทั้งเลือดทั้งน้ำทั้งทุกอย่างลงไปในกล่อง1กล่องเลย ไม่ต้องมาต่อ3อันแล้วนะฮะ16ชั่วโมงช่วงนั้นจัดเวลาตารางยังไงบ้างก็ถ้าวันไหนที่ไม่ได้มีตรวจคนไข้ก็อ่านเลยตั้งแต่ตื่นมาปุ๊บกินข้าวไม่กินข้าวแปรงฟันก่อนแปรงฟันกินข้าวและอ่านตั้งแต่ตอนกินข้าวคืออ่านไปด้วยกินไปด้วยเลยพอเสร็จปุ๊บก็จะไปนั่งที่แมคโดนัลด์นะตรงพระพรหมซึ่งตอนนี้ก็ทุบทิ้งไปแล้วนะไม่ทุบพระพรหมนะทุบแมคโดนัลด์ทิ้งไปแล้วสาขาแรกของประเทศไทยหายไปแล้วเสียดายมากเลยก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็บอกพ่อมารับเที่ยงคืนหรือว่าดึกกว่านั้นก็ได้หรือไม่ต้องมารับเลยก็ได้เพราะว่ายังไงแล้วมันก็ไม่ปิดอะไอ้แม็กเนี่ยมันเปิด24ชั่วโมงกลับกี่โมงก็ได้แล้วผมก็จะทำแบบนั้นอะไปเรื่อยๆระหว่างวันตอนไหนเบื่อก็ไปเดินเล่นสักพักก็อ่านที่เดิมอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนเรียนเพื่อนมาลอกกันบ้านคณิตเพราะไม่เข้าใจแล้วกลัวทำผิดโตมามีหลานๆก็กลัวกันบ้านผิดเลยให้ตรวจให้มา
คิดอีกทีทำการบ้านผิดเรื่องปกติทำถูกหมดก็ไม่เรียนแล้วไม่ต้องต้องเป็นครูแล้วจริงนะแต่พอเราทำผิดเราก็กลัวโดนครูด่าไงคือประเทศไทยอะมันเป็นประเทศที่ชอบล้ออะคือทำอะไรผิดนิดหน่อยโดนล้อเนาะอะไรนั่นก็ไม่ได้ผิดก็แบบเฮ้ยตั้งใจเรียนหรือเปล่าเนี่ยหรือบางทีทำถูกนะก็ยังโดนล้อได้อีกคืออะไรรู้เปล่าสมมุติว่าคุณไปพูดภาษาอังกฤษแล้วคุณพูดชัดๆเนี่ย Welcome to Thailand ก็แดะเขาต้องไปพูด Welcome to Thailand เออมันทำถูกแล้วยังมาล้อเขาอีกนะหัวเราะเขาจังเลยเนี่ยประเทศไทยมันประหลาดอย่างหนึ่งนะเราไม่ควรจะมีแบบนั้นเลยนะอืมอย่างวันก่อนที่ผมไลฟ์คู่กับเพื่อนผมอะชื่อครูจอยอะเขาก็บอกเลยว่าภาษาอังกฤษคุณไม่จำเป็นต้องสำเนียงแบบ accent เป๊ะขนาดนั้นคุณจะเป๊ะได้มันก็ดีนะแต่ถ้าไม่เป๊ะเนี่ยคุณพูดให้ฝรั่งเขารู้เรื่องคุณสื่อสารกับเขาได้จบแล้วนะสเตรสตรงไหนพยางค์ไหนก็เรียนรู้แค่นั้นเขาจะได้ฟังคุณรู้เรื่องก็ดีแล้วนะครับ เรียนเกี่ยวกับสายงานในอนาคตระหว่างเรียนเขาจะมีการไปฝึกงานประมาณนั้นดีเลยซึ่งของหมอเนี่ยจะแตกต่างจากสายอื่นเพราะว่ามันมีการฝึกงานตลอดเวลาที่เราเรียนอยู่นี่แหละนะครับเรียนปุ๊บมันก็ต้องใช้เลยใช้กับคนไข้จริงอันนั้นก็คือการฝึกงานระหว่างเรียนมันก็จะเหมือนนำคณะอื่นไปเยอะนะเคยดูข้อสอบเลข2อวนนี่ยากมากๆเลยตัวพ่อขนาดไหนก็ทำไม่ทัน30ข้อนี่ทำได้สัก10ข้อขึ้นไปนี่ก็รอบที่1ขนาดที่1ยังห่างจากคะแนนเต็มพอสมควรนี่ก็คือเวลาที่คนที่เขาสอบยากๆพวกนั้นจริงๆอะมันต้องเรียนเกินระดับไปไกลมากเลยอะนะครับอย่างเพื่อนผมเนี่ยที่แบบเลขไปสอบแล้วแบบเก่งๆเนี่ยมันก็เรียนเกินระดับมันไปเยอะแต่ว่าต่อให้คุณเรียนเกินระดับไปเยอะนะถ้าไม่ใช่อัจฉริยะหรือไม่ได้แบบชอบมันจริงๆอะมันยังไงก็มีปัญหามันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพราะว่าผมเคยเจอคนที่เก่งเลขของจริงมาแล้วเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นชาวยิวคือเก่งชิบหายเก่งเลขแบบนี่มันอัจฉริยะสุดยอดมากอะแล้วมันได้โอลิมปิกเลขเหรียญทอง3ปีซ้อนเลยเก่งแบบโอ้โฮโหดสลัดมากเก่งแบบผมไม่รู้จะเก่งยังไงแล้วนะเจ๋งมากอะแล้วก็เวลาคิดว่าเนี่ยถ้ามันเอาไปทำข้อสอบพวกนี้มันแบบทำได้สบายๆอะเออแต่มีคนเป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้ามีเพื่อนมาขอลอกการบ้านจะให้ลอกหรือเปล่า ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่อยากให้ลอกเพราะว่าน่ารำคาญอยากทำก็ทำเองเราขี้เหนียวนะครับแต่ถ้าสมัยนี้อยากจะเอาไปลอกตามสบายแต่ว่าอย่าให้ครูมาด่าเรานะถ้าครูด่าเราไปรับหน้าแทนด้วยนะบอกว่าขโมยเราไปลอกหรืออะไรก็ได้นะครับขอบคุณคุณ Konnichiwa นะครับฟังไลฟ์เรื่อง Green Keyboard ดีมากนะเพราะว่าไลฟ์เรื่อง Green Keyboard เราวิเคราะห์เลยว่าทำไมเราต้องมีเกรียนอยู่ในโลกใบนี้ด้วยมันเกิดมาได้ไงนะ ระยะเวลาใกล้สอบกระชั้นชิดมากๆแนะนำให้ทำโจทย์หรืออ่านมากกว่ากันให้ทำโจทย์ก่อนครับทำโจทย์แล้วติดตรงไหนที่มันเป็นคำถามใช่ไหมย้อนกลับไปอ่านตรงนั้นเฉพาะที่มันตรงกับโจทย์เราเท่านั้นนะไม่ต้องอ่านทั้งเรื่องนะอ่านที่มันตรงกับโจทย์ทำแบบเนี้ยมันจะเร็วกว่าเยอะนะมะเร็งไตลามมาที่ตับคือระยะ4เลยใช่ไหมครับใช่ครับ อันเนี้ยต้องปรึกษาคุณหมอโรคไตนะแล้วก็โรคมะเร็งด้วยคือมะเร็งไตเนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถึงแม้ว่ามันจะลุกลามออกไปนอกไตแล้วเนี่ยการไปตัดไตออกเนี่ยหรือตัดก้อนมะเร็งต้นทางออกเนี่ยมันยังมีประโยชน์มากอยู่ในการทำให้ตัวโรคโดยรวมมันดีขึ้นนะครับแล้วถ้าผ่าออกไปได้นะดีนะครับมันจะมียาสำหรับกรณีพวกเนี้ยผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าใช้ตัวไหนนะ อืมต้องไปถามหมอโรคไตดูนะครับเขาจะรู้เหมือนกันว่ามันจะมียาที่เขาใช้ในการรักษาเป็นคล้ายๆเคมีบำบัดของโรคไตโดยเฉพาะนะครับเคยหาความรู้ทุกวันวันละอย่างน้อย1เรื่องยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยก็อย่างเมื่อวานเนี่ยหาความรู้เรื่องหมูเด้งว่าหมูเด้งเนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงกี่ขวบแล้วนะพ่อแม่อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยทำไมมันถึงดังนะครับอย่างตอนนี้ก็คือเป็นไงล่ะหมีเนยอาจจะแค้นก็ได้นะหมูเด้งมากลบกระแสหมีเนยหายไปหมดเลย
ตอนแรกหมีเนยโอ้โฮดังทั่วประเทศไทยไปต่างประเทศก็มีคนอยากจะมาถ่ายรูปด้วยผู้ใหญ่ก็อยากจะมาเป็นแฟนคลับนะครับหมีเนยตอนนี้เป็นไงทุกคนหมูเด้งหมดเลยเงียบไปเลยเนาะแปลกดีอืมนี่แหละยกตัวอย่างให้ฟังแล้ว1เรื่องนะครับอยากอ่านวิจัยให้เก่งต้องฝึกยังไงเอ่อ มันต้องฝึกคิดตามงานวิจัยก่อนนะครับเวลาคุณอ่านงานวิจัยคุณต้องเข้าใจว่าเราเขาทำงานวิจัยเนี่ยทำยังไงแล้วมีเหตุผลอะไรที่เขาทำแบบนั้นทำแบบนี้บ่อยๆอะคือสำหรับผมอ่านตอนแรกอ่านบทคัดย่อก่อนมันน่าสนใจใช่ไหมจะอ่านเรื่องนี้แน่ๆแล้วไปดู methodology ก่อนว่าไอ้ที่เขาทำงานวิจัยเนี่ยเขาทำยังไงกันแน่แบ่งเป็นกี่กลุ่มใช้ยาอะไรยาตัวนี้มันมาจากไหนไอ้พวกเนี้ยอ่านให้ละเอียดอ่านให้รู้เรื่องเข้าใจว่าเหมือนเป็นคนทำเองอะ เพราะว่าถ้าคุณอ่านเข้าใจคุณจะรู้เลยว่างานวิจัยชิ้นเนี้ยมีช่องโหว่ตรงไหนบ้างทำถูกไม่ถูกมีปัญหาอะไรไหมพออ่านตรงนี้เสร็จเราก็ไปดูผลดูพวกตารางพวกกราฟต่างๆว่ามันว่าไงบ้างแล้วเราตีความด้วยตัวเองทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ไปเปรียบเทียบกับช่วง discussion ว่ามันตรงของเขาไหมหรือเรามีอะไรมากกว่าที่ของเขาทำอย่างนี้เรื่อยๆมันก็จะเก่งขึ้นมาเองนะครับเคยได้ยินลักษณะคนอเมริกันสำเนียงเท็กซัสไหมเคยครับ คุณอามอยากมาเรียนที่อเมริกาเพราะว่าเคยมานั่งฟังเลกเชอร์ที่ Harvard ตอนมาเรียนคอร์ส TOEFL อืก็ดีนะครับข้าวเช้ามีความสำคัญไหมผมเคยทำคลิปไปแล้วครับบางคนก็ถ้าต้องคนที่ต้องใช้แรงเยอะๆเนี่ยสำคัญเพราะไม่งั้นก็ไม่มีแรงนะครับสุนทรภู่ท่านค่อนข้างเจ้าชู้บทกลอนแต่งจีบหญิงก็มีภรรยาหลายคนอันนี้ผมก็แปลกใจเวลาผู้ชายมีภรรยาหลายคนแล้วบอกว่าเจ้าชู้มันดูแบบชุ่มฉ่ำกรุ่มกริ่มเนาะแต่พอผู้หญิงเนี่ยมีสามีหลายคนโดนด่าทันทีเลยว่าไม่เข้าใจว่าทำไมมันโลกมันควรจะเท่าเทียมกันได้แล้วอะมันจะแบบอะไรนักหนาเนี่ยนะทา Laura ธนินทุกวันไม่มีปัญหาอะไรนะครับให้เทสโทสเตอโรนเพื่อเล่นกล้ามใหญ่กล้ามสวยจู่ๆอยากเลิกไม่ปัดกล้ามย้วยมี side effect ไหมมีครับก็คือร่างกายคุณจะไม่สร้างเทสโทสเตอโรนแล้วไงคุณก็ต้องไปทำ post cycle therapy เพราะไม่อย่างนั้นเทสโทสเตอโรนคุณตกก็เตรียมตัวมีปัญหาต่างๆตามมาเยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับบางโรคชื่อแปลกดีเป็น Proctalgia fugax จำแม่นเลยนะเออถ้าใครไม่รู้จักโรคนี้ลองไปเซิร์ชดูคือ fugax เนี่ยมันถ้าเป็นนักเรียนแพทย์เขาได้เรียนคำแรกก็คือ amaurosis fugax amaurosis fugax คือการที่แบบตามันแบบภาพมันดับไปแวบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่อย่างเงี้ยพวกนี้ต้องระวังแล้วว่ามีเส้นเลือดมันโดนอุดตันหรือเปล่า proctalgia proct แปลว่าก้นแปลว่าตูดแปลว่ารูตูดนะ talgia algia แปลว่าเจ็บเจ็บตูดเป็นพักๆนี่โรคนี้นะ proctalgia fugax ชื่อแปลกนี่นั่นแหละแพทย์จุฬาเปิดรับรอบพอร์ตแล้วดีแล้วครับถ้าเขาเปิดรับเราก็ลุยเลยถ้าเราอยากจะเรียนนะครับคุณอนิตามีความคิดฝังหัวเป็นคนโง่มากจนตอนนี้ยังมีวิธีคิดแบบนี้พัฒนาตัวเองให้เก่งทีคุณลองมองดูไปก็ได้ว่าตอนนี้คุณเก่งกว่าคุณตอนสมัยก่อนแค่ไหนพัฒนามาไกลแล้วครับนะเราสามารถอยู่กับการพัฒนาแบบนี้ได้เรื่อยๆนี่แหละนะฮะอืม แล้วจริงๆต้องลองคิดว่าไอ้ที่เราบอกว่าเฮ้ยเราโง่เนี่ยเราคิดเองหรือมันเป็นเสียงคนอื่นกันแน่เพราะบางทีการคิดไปคิดมาเฮ้ยไอ้ที่เราโง่เนี่ยเป็นครูเขาบอกว่าเราโง่คนอื่นเขาบอกว่าเราโง่แต่จริงๆเราน่ะทำไมเราต้องไปฟังคนอื่นด้วยมันเราเนี่ยเป็นเจ้าของชีวิตเป็นเจ้าของร่างกายเป็นเจ้าของสมองของตัวเองเนาะเราจะด่าตัวเองทำไมอะ
เรามีศักยภาพทุกอย่างเลยนะสมองเราศักยภาพก็ดีมันทำให้เราโตมาเป็นคนจนปัจจุบันนี้ได้นะครับสมองเราเนี่ยมันไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะแยะเลยขอแค่คุณใช้มันเท่านั้นเองคุณก็จะเก่งขึ้นมาได้และแค่นี้แหละมันก็ทำให้คุณเก่งขึ้นได้แล้วคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องไปฟังเสียงนกเสียงกาเสียงตัวประหลาดอะไรข้างนอกนะหรือจะเป็นเสียงหมูเด้งหมีเนยอะไรที่บอกว่าคุณโง่ก็ไม่จำเป็นต้องไปฟังมันคุณฟังตัวคุณเองนั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันก็จะเก่งเองนะครับ เมืองไทยมีสอนโฮมิโอพาธีในมหาวิทยาลัยเลยไปกันใหญ่แล้วนะศาสตร์นี้สำหรับผมนะใช้ได้ไม่ได้อาจจะใช้ได้แค่ความสบายใจนะแต่ใช้ในการรักษาไม่ได้นะหนังสือออกเป็นหนังสือหรืออีบุ๊กน่าจะเป็นหนังสือมั้งอีบุ๊กนี่ผมบอกเขาว่าอนุญาตให้ทำได้แต่เขาจะทำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับชอบดูคลิปบีบสิวหัวช้างไม่ค่อยดูนะครับเวย์โปรตีนไม่เกี่ยวอะไรกับความสูงนะฮะ ร้านอาหารที่ขอนแก่นหมอมีเห็บทุกตัวเลยก็ต้องไปดูแลมันเนาะยานอนหลับที่ซื้อตามร้านขายทั่วไปไหมครับไม่มีครับมีแต่ยา Antihistamine ที่อาจจะกินแล้วง่วงเช่น CPM เป็นต้นนะครับสเตียรอยด์หรือทานสเตียรอยด์เพนิซิลลินในขณะให้ Rituximab อาทิตย์ที่2ได้หรือเปล่าจุดที่ขาขึ้นเยอะมากเวลาเกล็ดเลือด 8,000จะไปหาจุดก็ทานได้ครับ หนังสือที่ผมทำจะมีเล่าถึงเคสที่ให้การรักษาไหมมีบ้างนะครับทำคลิป Study with me 2ชั่วโมงอ่านไปเปิดคลิปมีกำลังอ่านเยอะแยะเลยไม่ได้ทำอะไรไว้นะเดี๋ยวต้องลองไปคิดดูก่อนคือเราซื้อหนังสือติวม456การไฟฟ้ามาดูอ่านไม่รู้เรื่องเลยก็ถ้าไม่เคยอ่านหนังสือเรื่องพวกนั้นมาก่อนเราก็อาจจะไม่ได้เนาะไม่มีสมาธิอ่านหนังสือเลยเลิกอ่านหนังสือที่ชอบเดิมหัวคิดแว็บไปเรื่อยๆก็เริ่มดีขึ้นโฟกัสได้มากขึ้นก็ถ้าเริ่มจากของที่เราชอบมันต้องดีกว่าอยู่แล้วเนาะ พ่อติดคุกตอนนี้เข้าโรงพยาบาลหมอบอกว่าปอดฉีกเป็นวัณโรคน้ำท่วมปอดมีเปอร์เซ็นต์ที่จะหายไหมมีครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันมากน้อยแค่ไหนผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันต้องสอบถามหมอที่เขาดูแลอยู่นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้สอบถามหมอว่าคุณแม่ทางบ้านค่าไต9มีอาการบวมน้ำไม่มีความอยากอาหารแนะนำว่าควรฟอกไตไม่งั้นจะเสียชีวิตเห็นด้วยครับ มันควรจะต้องถ้าเป็นขนาดนั้นผมว่าฟอกไตไปแล้วแหละนะเพราะว่าถ้าบวมน้ำมันก็แปลว่าตอนเนี้ยมันมาถึงสุดทางแล้วนะอย่างดีคุณทำยังไงก็ได้คุณอาจจะแบบยื้อไว้ได้อย่างให้ยาขับปัสสาวะแบบขนาดสูงเข้าเส้นไปเลยแล้วดูที่ว่ามันจะขับน้ำพวกนี้ออกมาได้หมดหรือเปล่าแต่มันก็ชั่วคราวครับเดี๋ยวมันก็จะแย่ลงกว่าเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะปรับยาขับปัสสาวะยังไงมันก็ไม่ไหวอยู่ดี สตาฟที่ชอบกินหัวเวลาตรวจคนไข้ทั่วไปก็มักจะเป็นคนที่พูดห้วนๆประมาณนั้นนะพอดีเข้ามาไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุยได้ปกติหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงครึ่งแม่ได้มี Heart Attack และเสียชีวิตในวันที่ฟอกเลยสอบถามว่าอาการนี้คือการของโรคไตหรือผลจากการฟอกไตอันนี้ไม่ใช่ผลจากการฟอกไตแน่นอน100%บอกได้เลยนะครับแสดงว่ามันต้องมีอย่างอื่นแล้วแหละคนที่มีโรคไตเรื้อรังเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจผิดปกติตั้งแต่แรกนะ อันนั้นแหละคือปัญหาแล้วมันจะมาเกิดตอนไหนก็ได้เลยนะถ้าบังเอิญโชคร้ายไปเกิดตอนที่ล้างไตอยู่อันนี้ก็แย่ได้เหมือนกันและส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเสียด้วยนะครับคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่โรคไตเรื้อรังอย่างเดียวในร่างกายหรอกมันอาจจะมีโรคอื่นปนส่วนจะรู้หรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางคนไม่มีอาการอะไรมาก่อนบางคนมันมีอาการเอาตอนนั้นนะครับก็เสียใจด้วยนะครับบางอย่างเราก็พยายามเต็มที่แล้วแต่มันก็เกิดเรื่องขึ้นมานะ อย่างกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นผมจะแนะนำให้ล้างไตตั้งแต่แรกเลยแรกสุดเลยอะเมื่อไหร่ที่แบบค่าไตมันเริ่มต่ำลงมา20อย่างเงี้ย20ปุ๊บ eGFR 20ผมมาบอกว่าเฮ้ยคุณต้องเตรียมแล้วแหละถ้าไม่งั้นมีปัญหาแน่นอนแล้วโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่แบบมีน้ำท่วมปอดเยอะๆเนี่ยมันเหมือนระเบิดมือเลยนะระเบิดเวลาเลยอะเพราะว่าในขณะที่น้ำท่วมปอดตัวบวมอยู่เนี่ย
หัวใจโรคของคุณนะจะกำเริบตอนไหนก็ได้เลยมันอาจจะไม่กำเริบนาทีนี้นาทีถัดไปอาจจะกำเริบตอนนี้คุยปกติอีก5นาทีอาจจะไม่ปกติแล้วก็ได้มันรอเวลาเลยดังนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งผมจะรีบให้คนไข้ล้างไตตั้งแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเพราะผมรู้ว่าเมื่อไหร่มีการกระตุ้นร่างกายขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็โรคที่มันซ่อนอยู่ในร่างกายมันอาจจะออกมานะครับ ChatGPT ใช้จัดตารางอ่านหนังสือได้ด้วยใช่มันใช้ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละครับเนาะสอบเข้าม1ถามเรื่องยากมากก็มีปัญหาแบบนั้นเหมือนกันนะคุณจีจี้ถามไบโอตินช่วยเรื่องเล็บกับผมร่วงได้หรือเปล่าอ่ได้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขาดไบโอตินแต่ถ้าไม่ขาดกินเข้าไปมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะครับเคยทำคลิปเกี่ยวกับการเรียนเปียโนตัวเองหรือเปล่าอยากทราบว่าฝึกยังไงมีอยู่ใน Member ครับผมเคยทำคลิปอันหนึ่งเรื่องของการตีความเพลงเปียโนที่ผมเล่นนะก็ประมาณนั้น คุณอโลฮาบอกว่าผมพูดไทยชัดเจนเวลาพูดอังกฤษชัดเจนพูดอังกฤษไม่ไทยคำอังกฤษครับผมก็ไม่ชอบเหมือนกันทำไมรู้ไหมผมรำคาญสมัยตอนผมอยู่ประเทศไทยเนี่ยมันจะชอบมีคนที่อยู่ต่างประเทศหรือมาจากต่างประเทศแล้วก็มานั่งข้างๆแล้วก็ไทยคำอังกฤษบ้างนี่ยูรู้ไหมฉันเนี่ยนะไปจบ Harvard มานะบาทตัวอะไรวะเนี่ยแล้วให้มันพูดภาษาอังกฤษทั้งรุ่นก็พูดไม่ได้พูดไทยก็ไม่ชัดอังกฤษก็ไม่ชัดตัวอะไรเนี่ยนะ คือแบบเราก็ไม่ชอบนะเราก็ไม่อยากจะเป็นคนแบบนั้นเนาะเพราะเราจบมาแล้วเราก็ไม่เอาพูดให้มันชัดสักภาษาหนึ่งดีกว่าเนาะเรียนภาษาอังกฤษในโรงเรียนจำเป็นต้องใช้ครูต่างชาติสอนไหมเออถ้าถามผมนะควรจะเป็นครูต่างชาติที่พูดภาษาไทยได้อันเนี้ยดีที่สุดเลยถึงแม้จะพูดภาษาไทยไม่ชัดแต่พูดได้ดีที่สุดเพราะว่าเขาจะได้รู้เวลาที่เราสื่อสารกับเขาเพราะบางทีคุณครูต่างชาติที่พูดภาษาไทยไม่ได้เลยสักนิดเดียวน่ะเราไม่เคยเรียนมาก่อนเราฟังเขาไม่รู้เรื่องนะ มันพูดอะไรของมันวะเนี่ยไม่เข้าใจใช่ไหมแต่ถ้าเขาพูดภาษาไทยได้บ้างบางทีช่วงที่เราฟังเขาไม่รู้เรางงเงี้ยเขายังแบบเป็นภาษาไทยให้เราฟังได้นะแล้วเราจะได้สำเนียงของเจ้าของภาษาด้วยแต่ถ้าเป็นคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษได้เป็นครูมาสอนก็เราได้สำเนียงเขาอะนั้นแล้วบางทีเขาจะเน้นแบบ grammar คำศัพท์อะไรก็ไม่รู้ซึ่งแบบเราก็ไม่อยากเรียนถ้าถามผมนะอืมแต่มันก็มีครูไทยที่แบบพัฒนาตัวเองให้สามารถสอนแล้วเราชอบได้เหมือนกันนะครับ อวบังคับให้นสที่ไทยปตรีทุกคนต้องจบ IELTS 5.5น่าจะราวๆ TOEFL เก่าๆ500ส่วนตัวคิดว่าเป็นไปไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้สิครับเพราะว่าผมไม่ได้สอบทั้ง2อย่างไม่ได้สอบ TOEFL ไม่ได้สอบ IELTS แล้วไม่รู้ว่าคะแนนพวกนี้มันคือถือว่าเยอะหรือว่าน้อยหรือยังไงแต่เท่าที่คุณอามเล่ามาคงจะสูงพอสมควรนะให้ผมไปสอบคงจะไม่ผ่านเราเราไม่เคยสอบเรื่องพวกนี้โชคดีที่ผมไม่ต้องสอบอะไร TOEFL IELTS เลยนะ ทำไมเด็กพิเศษบางคนถึงฉลาดจังเลยเพื่อนหนูเวลาเรียนอยู่ไม่นิ่งแต่สอบได้เกรด4ทุกวิชาเขาไปอ่านที่บ้านครับคนพวกนี้หมูเด้งทั้งทั่วโลกประมาณนั้นเลยทางบ้านพาแม่ไปฟอกไตทางคุณหมอที่อเมริกาแจ้งว่าอะไรเนี่ยมีน้ำท่วมปอดแต่ต้องเจาะน้ำออกมาก่อนใช้เวลา1 คืนแล้วถึงทำการฟอกไตพาร์ท 2ที่หายไป จริงๆมันควรฟอกไตก่อนนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเหนื่อยแค่ไหนคือโดยทั่วไปน้ำท่วมปอดเนี่ยก็น้ำนั่นก็มาจากการที่ไตมันขับออกไม่ได้อะถ้าดีที่สุดคือฟอกไตเดี๋ยวนั้นนะครับผมก็เคยมีเคสอย่างนี้มาที่ไอซียูแล้วก็ต้องไปแทงเส้นแล้วก็ฟอกไตวันนั้นเลยคืนนั้นเลยนะครับไม่งั้นถ้าเอาน้ำออกมาไม่ทันหัวใจทำงานหนักมากๆมันจะแบบหยุดเต้นแล้วถ้าเกิดว่าคนไหนหัวใจวายจากการที่น้ำท่วมแล้วหัวใจหยุดเต้นนะอันนั้นจบเลยจากประสบการณ์นะไม่มีใครปั๊มขึ้นสักคน ไม่มีไม่มีเลยนะเพราะว่ามันเหมือนกับหนังยางอะมันดึงมาจนตึงที่สุดแล้วอะตึงอีกนิดนึงจะขาดแล้วพอมันขาดปุ๊บมันไปเลยหายไปแล้วอะมันก็แก้ไม่ได้นะครับนี่ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับแต่ว่ามันบางอย่างมันเป็นสุดวิสัยที่มันสุดจริงๆถ้าเราทำอะไรไม่ได้นะครับเล่นเวทจากอาการเล่นเวทแล้วปวดไม่มีแรงอ่านหนังสือ
ทานอะไรก่อนหนังสือครับทานยาแก้ปวดสิครับคิดยังไงกับการทำงานบ้านเท่าเทียมกันระหว่างผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่บ้านนั้นมันจะจัดการกันยังไงอะครับคุณกรอกฟิลอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะบอกว่ามีก้อนหนืดในจมูกลึก3 เดือนก้อนหนืดในจมูกลึก3 เซนเปล่าหรือก้อนหนืดในจมูกลึก3 เดือนรู้สึกทั้งวันรู้สึกผูอื้อปวดต่อมน้ำเหลืองขี้มูกหนืดอาการเบาลงล่าสุดเลือดติดจมูกออกจามหมอไม่ส่องกล้องให้อีกคนหนึ่งทางคลินิกไม่มีเครื่องมือบอกให้ตรวจกับคนนั้นมีหมอ2 คนทำยังไงดี อืถ้าฟังอย่างนี้แล้วน่าจะเป็นไซนัสอักเสบแบบเยอะหน่อยนะครับก็ถ้าอยากจะให้เขาส่องกล้องก็แน่นอนว่าอาจจะต้องไปที่คลินิกของหมอหูคอจมูกโดยตรงเพราะว่าหมอหูคอจมูกเขาต้องมีที่ส่องอยู่แล้วแหละไม่มีที่ไหนไม่มีนะอืมแล้วก็ระหว่างนี้ที่ทำได้เนี่ยคือการส่วนล้างไซนัสมันก็จะมีน้ำเกลือที่สะอาดสเตอไรล์นะครับขายที่ร้านขายยาแล้วก็มีไซริงตัวหนึ่งเอาไว้ล้างจมูกล้างเอาไว้ขี้มูกพวกนั้นออกมาให้เกลี้ยงอ่ะ อันเนี้ยในช่วงเวลานี้ควรจะต้องทำเพราะว่าการที่มีขี้มูกสะสมอยู่มันจะทำให้เกิดการติดเชื้อแล้วก็มีอาการทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้ามันยังมีการอักเสบอยู่มีการติดเชื้อก็ต้องกินยาฆ่าเชื้อระหว่างนี้กินยาฆ่าเชื้อเฉยๆมันก็จะไม่ได้ประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าเชื้อมันจะไม่สามารถเข้าไปถึงหนองตรงกลางได้เราต้องล้างมันออกมาก่อนการล้างเอาหนองพวกนี้ออกแล้วก็กินยาฆ่าเชื้อหรือพ่นยาเนี่ยจะได้ผลสูงกว่าเยอะนะครับดังนั้นอันนี้ต้องทำแบบนั้นนะอืม ลูกสาวชอบฟังมากเลยก็ฝากสวัสดีลูกสาวด้วยนะครับไม่รู้ว่ากี่ขวบแล้วนะพีเอแมทก็ไปทำงานคอสมิกซูเปอร์ซีซูเปอร์คอมนิวเคลียร์เมดิคอลบริษัทต่างๆรับเช่น SpaceX โอ้ใช่ฮะโควิดปัจจุบันอันตรายหรือเปล่าใกล้ชิดกับคนร่วมงานโควิดจะมีโอกาสติดไหมเหมือนเดิมครับอันตรายเท่าเดิมอยู่ใกล้ก็ติดได้เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ติดกันแล้วนะมันติดเหมือนเดิมยังมีคนตายจากโควิดเหมือนเดิมยังมีคนป่วยหนักเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับ ระหว่างวันก็ไม่ได้ดูโทรศัพท์ไม่ง่วงแต่พอทำงานหน้าคอมแล้วง่วงทุกทีทำยังไงดีพวกนี้บางทีตาแห้งนะตาแห้งแล้วมันง่วงคุณอามลองหาอะไรมาหยอดตาแล้วก็หาที่อุ่นๆแปะตาดูอาจจะช่วยได้ก็ได้มิลทิสเตลไม่ได้บำรุงตับครับปัจจุบันในทางการแพทย์ไม่ได้ใช้ครับอาจจะมีใช้ในกรณีที่อ่าไทลีนอลเป็นพิษในตับแล้วเราหายาบางตัวไม่ได้จริงๆก็อาจจะเอานี่มาลองใช้เพราะมันเหมือนเป็นวิธีสุดท้ายที่จะทดลองแต่ผลมันไม่ค่อยดีเท่ากับยาตัวอื่นนะฮะ ลูกเรียนแพทย์กำลังอยู่ปี5อยากเรียนต่อเฉพาะทางด้าน ER แต่ญาติๆไม่เห็นด้วยคิดว่าไม่ก้าวหน้ามีคำแนะนำมีความเห็นอย่างไรบ้างให้คิดทำตามลูกเสมอครับเราไม่ใช่ลูกเราหวังดีแต่มันไม่ใช่ลูกเราไม่ใช่ความต้องการของลูกนะลูกเขาอยากจะทำอะไรมันมีทางไปเสมอนะครับอืมถ้าถามผมนะผมจะไม่เห็นด้วยกับญาติผมจะเห็นด้วยกับลูกเขาอยากเรียนอะไรให้เขาเรียนไปนะครับเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะให้ลูกเรียนแบบทางที่ก้าวหน้าคุณไปเรียนเองดีกว่าญาติไปเรียนเองดีกว่านะ อยากจะให้ลูกเป็นหมอผ่าตัดหัวใจแต่ลูกเขาไม่อยากเป็นอยากเรียนใช่ไหมเรียนเองเลยแล้วเดี๋ยวนี้หมอเรียนตอนอายุเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมจบเมืองไทยไม่ได้คุณไปเรียนต่างประเทศสิเรียนจบมาคนเรียนหมออายุ45ปีมันยังมีเลยนะคุณอยากเรียนเป็นหมอผ่าตัดหัวใจเรียนเลย45ปีมาเรียนอเมริกาจบมาตอนอายุ50ใช่ไหมแล้วก็ไปเรียนต่ออีกสัก10 ปีอายุ60พอดีคุณก็ผ่าตัดหัวใจตอนอายุ60ก็เราเอาตามสบายเลยนะฮะ ถ้าถามผมนะผมแนะนำว่าต้องทำตามคนที่เขาจะเรียนครับไม่ฉะนั้นเนี่ยมีปัญหามากมายเช่นถ้าเขาไม่ชอบเขาทำไปสักพักเขาอาจจะเครียดเขาอาจจะไม่ไหวเขาอาจจะลาออกเขาอาจจะไปทำอย่างอื่นเขาอาจจะรู้สึก fail รู้สึกซึมเศร้าไม่ได้นะฮะชีวิตเขาต้องกำหนดเองแพทย์ที่เก่งคอมพิวเตอร์ไปด้วยที่เมืองนอกมีเยอะไหมครับเยอะครับแพทย์เหล่านี้ทำหน้าที่อะไรในโรงพยาบาลก็เหมือนหมอทั่วไปเนี่ยแหละครับ ชะลอให้เราเตี้ยช้าลงในอายุเยอะไหมที่เตี้ยช้าลงมันก็คือคุณต้องทำให้กระดูกมันแข็งแรงก็ต้องไปตรวจให้กระดูกมวลมันดีอยู่ตลอดเวลานะครับชื่นชมมากช่วงโควิดตามดูยูทูบตลอดก็ขอบคุณนะครับคุณกีวีนะเป็นเบาหวานกินแอปเปิลไซเดอร์วินิการดีจริงหรือเปล่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับแต่อยากจะกินก็ได้นะฮะอันนี้ตามสะดวกเลยความคิดสร้างสรรค์ฝึกได้หรือเปล่าให้มีไอเดียออกแบบบางคนออกมาดีมากไม่รู้เขาจินตนาการภาพแบบนั้นออกมาได้ยังไง
ก็ต้องเป็นคนคิดนอกกรอบครับไอเดียของเราเนี่ยคือเป็นการไม่กำหนดกรอบชีวิตของตัวเองไว้คนไหนที่แบบต้องทำทุกอย่างอยู่ในกรอบต้องเป๊ะต้องแบบนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้กลัวคนอื่นเขาว่ากลัวเขาจะว่ายังไงถ้าเราทำแบบนี้ออกมาเขาจะบอกว่าของเราไม่ดีหรือเปล่าคนพวกเนี้ยจะไม่มีความคิดสร้างสรรค์เพราะมันกำหนดกรอบของเราเองความคิดสร้างสรรค์หมายความว่าเป็นการคิดที่ออกนอกกรอบนะครับมันฝึกได้คุณต้องแบบกล้าที่จะทำลายกรอบทิ้งนะ Vasomotor rhinitis กิน CPM ดีกว่า second gen antihistamine ใช่ไหมครับใช่ครับแต่ถ้าถามผมนะคุณไปหาไอปาโทรเปียมาพ่นจมูกจะดีผลมากกว่านะครับไม่ง่วงด้วยยืนทำงานไม่ได้มีข้อจำกัดอีกอย่างถ้าไม่ได้นั่งความสามารถในการประมวลงั้นก็แปะตาครับน้ำแข็งไงน้ำแข็งกินก็ช่วยแล้วก็แปะตาด้วยความร้อนนานๆทีเตรียมตัวสอบก่อนไปเป็น Clinical Fellow Cardiac Imaging ยังไงดีอันนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกันเพราะผมก็ไม่เชี่ยวชาญทางด้าน Cardiac Imaging พวกนี้เลยนะครับแล้วผมก็ไม่รู้เขาสอบอะไรกันยังไงอืม แต่เตรียมตัวก่อนไว้เป็น Cardiac Fellow Imaging อืมมันคงต้องแสดงถึงความอยากรู้พอสมควรเนาะถ้าเป็นผมเนี่ยก็จะไปหาอาจารย์ที่เขาทำด้านเนี้ยแล้วขอไป elective กับเขานะครับขอไปอยู่ด้วยทั้งวันเลยดูว่าเขาทำอะไรกันนะดูไปเรียนรู้นะขอแบบไปอยู่เฉยๆก็ได้นะบางทีถ้าเราอยากเป็น Cardiac Fellow ที่ประเทศไทยแล้วก็ดูเรื่องเนี้ยก็ขอไปแปะอยู่กับอาจารย์นะอย่างที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีนี่เหมือนกัน Cardiac Fellow Imaging ซึ่งเขาจะขอไปนั่งกับคนที่เขาทำด้านนี้โดยเฉพาะอยู่กันทั้งวันเลยอ่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วตรงไหนไม่เข้าใจก็เลยเปิดหนังสืออ่านเวลาไปเจออาจารย์ทีก็เอามาพูดให้ฟังว่าเฮ้ยที่เราไปอ่านมาเนี่ยเป็นแบบนี้ที่อาจารย์เห็นอยู่ใช่อย่างนี้หรือเปล่าครับอะไรเงี้ยนะถ้าถามผมวิธีนี้น่าจะดีที่สุดเพราะมันเป็นการเรียนรู้จากเคสจริงแล้วทำให้อาจารย์เขาเห็นว่าเราเป็นคนที่มุ่งมั่นอยากจะเรียนทางนี้จริงๆเขาก็จะชอบเรานะครับอ่านหนังสืออย่างไรให้สนุกและไม่ง่วงอันนี้พูดไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะฮะว่าทำยังไงได้นะสอบออสกี้ครั้งแรกฐานแรกหล่นมากโอ้ผมก็หล่นเหมือนกันออสกี้มันหล่นทุกคนนั่นแหละครับไม่หล่นเนี่ยประหลาดละซิ่วไปเรียนยังไงให้ได้ผลเรียนปีมหนึ่งแห่งที่รัฐก็แทบไม่มีเวลางานเยอะมากสอบเยอะมากตัดตารางเพื่อไปซิ่วยังไงดีอืมผมว่าคุณต้องชอบมันก่อนนะต้องชอบมันก่อนจริงๆแล้วก็เวลาเนี่ยก็ต้องแบ่งเวลาเลยเช่นตอนเย็นคุณกลับมาอาบน้ำออกกำลังกายเสร็จทุกอย่าง1 ชั่วโมงอ่านหนังสือที่จะไปสอบในสิ่งที่ต้องการจะเรียนนะครับยาหยอดหู Vsop ไม่รู้จักครับในนั้นมันมีอะไรอยู่บ้างต้องบอกชื่อยาสามัญมานะครับถึงจะตอบได้นี่ไงคุณ Ordinary Girl ก็บอกเรื่องของ Hippocrates มาเนาะดีนิยายเจอคำที่แปลไม่ออกจะเดาเองหรือเปิดหาศัพท์เดาครับส่วนใหญ่มันไม่ต้องรู้ทุกคำก็ได้คุณมองข้ามไปก็ได้นะเจอคนที่อังกฤษคำไทยคำแล้วจะนึกถึงผมจำได้ผมไม่ชอบผมก็ไม่ชอบจริงนะน้าเพิ่งเสียก็อาจจะเป็นหัวใจวายหรือ stroke ตอนทำ CPAP ทำไมถึงมีเลือดออกทางปากและจมูก อืมถ้ามีเลือดออกทางปากผมไม่รู้เหมือนกันในกรณีเนี้ยคอนเท็กซ์คืออะไรมีท่อช่วยหายใจอยู่ในนั้นหรือเปล่าถ้ามีมันก็อาจจะเป็นการที่มีการบาดเจ็บจากท่อช่วยหายใจกัดปากกัดอะไรก็เลือดออกได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่แล้วเราก็มีน้ำออกมาเยอะๆที่มีเลือดปนเนี่ยพวกเนี้ยมักจะมีภาวะที่ร่างกายมันแย่ที่สุดแล้วคือเกิดการที่ร่างกายเริ่มมีปัญหาในด้านการแข็งตัวของเลือดมันก็จะออกมาตามที่ต่างๆได้นะครับ ไม่ไม่ตอบคำถามหนูทำไมผมต้องตอบคำถามหนูเนี่ยผมตอบคำถามคนเนาะวิชาฟิสิกส์นี่ใช้ตอนไหนบ้างของการทำงานหมอไม่ได้ใช้ครับเคมีชีวะนี่รู้ว่าจำเป็นวิชาฟิสิกส์ไม่ได้ใช้ตอนทำงานเลยครับครูโรซี่กับครูอดัมเลยนะครับครูโรซี่เป็นคนอังกฤษครูอดัมเป็นคนอเมริกันครูอดัมนี่เขากลับอเมริกันมาแล้วนี่ไปรับช่วงต่อของพ่อเขาเนาะบ้านรวยมากนะครูอดัมเนี่ยบ้านใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยเขาทำอะไรไหม real estate หรือทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ละ ทายคำอังกฤษคำมี2ประเภท1คือกระแดะ2คือคิดคำไทยไม่ออกจริงก็มีแบบนั้นเหมือนกันนะ
เกี่ยวกับโรคไตทำให้เกิดภาวะหัวใจหรือโรคอื่นที่แฝงอยู่ตามมานึกถึงพี่สาวที่เสียชีวิตด้วยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดทั้งที่ไม่มีประวัติหัวใจแต่เป็นโรคไตตอนเด็ก7 ขวบรักษาหายแล้วอันนั้นไม่เกี่ยวนะถ้ามันรักษาหายแล้วไตกลับมาเป็นปกติแล้วนี่ต้องมีอย่างอื่นปนบางคนก็มีโรคไตโดยมีโรคหัวใจโดยที่ตัวเองไม่ทราบก็ได้นะครับเพิ่งดูคลิป Stem Cell จบเป็นไงล่ะ IELTS กับ TOEFL 500น่าจะราวๆสอบ Entrance สมัยก่อนได้สัก60อังกฤษ60เหรอถ้าเทียบแบบTOEFL 500 IELTS 5.5คือคะแนนอังกฤษ60เต็ม100เนี่ยผมถือว่าธรรมดามากนะถือว่าธรรมดาเพราะว่าตอนผมแต่มาเทียบกับเราไม่ได้เนาะเรามีวิธีที่เรียนแตกต่างจากคนอื่นเขาไปแล้วจริงๆ Entrance ของประเทศไทยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นสมัยผมนะสมัยนี้อาจจะยากมากแล้วก็ได้ตอนนั้นผมได้อังกฤษเท่าไหร่ไม่รู้98 99เต็ม100อะไม่น่าเชื่อได้ไปได้ไงไม่รู้ไม่ได้อ่านอะไรเลยนะตอนนั้นคือก็ใช้วิธีอย่างที่ผมบอกทุกคนอะฟังพูดไปเรื่อยๆฟังเรื่อยๆแล้วก็สำเนียงภาษาอังกฤษยังไงแล้วก็ลอกเรียนแบบเจ้าของภาษาเปิดวิทยุเปิดอะไรฟังแล้วก็ฟังเรื่อยๆสับมันเข้าหัวไปเรื่อยๆนั่นเองนะแล้วก็ไปใช้ไม่เคยมานั่งท่อง tense เหมือนที่คนอื่นเขาท่องแล้วอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยไม่เคยจำได้เลยว่า tense เนี่ยมันมีกี่ tense มันใช้กันยังไงรวมทั้งคำadjective adverb แปลว่าอะไรตอนนั้นยังไม่รู้จักเลยนะอยากให้เทโลมียาวต้องใช้ชีวิตยังไงออกกำลังกายทุกวันนอนพักผ่อนเพียงพอไม่เครียดไปเจอธรรมชาติบ้างอย่าใช้สารเสพติดทานอาหารที่สมดุลแล้วก็อยู่กับคนที่มันควรอยู่ครับซื้อหนังสือชีวะมาอ่านโอ้นี่มันเอ่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เขียนเป็นไทยคือสมองไม่รับเลยไคโมทริปซินผมก็ว่างั้นพวกนั้นมันต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษถึงจะได้ดีนะครับถ้าตัดหมอไปจะเลือกระหว่าง Finance Law Tech สายงานพวกนี้ค่าตอบแทนสูงมากผมจะเรียนวิศวะครับเด็กชีวะต้องจำชื่อพวกนี้จำครับไคโมทริปซินคาร์บอกซีเพปติเดสอะไรพวกเนี้ยก็เราก็ต้องจำนะ เคล็ดลับการอ่านขอเคล็ดลับการพูดโดยไม่ต้องใช้โน้ตใช้มือแบบแผนที่แต่มีแผนที่การพูดตั้งแต่แรกจนจบได้อย่างไรเป็นลำดับเตรียมเนื้อหาการพูดอย่างไรอืมถ้าเราเป็นคนที่ฝึกมาทั้งชีวิตตั้งแต่การอ่านแล้วเนี่ยคือมันก็จะทำได้โดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องเตรียมนะอย่างเช่นเมื่อกี้ผมสอนวิธีการอ่านให้เราอ่านทีละ paragraph ใช่ไหมแล้วจบ paragraph หนึ่งเราพูดสรุปพอคุณจบทั้งหมดเนี่ยคุณก็ต้องพูดสรุปได้ทั้งหมด ซึ่งการทำแบบนั้นนะมันทำให้เกิดการจัดเรียงข้อมูลตั้งแต่แรกจนจบเป็นลำดับอยู่แล้วว่ามันต้องทำยังไงแล้วทำบ่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้ว่าอะไรมาก่อนมาหลังสมควรมาก่อนมาหลังแล้วไม่ได้เฉพาะกับวิชานั้นมันกับทุกอย่างในชีวิตทีนี้พอเราจะพูดเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ยไอ้ความเคยชินแบบนั้นที่จะต้องจัดเรียงลำดับเนี่ยมันก็มาอยู่ในหัวเราเองโดยปริยายเวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยต่อให้เราเรียงไม่ตามลำดับอะไรใช่ไหมเราอ่านตัว Z มาก่อนแล้วค่อยมาอ่านตัว A อ่านตัว Y แล้วค่อยมาอ่านตัว H อ่านมั่วไปมั่วมาหรือกระโดดไปอ่านตัว N แต่ในหัวเรามีโครงแบบนี้เรียงอยู่แล้วพอเราอ่านตรงไหนมันก็จะถูกจัดเรียงเข้าไปตัว Z ต้องมาอยู่ตรงนี้ตัว A ต้องมาอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยเรียงของมันไปเองโดยอัตโนมัติทำให้เวลาที่เราพูดเนี่ยมันก็ลื่นไหลแล้วเราก็สามารถลำดับได้ว่ามันคืออะไรเวลาเราพูดเราก็คิดไปด้วยนะครับผมเนี่ยระหว่างที่ผมพูดให้คุณฟังเนี่ยผมก็จะสามารถคิดไปด้วยได้ว่าต่อไปผมจะพูดเรื่องอะไรนะครับคำถามที่จะมีคืออะไรแล้วเด็กเนี่ยขณะที่เขาฟังอยู่เนี่ยเขาจะคิดอะไรบ้างนะเราก็จะทำแบบนั้นไปเรื่อยๆมันต้องทำให้ชินเนาะถ้าคนไม่เคยทำมาก่อนมันก็อาจจะยากวิธีการฝึกก็คล้ายๆกันก็คือเราอาจจะต้องเขียนเป็น bullet point ออกมาก่อน1จุด2จุดเนี่ยเป็นหัวข้อหลักๆของสิ่งที่เราจะพูดนะครับก็เหมือนเวลาเราดูสารบัญมีสารบัญมันมีบท1 2 3แล้วแต่ละบทมันเขียนชื่อว่าอะไรเวลาที่เราพูดก็ให้เรียงตามลำดับคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าเราจำพวกนี้ได้เราก็จะรู้ว่าข้างในเนี่ยแต่ละอันมันมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับข้อสอบเก่า USMLE หาได้จากไหนเว็บไซต์ UWorld ครับ เป็นไลฟ์ที่ทรงคุณค่ามากๆก็ขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาดูด้วยแล้วกันนะฮะเพราะเรื่องนี้ผมคิดว่ามันสำคัญสำหรับบางคนเนาะแต่บางคนเขาก็คิดว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ตรงกับเราในเมื่อเขาสอบจบมาตั้งนานจะไปรู้มันทำไมนะอืม
ดื่มนมทำให้สูงจริงหรือเปล่ามันก็ทำให้เรามีแคลเซียมที่เพียงพอครับแต่เดี๋ยวนี้มันจะไปกินอย่างอื่นที่มีแคลเซียมเพียงพอก็ได้ไม่ต้องกินนมอย่างเดียวเนาะ20 กว่าปีที่แล้วสมัยม .6 อาจารย์อังกฤษสอนสตอรี่ของตัวเองว่าเป็นคนขยันอ่านหนังสือตื่นตี 5อ่านหนังสือทุกวันแต่เราก็ทึ่งมีดาราคนหนึ่งก็ออกรายการสตอรี่ตัวเองเหมือนกับที่อาจารย์วิชาอังกฤษของเราเป๊ะเลยไม่มั่นใจแล้วว่าสตอรี่ของเขามันจริงหรือเปล่าแต่เราเพื่อแรงบันดาลใจนักเรียนทำให้มีความขยันคุณไม่ต้องทำตามนะเรามีแค่ต้องหาวิธีที่เหมาะสมกับเราครับจะเป็นวิธีนั้นก็ได้หรือจะเป็นวิธีอื่นก็ได้นะไม่เห็นดื่มน้ำเลยดื่มไปแล้วครับตอนนี้เป็นโรค MG อายุ46ต่อมไทมัสฟอร์ไปแล้วขอแนวทางการรักษาด้วยมีโรคประจำตัวภูมิแพ้หอบหืดไขมัน หมอเขาว่ายังไงเราทำการรักษาแบบนั้นเลยครับถ้าเกิดว่าเราไปดูต่อมไทมัสมันฝ่อไปแล้วเราตัดออกไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดนะครับแนวทางการรักษาขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค MG นะถ้าไม่รุนแรงมากก็กินไพโลโดสติกมีนอย่างเดียวตลอดชีวิตนะครับปรับขึ้นปรับลงแล้วแต่ว่ามีการกำเริบมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าอะไรที่ทำให้ MG กำเริบเช่นการเจ็บป่วยมีไม่สบายยาบางชนิดยาฆ่าเชื้อต่างๆยาคลายกล้ามเนื้อยาคลายกังวลยานอนหลับต่างๆพวกนี้ที่มันทำให้ MG กำเริบคุณต้องท่องให้ได้หมดทุกตัวถ้าท่องไม่ได้ให้มีลิสต์ไว้เสมอแล้วทุกครั้งเวลาไปหาหมอที่ไหนก็แล้วแต่เอาลิสต์นี้ไปให้เขาว่าเรากินยาพวกนี้ไม่ได้หรือถ้าจำเป็นจะต้องใช้จริงๆเนี่ยก็จะต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดถ้าเป็น MG ที่มันรุนแรงมากกว่านั้นก็จะต้องใช้สเตียรอยด์และยากดภูมิคู่ไปด้วยนะครับและเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าคนไหนเป็น MG แบบเป็นทั้งตัวแบบ generalized MG แบบรุนแรงมากๆเนี่ยแล้วก็มี anti AChR positive นะเดี๋ยวนี้มันมียาตัวใหม่ที่สุดในโลกเลยซึ่งเพิ่งได้รับการยอมรับไม่นานนี้เองคือยา eculizumab กับยา ravulizumab 2ตัวนี้ซึ่งผมเคยพูดไปแล้วในคลิปที่วิเคราะห์น้องอเล็กซิสลอเรนซ์นะครับเพราะว่ามันใช้โรค PNH ก็ได้แล้วมันก็ใช้ในโรคนี้ได้ด้วยนะครับโรค MG ที่เป็น generalized MG AChR positive นะกับอีกโรคหนึ่งซึ่งบางคนอาจจะเคยได้ยินแล้วก็เคยมี FC ของผมคนหนึ่งเป็นด้วยคือโรค NMO นะครับ Neuromyelitis optica เดี๋ยวนี้ก็สามารถใช้ยาตัวนี้ได้นะครับแต่แพงมากนะไฮเปอร์โทรเปียมที่ร้านยาบอกว่าเบากว่าอะวามิสโอ้ไม่เกี่ยวข้องกันครับไฮเปอร์โทรเปียมเนี่ยใช้ในการรักษา vasomotor rhinitis ได้แต่มันไม่สามารถใช้ allergic rhinitis ได้ถ้า allergic rhinitis คุณจะต้องใช้ไม่ antihistamine ก็ใช้สเตียรอยด์ครับถึงจะได้ผลถ้าคุณใช้ไฮเปอร์โทรเปียมไม่ได้ผลนะครับแต่ถ้าบางทีต้องใช้คู่กันทั้งคู่นะครับเช่นสเตียรอยด์บวกไฮเปอร์โทรเปียมในอันเดียวกันก็ได้นะ ก้อนหนืดในจมูกหมอวินิจฉัยเป็นโรคภูมิแพ้ไม่ได้ตรวจหลังโพรงจมูกเนาะไปหาหมออีกคนเข้าตอนเวรเขาแล้วขอให้เขาตรวจหลังโพรงจมูกให้แบบนี้จะดีหรือเปล่าไม่ควรทำผมว่านะคุณไปหาหมอหูคอจมูกที่คลินิกที่เขาเป็นคลินิกจริงๆไม่ว่างั้นไม่ว่าจะเป็นในโรงพยาบาลหรือคลินิกส่วนตัวจะดีที่สุดเพราะว่าเขาจะสอนให้คุณดูนั่นแหละนะครับสมัยเรียนเตรียมเรียนหนักไหมเรียนหนักครับเคยสอบตกไหมไม่น่าเคยนะ คุณหมายบอกตะกี้งานเข้าไม่รู้ว่าคุณไอดียังฟังอยู่ไหมถ้าสนใจ Dana Farber เข้าเว็บกรอกฟอร์มออนไลน์ request appointment ได้ใช่ครับคนต่างประเทศมีออนไลน์ second opinion ด้วยใช่ครับตอนนั้นเพื่อนผมจะอ่าฝากคนไข้คนหนึ่งมาดูแลเรื่องอะไรCAR T cell ของ multiple myeloma ก็ฝากพามาทาง Dana Farber นี่แหละนะลำไส้เล็กยาว 6-7 เมตรมี3ส่วนชื่อน่ารักดีนะ อังกฤษกินเฟกโซเฟนาดีนทุกวันออกจากบ้านมีผลข้างเคียงหรือเปล่าไม่ได้มีปัญหาครับทานด้วยกันได้แก้ง่วงด้วยการหยอดน้ำตาเทียมกินน้ำเย็นไม่กล้าเอามืออะไรไปมาแปะตาเพราะเคยเป็นกุ้งยิงปีละครั้งก็เป็นไปได้เนาะโดปามีนต่ำกับสูงมากส่งผลยังไงกับร่างกายไม่มีอะไรเกี่ยวข้องอะไรครับคุณไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้เลยก็ได้เพราะว่าร่างกายของเรามันกำหนดเองว่าจะออกมาเยอะหรือออกมาน้อยตามความต้องการของร่างกายครับเราไม่สามารถไปยุ่งกับมันได้นะฮะ รู้สึกผิดกับตรงนี้เพราะแนะนำเขาไปฟอกแล้วเขาดันเสียชีวิตตอนทำการฟอกไต
เราไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกครับมันเป็นร่างกายของเขาเองที่เกิดปัญหาขึ้นมาถ้าจะรู้สึกผิดเนี่ยผมว่าคนที่ไม่ได้แนะนำให้เขารับฟอกไตตั้งแต่แรกนั่นแหละเออสมควรโดยเฉพาะถ้าหมอแนะนำให้เขาฟอกไตตั้งแต่แรกที่เขาเริ่มเป็นโรคไตแล้วก็ยังแบบไม่เอาไม่ฟอกยื้อไว้ไอ้เนี่ยสมควรรู้สึกผิดนะครับเพราะว่าถ้าคุณรู้สึกผิดคุณต้องทำตามหมอตั้งแต่แรกเลยแต่ถ้ามาตอนสุดท้ายแล้วมันไม่ไหวจริงๆคือเราแบบเหมือนเรารอจนรถมันจะเสียแล้วเราเข้าไปรักษามันอาจจะเสียไปเลยก็ได้นะแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนาะทุกวันนี้ยังมีโยนหัวก้อยไหมไม่มีเหตุผลต้องโยนแล้วอะครับอ่านหนังสือจนสมองล้ากินของหวานช่วยหรือเปล่าแล้วแต่คนครับบางคนก็ไม่ช่วยเนาะ Autoimmune เป็นเยอะขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนโควิดเพราะว่า Mimicry จริงหรือเปล่าไม่จริงครับเรื่องเนี้ยมั่วมั่วล้วนๆเลยถามว่าทำไมผมรู้ได้ก็เพราะว่าคนไข้ของผมเป็น Autoimmune หลายคนก่อนที่จะผ่าตัดปลูกถ่ายปอดก็ฉีดวัคซีนโควิดไม่เห็นมันเกิดอะไรขึ้นสักคนไม่มีใครเป็นอะไรสักคนเลยนะแล้วก็คนไข้ของผมก็หนักๆทั้งนั้นบางคนก็เป็นแบบให้ยาแรงๆอยู่เลยเต็มไปหมดไม่มีใครเป็นอะไรสักคนเลยศูนย์อืม ดังนั้นพวกเนี้ยมันก็เป็นของมันอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัคซีนสักนิดเดียวเลยนะครับผมร่วงเป็นหย่อมหายแล้วผ่านไป3-4เดือนเป็นตำแหน่งอื่นอันเนี้ยก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เกี่ยวข้องกับโรคผมแล้วครับสงสัยอะไรก็ถามเขาไปเนาะคนขยันมากจะสู้คนเก่งแบบอัจฉริยะได้หรือเปล่าถ้าขยันถูกทางสู้ได้แต่ถ้าขยันผิดทางสู้ไม่ได้เลยครับผมเคยสอบ GMAT ไหมไม่เคยสอบครับเคยสอบแต่ SAT นะครับอืม ของ Dana Farber นี่ผมก็เคยตอบไปเหมือนกันนะว่ามันมีแบบสามารถที่จะไปขอ second opinion ได้หรือก็ขอผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ต้องลองไปดูเนาะอืมนั่นแหละคำถามหมดแล้วโอเควันนี้เราจะไปแค่นี้แหละเนาะคลิปเกี่ยวกับโรคมะเร็งในระยะมุ่งเป้าไหมไม่เคยทำครับเพราะว่ามันเยอะมากจนเกินไปแล้วก็ไม่สมควรที่ผมจะเอามาพูดเลยน่าจะต้องถามหมอมะเร็งโดยตรงว่าของเราเนี่ยมะเร็งอะไรแล้วเหมาะกับยาประเภทไหนมากกว่าครับเรียนอยู่หาแหล่งข้อสอบจากไหนบ้างจากรุ่นพี่ครับ จากรุ่นพี่แล้วก็จากหนังสือต่างๆที่เขาขายกันก็มีนอสพอเรียน Anatomy อนุญาตให้เอาชิ้นส่วนกระดูกไปท่องที่บ้านไหมเอาไปได้ครับสอบ USMILE แล้วต้องสอบ GRE ด้วยหรือเปล่าไม่ต้องครับผมมีแค่ USMILE อย่างเดียวนะครับอืมโอเควันนี้เราจะไปแค่นี้แล้วกันเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราได้เงินจำนวนบริจาคทั้งหมด8819บาทใครจะเอาตัวเลขตัวนี้ไปแทงหวยอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับเผื่อว่ามันจะโชคดีบ้างนะครับผมก็อนุโมทนาทุกคนด้วยพี่มหาโมทนาทุกคนที่ส่งเงินมาให้นะเดี๋ยวจะเอาไปบริจาคเข้ากาชาดให้หมดเนาะแล้วก็คนจีนเมื่อกี้มาเดี๋ยวผมก็จะส่งเงินให้เงินที่ประเทศไทยไปบริจาคแทนแล้วกันนะฮะอืม โอเคอันนี้อะไรวิ่งขาวิ่งแล้วปวดขาขอคำแนะนำต้องไปยืดกล้ามเนื้อขาเนาะแน่ๆต้องยืดกล้ามเนื้อขาต้องมีการวอร์มก่อนถ้าวิ่งมากแล้วก็แปลว่าอาจจะวิ่งหนักเกินไปเราต้องหยุดก่อนนั่นอย่าไปทำเยอะนี่แหละโอเควันนี้เดี๋ยวเราก็เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะอาไปแล้วบ๊ายบาย